ำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมเรื่องที่หนึ่งมักกรีผลคำนำเมื่อสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจบลงความตั้งใจเดิมของข้าพเจ้าคือเขียนเรื่องวัฏจักรชีวิตซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อจากสัตว์โลกครั้นมานึกดูว่าหลวงพ่อซึ่งหมายถึงพระครูเจริญในเรื่องได้เล่าประวัติของท่านสมัยเมื่อเป็นเด็กกระทั่งมาเป็นพระและได้พบมักกรีผลจึงเกิดความคิดใหม่ในการที่จะเขียนธรรมนิยายอิงประวัติของท่านโดยให้มีจุดสนใจอยู่ที่มักกรีผลจึงตั้งชื่อเรื่องว่ามักกรีผลเพื่อจะได้จบตอนไปต่อกับสัตว์โลกได้ครั้นเขียนเพลินไปถึง96บทก็ยังต่อกันไม่ได้และหลวงพ่อก็ยังไม่ได้พบมักกรีผลจึงต้องจบไว้ก่อนเพื่อจะไปเขียนวัฏจักรชีวิตตามคำเรียกร้องของท่านผู้อ่านบังเอิญช่วงจบมักกรีผลเกิดมีข่าวฮือฮาเรื่องนารีผลขึ้นข้าพเจ้าเองก็เคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ทางทีวีจึงเปลี่ยนใจมาเขียนนารีผลและจะพยายามต่อกับสัตว์โลกให้ได้แล้วจึงจะไปเขียนวัฏจักรชีวิตเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในมักกรีผลข้าพเจ้าเองก็รู้สึกว่าช่างอัศจรรย์เสียจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยายมาเฟืองเรื่องหายสมบัติย้ายที่ได้เรื่องนโมพุทธายะทำให้พระนั่งได้เรื่องของหลวงตายีตลอดจนเรื่องความสุขสนของหลวงพ่อสมัยที่ท่านเป็นเด็กซึ่งบางเรื่องท่านก็ลืมไปแล้วเช่นเรื่องรับจ้างเขาเผาบ้านไปนึกได้ตอนบวชเป็นพระแล้วรถตกเหวทุกวันนี้รถคันนั้นก็ยังอยู่บนต้นยางที่ก้นเหวอีกเรื่องที่อัศจรรย์มากคือชายหนุ่มถูกธรณีสูบที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากผู้เห็นเหตุการณ์ก็คงแก่เฒ่าหรือล้มหายตายจากไปหลายคนแล้วเรื่องบ้านสามกระไดที่บางแวกหลวงพ่อพูดถึงหลวงทารากับคุณหญิงห่วงส่วนคนอื่นๆข้าพเจ้าสมมุติขึ้นมาเพื่อให้การดำเนินเรื่องเป็นไปอย่างราบรื่นเรื่องไปเที่ยวโรงน้ำชาและเรื่องนางสาวบูหลันก็สมมุติขึ้นมาเช่นกันหลายท่านรวมทั้งข้าพเจ้าด้วยพากันสงสัยว่าหลวงพ่อเคยมีคู่รักหรือไม่เคยสัมภาษณ์ป้าม้วยเพื่อนในวัยเด็กของหลวงพ่อก็ได้ความว่าหลวงพ่อไม่เคยคิดแบบนี้กับใครแต่จะมีบทบาทเป็นผู้นำคุมแถวพวกสาวๆไปดูลิเกตามงานวัดและสั่งเด็ดขาดว่าห้ามแตกแถวซึ่งหมายถึงไปพูดคุยกับหนุ่มบ้านอื่นแต่เรื่องของแม่ประยงก็มีจริงเพียงแต่เป็นคู่รักในอดีตของหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งซึ่งหากข้าพเจ้าบอกชื่อบรรดานักปฏิบัติธรรมจะต้องรู้จักข้าพเจ้าจึงถือโอกาสดึงแม่ประยงมาเป็นคู่รักของหลวงพ่อเพราะท่านเคยเล่าเรื่องแหวนเพชรให้ฟังสรุปใจความของเรื่องมักกรีผลก็คือต้องการนำเสนอต่อท่านผู้อ่านว่าเวรกรรมนั้นมีจริงเรื่องของหลวงพ่อเป็นประจักษ์พยานที่เด่นชัดที่สุดจึงขอจบคำนำลงด้วยพระพุทธวจนะว่ายาทิสังวปเตพีชังตาทิสังลพเตพลังกัญญาณการีกัญญานังปาปการีจะปาปกังบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วขอความเจริญในธรรมจงมีแด่สาธุชนทุกท่านและขออุทิศส่วนกุศลอันพึงได้จากการเขียนธรรมนิยายนี้ให้กับคุณลุงหมั่นแท้ตั้งบุคคลผู้ช่วยชีวิตหลวงพ่อไว้ขอจงได้รับส่วนกุศลจากข้าพเจ้าและผู้อ่านทุกท่านด้วยเทินสุทัสสาอ่อนค้อมธันวาคม 2539ธรรม
ายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทธสาอ่อนค้อมบทที่หนึ่งอยู่กับยายเรือนปั้นหยาหลังใหญ่ตั้งตระหง่านกลางดงไม้ร่มครึ้มพืชยืนต้นมีมะม่วงมะปรางขนุนน้อยหนาและละมุดแผ่กิ่งก้านสาขาอย่างเสรีด้วยเนื้อที่กว้างขวางพอที่จะไม่ต้องแย่งกันชูลำต้นขึ้นจนสูงเสียดฟ้าทางด้านหลังซึ่งติดกับลำน้ำเจ้าพระยาใช้ปลูกพืชสวนครัวนานาชนิดมีตั้งแต่ฟักแฟงแตงกวาไปจนถึงตะไคร้กระชายมะกรูดมะนาวส่วนหน้าบ้านนั้นทำเป็นแปลงปลูกไม้ดอกจำพวกบานชื่นบานไม่รู้โรยกุหลาบมะลิวันมะลิซ้อนและดาวเรืองกำลังออกดอกสะพรั่งด้วยเป็นฤดูเข้าพรรษาบ่ายวันนั้นท้องฟ้าโปร่งใสแสงแดดไม่จัดจ้าอากาศเย็นสบายด้วยลมพัดพาความเย็นจากแม่น้ำเจ้าพระยามาให้บนระเบียงหน้าบ้านยายวัย80กับหลานชายผมแกละวัย12กำลังช่วยกันเก็บกากข้าวสารในกระด้งอย่างขมักเขม้นนี่ไอ้หนูมะรืนนี้ยายต้องไปอยู่วัดสัทธาพิรม2 คืนกับ3 วันเพราะที่วัดมีเทศมหาชาติเอ็งอยู่ดูแลบ้านช่องให้ดีนะยายเอ่ยขึ้นก่อนครับเรื่องนั้นยายไม่ต้องห่วงมีเทศมหาชาติก็ต้องเทศคาถาพันนำก่อนใช่ไหมครับเด็กชายเจริญถามเพราะเคยฟังเทศมาตั้งแต่อายุ 5-6 ขวบถูกแล้วเหมือนเวลาที่ลิเกจะเล่นก็ต้องออกแขกเสียก่อนนั่นแหละยายเปรียบเทียบให้หลานฟังแต่ดูลิเกสนุกกว่าฟังพระเทศนะยายยิ่งเวลาที่ท่านเทศคาถาพันผมฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดโดยไม่ได้ละมือจากงานที่ทำจะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องฟังนะหลานพระท่านว่าผู้ใดฟังเทศครบ 1,000 คาถาจะได้อานิสงส์แรงเมื่อตายไปก็ได้ขึ้นสวรรค์ยายอ้างเรื่องอานิสงส์จะไม่บอกหลานหรอกว่ายายเองก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่เพราะยายนั่งหลับแต่เพราะท่านเทศเป็นภาษาบาลีใครเลยจะเข้าใจถ้ายายเป็นมหาปรริญญาก็ว่าไปอย่างผมว่ายายเองก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่ที่ไม่พูดเพราะกลัวจะต้องเสียหน้าใช่ไหมครับถึงแม้ยายไม่บอกแต่หลานชายก็รู้เท่าทันที่ฟังเพราะอยากได้บุญนั่นแหละคราวนี้คนเป็นยายพูดเสียงอ่อยแล้วเมื่อไรยายจะนิมนต์พระมาเทศที่บ้านเราอีกล่ะครับเด็กชายผมแกละถามนอกจากจะไปอยู่วัดเพื่อฟังเทศแล้วยายยังนิมนต์พระมาเทศมหาชาติที่บ้านทุกปีละ2 ครั้งโดยนิมนต์มาคราวละ3 รูปหนึ่งเดินคาถาจนจบ 1,000อีก2 รูปเทศแบบปุจฉาวิสัชนาแล้วว่าแหล่กับว่าทำนองทั้งหมดนี้ต้องเสร็จสิ้นในวันเดียวคงจะถัดไปอีกสัก2 วันพระเองถามทำไมหรือผมจะได้เตรียมตัวช่วยยายทำขนมนะครับเพราะยายต้องทำขนมตั้งหลายอย่างทั้งขนมโกงขนม3 เกลอข้าวเม่าทอดข้าวพองและเม็ดขนุนแล้ววันนั้นพวกป้าลุงเขาก็จะพากันมาเต็มบ้านรวมทั้งแม่ผมด้วยพูดอย่างนี้แสดงว่าเองคิดถึงเขาใช่ไหมล่ะแม่เองน่ะยายถามอย่างรู้ใจทำไมจะต้องคิดถึงในเมื่อเขายังไม่คิดถึงผมคนพูดรู้สึกน้อยใจเขาคิดอยู่เสมอว่าพ่อแม่ไม่รักมิฉะนั้นคงไม่ยกเขาให้กับยายเองรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่คิดถึงเองหรือว่ามีใครมาบอกยายพูดเข้าข้างลูกสาวแล้วยายรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดถึงผมหลานชายย้อนถามทำไมยายจะไม่รู้พ่อแม่ทุกคนย่อมรู้จิตใจของลูกไม่เช่นนั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่เขาได้หรือแต่พ่อแม่ผมไม่รู้จิตใจลูกแล้วก็ไม่รักลูกถึงได้เสือกใส่ไล่ส่งให้ผมมาอยู่กับยายคนในตำบลบางม่วงหมู่เขารู้กันทั้งนั้นว่าผมเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่รักทีพี่สาว9 คนเขาเลี้ยงได้แต่ผมคนเดียวเขาเลี้ยงไม่ได้ทำยังกับว่าผมไม่ใช่ลูกในเมื่อไม่รักแล้วให้ผมเกิดมาทำไมคำพูดพรั่งพรูออกมาจากปากของเด็กชายอายุ12ด้วยน้อยเนื้อต่ำใจว่าพ่อแม่ไม่รักไอ้หนูเอ็งอย่าพูดอย่างนั้นบาปกรรมมหันต์เชียวนะที่พูดถึงพ่อแม่แบบนี้น่ะเอาละ
ยายจะเล่าความจริงให้ฟังเองจะได้เลิกเข้าใจเขาผิดเสียทีแล้วยายจึงเล่าว่าพ่อกับแม่เองเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เองคิดสักหน่อยยายเองที่ไปขอเองให้มาอยู่เป็นเพื่อนเพราะเมื่อป้าลุงของเองเขาออกเรือนไปหมดรวมทั้งแม่เองด้วยยายก็อยู่กับตา2 คนต่อมาตาของเองก็บวชเสียอีกในว่าหวังมรรคผลนิพพานยายก็อนุโมทนากับเขาด้วยเหตุนี้ยายจึงอยู่คนเดียวมาหลายปีกระทั่งแก่เฒ่าสังขารก็ร่วงโรยลงไปทุกวี่วันน้ำท่าก็ตักไม่ค่อยจะไหวเลยไปปรึกษากับหลวงพ่อเชื้อว่าจะไปขอลูกสาวแม่เองมาใช้สักคนหนึ่งหลวงพ่อเชื้อที่อยู่วัดศรัทธาพิรมย์ใช่ไหมครับก็มีอยู่องค์เดียวนั่นแหละไม่น่าถามไม่ถามได้ไงอะครับก็เพราะหลวงพ่อองค์นี้แหละที่ทำให้ผมถูกยายเฆี่ยนจนหลังลายสมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพยายให้ผมไปส่งปิ่นโตเพลท่านทุกวันเขานึกถึงเหตุการณ์เมื่อ3 ปีก่อนตอนถูกยายทำโทษหนักใช่แล้วเองก็เอาไปกินกับพวกเด็กเลี้ยงควายทุกวันเหมือนกันอาหารไม่เคยถึงพระถึงเจ้ากระทั่งถูกยายจับได้วันนั้นถ้าท่านไม่บังเอิญมาแวะเยี่ยมยายก็คงจะยังไม่รู้แล้วเองก็จะบาปหนามากขึ้นแต่ตอนนี้ผมหมดบาปแล้วนะครับเพราะยายตีล้างบาปให้ผมตีต่อหน้าหลวงพ่อเชื้อเสียด้วยจะรอให้ท่านกลับเสียก่อนก็ไม่ได้หลานชายพ้อเอาเธอเรื่องเก่าอย่าเอามารื้อฟื้นฟังยายเล่าต่อดีกว่าแล้วคนอายุ80หากความจำยังดีเยี่ยมจึงเล่าต่อว่าหลวงพ่อเชื้อท่านแนะนำให้ขอเองมาอยู่ด้วยท่านว่าดูหน่วยก้านแล้วเองจะดีกว่าเด็กผู้หญิงพูดพลางเพ่งพิษหน่วยก้านตรงหน้าเด็กชายรูปร่างผอมสูงผิวสีทองแดงแขนขายาวเก้งก้างคางเหลี่ยมในตาเล็กเรียวหากก็ฉายแววแห่งความฉลาดแก่มเจ้าเล่ห์ชนิดที่คนเก่งกาจอย่างยายยังตามไม่ค่อยจะทันยายก็เลยไปพูดกับพ่อแม่เองเขาก็ไม่เต็มใจจะยกให้หรอกแต่เพราะขัดหลวงพ่อเชื้อไม่ได้ก็เลยต้องให้ยายจึงเลี้ยงเองมาตั้งแต่อายุเองได้6 ขวบแต่ถ้าเองไม่เต็มใจจะอยู่กับยายจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่เองก็ได้คราวนี้คนที่รู้สึกน้อยใจคือยายผมยังไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยสักหน่อยยายคิดมากไปได้ที่ยายเล่ามาก็แปลว่าพ่อแม่เขารักผมเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่มาเยี่ยมเยียนผมบ้างล่ะครับบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไรตำบลเดียวกันแท้ๆเด็กผมแกละยังคลางแคลงใจเขาจะเอาเวลาที่ไหนมาล่ะลูกเต้ายั่วเยี้ยยังกับฝูงแย้แต่ละคนซนยังกะลิงแค่รบกับลูก9 คนก็หมดวันแล้วเกิดมาข้าก็ไม่เคยพบเคยเห็นเด็กผู้หญิงอะไรซนเสียยิ่งกว่าเด็กผู้ชายหรือเองว่าไม่จริงจริงครับแหมยายน่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเสียนานแล้วผมจะได้ไม่ถือโทษโกรธเคืองพ่อแม่เพียงแต่รู้ว่าเขารักผมก็หายโกรธหายน้อยใจส่วนเรื่องจะกลับไปอยู่บ้านผมไม่เคยคิดอยู่กับยายสบายกว่าเป็นไหนถึงจะถูกยายบ่นว่าเคี่ยนตีก็ยังดีกว่ากลับไปรบกับฝูงแย้แต่ซนเหมือนฝูงลิงจริงไหมครับเขาพูดคล้องจองโดยไม่ได้ตั้งใจที่ยายบ่นว่าเคี่ยนตีกับเพราะรักเองหรอกนะยายชี้แจงรักแบบนี้ไม่ไหวบางวันยายตีผม3 เวลาหลังอาหารเลยนะครับไม่ตีก่อนอาหารด้วยกระบุญแล้วหรือเองอยากให้ทำแบบนั้นยายไม่ขัดข้องหรอกนะคนอายุ80ท้าทายไม่หรอกครับขอบคุณผมยังไม่อยากเป็นที่รักของยายมากมายถึงปานนั้นแต่ยายครับในเมื่อยายรักผมแล้วทำไมต้องตีด้วยล่ะครับถามอย่างกังขาโบราณท่านสอนไว้ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตียายถึงต้องปฏิบัติอย่างที่โบราณท่านสอนแต่ผมไม่ได้เป็นทั้งวัวทั้งลูกของยายนี่นายายไม่น่าทำกับผมอย่างนั้นทั้งตีทั้งผูกหลานชายต่อว่านอกจากถูกเฆี่ยนแล้วเขายังถูกยายผูกขาล่ามไว้กับเสาปีละ2 ครั้งเพราะเวลาที่มีเทศมหาชาติที่บ้าน
ยายจะบังคับให้เขาฟังโดยการผูกขาไว้กับเสาเรือนเขาไม่ชอบฟังเทศน์ด้วยว่าเป็นเด็กฟังไม่รู้เรื่องแต่ยายอยากให้หลานได้บุญจึงต้องลงทุนผูกขาเขาไว้เหตุผลของยายก็คือถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะหนีไปวิ่งเล่นถึงเองจะเป็นหลานแต่ยายก็รักเองเหมือนลูกทุกวันนี้ก็คิดว่าเองเป็นลูกคนหนึ่งของยายแล้วยายไม่อายชาวบ้านเขาหรือครับคนเป็นหลานตั้งใจยั่วอายเรื่องอะไรล่ะยายสงสัยเรื่องที่ยายมีลูกตอนแก่น่ะสิอายทำไมเพราะยายไม่ได้ทำผิดยายจะอายคนอื่นก็ต่อเมื่อยายทำความชั่วเองจำไว้นะไอ้หนูพระท่านสอนว่าคนดีนั้นจะต้องรู้จักอายความชั่วเมื่อรู้จักอายเขาก็จะไม่ทำบาปทั้งต่อหน้าและลับหลังคนอื่นถ้าอย่างนั้นคนที่ทำชั่วลับหลังคนอื่นแต่ต่อหน้าไม่ทำก็แปลว่าเขาเป็นคนดีครึ่งเดียวใช่ไหมครับไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะชั่วซะยิ่งกว่าแบบแรกอีกเพราะเขาหลอกลวงทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นคนที่หลอกได้แม้กระทั่งตัวเองนั้นเลวไม่มีที่เปรียบเหมือนคนที่ต่อหน้าทำเป็นมิตรแต่รับหลังชอบลอบกัดใช่ไหมครับที่โบราณท่านว่าต่อหน้ามาพลับรับหลังตะโกนั่นแหละคนประเภทนี้น่ากลัวมากเองต้องหลีกให้ไกลๆอย่าไปคบหาสมาคมเป็นอันขาดโบราณท่านสอนไว้ว่าคบพาลได้ผิดคบบัณฑิตได้ผลคบคนชั่วพาตัวให้อับจนคบคนดีให้ผลจนวันตายเองจำไว้นะไอ้หนูยายรู้สึกว่าเพื่อนฝูงเองที่คบกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไรขอให้เชื่อยายเถอะไม่เช่นนั้นเองจะต้องเดือดร้อนเพราะเพื่อนเริ่มต้นจากการคุยกันธรรมดายายก็เปลี่ยนเป็นเทศนาหลานชายรู้สึกรำคาญจึงเปลี่ยนเรื่องด้วยการถามขึ้นว่ายายครับคาถาพันคืออะไรครับทำไมเวลาที่พระท่านเทศมหาชาติจึงต้องนำด้วยคาถาพันก่อนยายไม่ตอบหากยกกระด้งเดินออกไปฝัดที่นอกชานเพื่อละอองข้าวจะได้ไม่ปลิวเข้ามาในบ้านสิ่งที่หลานชายถามยายต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนตอบจะได้ไม่พลาดพลั้งให้ต้องอับอายขายหน้าฝัดข้าวเสร็จยายนำข้าวสารในกระด้งไปใส่ในโอ่งลายมังกรแล้วจึงตักข้าวสารในกระสอบใส่กระด้งขณะใช้ธนานทำด้วยกะลามะพร้าวตักข้าวยายขบคิดหาคำตอบไปด้วยได้ข้าวสารแล้วยายยกกระด้งออกไปฝัดที่นอกชานแล้วเดินเข้ามายังที่หลานชายนั่งเพื่อช่วยกันเก็บกากข้าวทิ้งมือยายทำงานขณะที่สมองทำหน้าที่คิดแล้วยายก็ได้คำตอบที่เรียกว่าคาถาพันเพราะในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกแบ่งออกเป็น13ตอนยายเปิดฉากการสนทนาอีกครั้งแต่ละตอนเรียกว่า1กันและแต่ละกันจะมีจำนวนคาถาไม่เท่ากันเช่นกันทศพรมี19คาถาหิมพานต์134ทานกัน209วนปเวท57ชูชก79จุลพล35มหาพล80กุมาร101มัตสี90สักกบับ43มหาราช69ชกษัตริย์36และกันสุดท้ายชื่อนครกันมี48คาถาเอ็งลองบวกดูสิได้ 1,000 หรือเปล่าเด็กชายละมือจากการเก็บกากข้าวสารทำท่าครุ่นคิดอยู่นานก่อนตอบว่ายายผมตกเลขยายเก่งจังที่จำได้หมดขนาดยายไม่ได้เรียนหนังสือนะนี่หลานชายชมอย่างใจจริงแล้วช่วยเก็บกากข้าวสารต่อก็ยายฟังเทศมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นทวดของเองเขาพายายเข้าวัดตั้งแต่ยังไม่หย่านมสมัยก่อนไม่มีนมกระป๋องขายลูกต้องกินนมแม่แล้วทวดเองเขาชอบไปฟังเทศที่วัดก็เลยกระเตงยายไปด้วยพูดแล้วจะหาว่าคุยมหาเวสสันดรชาดกทั้ง13กันยายจำได้หมดถ้าเป็นพระก็ขึ้นธรรมาสน์เทศได้สบายยกเว้นแต่คาถาพันเท่านั้นที่ยายจำไม่ได้
เพราะพระท่านเทศเป็นภาษาบาลีเลยฟังไม่เข้าใจนี่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายมีโอกาสเรียนหนังสือยายก็จะเรียนภาษาบาลีจะได้ฟังพระเทศคาถาพันรู้เรื่องแต่ถึงจะไม่รู้ยายก็ชอบฟังนะภาษาบาลีไพเราะเพราะพริ้งมากยายชอบยายพรรณนาด้วยความซาบซึ้งแต่น้อยคุ้มใหญ่กระทั่งถึงวัยชราชีวิตของยายผูกพันแนบแน่นอยู่กับพระพุทธศาสนาความรู้ที่ได้ก็จำมาจากที่พระเทศดังนั้นถึงจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หากยายก็รู้ซึ้งถึงเรื่องคุณงามความดีบาปบุญคุณโทษเรื่องนรกสวรรค์และยายก็นำความรู้เหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใสพระท่านว่า3อย่างนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ทรงสอนอย่างนี้งั้นผมก็โชคดีที่ได้มาอยู่กับยายอีกหน่อยถ้าผมบวชผมจะเรียนภาษาบาลีจะได้แปลคาถาพันให้ยายฟังยายว่าดีไหมดีสิหลานถ้าเป็นอย่างนั้นยายดีใจตายเลยว้าผมไม่เป็นอย่างนั้นดีกว่าอ้าวทำไมล่ะก็ผมยังไม่อยากให้ยายตายนี่ครับยายตายแล้วผมจะอยู่กับใครกันล่ะเรื่องนั้นเองไม่ต้องห่วงคนอย่างยายไม่ตายง่ายๆหรอกเพราะยายไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนที่อายุสั้นเพราะเขาชอบฆ่าสัตว์ชอบทำลายล้างผลาญชีวิตคำพูดของยายทำให้เด็กผมแกละสำนึกถึงบาปกรรมเขาชอบหนียายไปยิงนกกับเพื่อนๆเป็นประจำยิงให้มันตกลงมาตายแล้วก็ไม่ได้เอาไปกินไปอยู่แต่ประการใดหากสิ่งที่ยายพูดมาเป็นความจริงก็แสดงว่าเขาจะต้องอายุสั้นเพราะก่อกรรมทำเข็นไว้มากมายนักถ้าเช่นนั้นยายก็ไม่กลัวตายนะสิไม่กลัวแต่ก็ไม่อยากตายเพราะยังเสียดายสมบัติยายพูดง่ายแต่ฟังยากเรื่องสมบัติยายไม่ต้องห่วงหรอกครับรับรองว่าผมจะเป็นคนดูแลให้ดีที่สุดไม่ต้องให้พวกลุงป้าต้องมาเป็นภาระยายสั่งพวกเขาไว้เลยนะครับว่าอย่าได้มายุ่งกับผมเด็กชายชิงพูดกันท่าไว้ก่อนอย่าพูดอย่างนั้นสิหลานเพราะมันแสดงให้เห็นถึงความโลภที่มีอยู่ในจิตใจของเองเรื่องสมบัติภัสถานเป็นของนอกกายตายไปก็เป็นของคนอื่นเอาติดตัวไปไม่ได้สิ่งที่มนุษย์จะเอาติดตัวไปได้ตอนตายคือบุญกับบาปเท่านั้นเองจำไว้นะไอ้หนูถ้าเช่นนั้นที่ยายว่าไม่อยากตายเพราะเสียดายสมบัติก็แปลว่ายายโลภเหมือนกันหลานชายแย้งยายพูดเล่นหรอกนะถ้าถึงคราวที่ต้องตายจะอยากหรือไม่อยากมันก็ต้องตายอยู่ดีและเมื่อเวลานั้นมาถึงยายก็จะไปชนิดที่ไม่ห่วงอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือทรัพย์สมบัติเอาเถอะถ้าเองอยากได้สมบัติของยายยายก็จะให้เพราะตั้งใจไว้แต่ต้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าพวกลูกๆของยายเขาจะมาวุ่นวายกับเองเพราะยายได้แบ่งให้พวกเขาไปครบทุกคนแล้วตอนออกเรือนที่ยังอยู่นี่เป็นของเองทั้งหมดคำบอกเล่าของยายทำให้เด็กชายเจริญปีติเสียนักขอบคุณมากครับยายพูดพร้อมกับประนมมือไหว้อย่างนอบน้อมที่ผมไม่อยากให้ป้าลุงมายุ่งเพราะจะเก็บไว้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ยายถ้าเป็นของคนอื่นยายก็จะไม่ได้บุญอะไรโดยเฉพาะป้าเหรียญรับรองว่าแกต้องขายเอาเงินไปซื้อเหล้ากินเพราะแกติดเหล้างอมแงมเขาหมายถึงลูกสาวคนโตของยายพูดถึงลูกคนนี้ยายรู้สึกหนักใจไม่รู้ว่ามันผ่าเหล้าผ่ากอมาได้ยังไงตากับยายไม่เคยดื่มเหล้าแต่นางเหรียญกลับเมาเช้าเมาเย็นเป็นอวชาตบุตรนางคนนี้ตายไปคงไม่แคล้วตกนรกนี่ยายไม่ได้แช่งลูกนะกรรมของมันทำตัวมันเองใครๆก็ช่วยไม่ได้ยายพูดโปร่งๆนรกอยู่ที่ไหนครับยายหลานชายถามคนอายุ80ชี้นิ้วลงไปทางใต้ถุนเรือนตอบว่าพระท่านบอกว่าอยู่ใต้ดินอย่างนั้นหรือครับเด็กชายละมือจากการเก็บกากข้าวแล้ววิ่งผุนผลันลงเรือนไปนั่นเองจะไปไหนยายตะโกนตามหลังไปดูนรกครับ
เขาหายไปอึดใจใหญ่จึงวิ่งขึ้นมาหน้าตาเนื้อตัวเปรอะเปื้อนดินขยับเข้ามานั่งใกล้ๆผู้เป็นยายแล้วว่ายายนรกไม่เห็นมีสักหน่อยผมขุดดินลงไปตั้งลึกไม่ยักเจอนรกพบแต่ไส้เดือนกับกิ้งกือพูดพร้อมกับแบมือให้ดูยายเห็นไส้เดือนกับกิ้งกืออย่างละครึ่งตัวในอุ้งมือดำปีของหลานกิ้งกือนอนสงบนิ่งส่วนไส้เดือนดิ้นกระเดวกระเดวแล้วยายก็เลยช่วยตีล้างบาปให้หลานอีกวาระหนึ่งธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่2เด็กชายเจริญเวลาตี 4ของทุกวันยายจะลุกขึ้นสวดมนต์ภาวนาเป็นเวลา1 ชั่วโมงส่วนเด็กชายเจริญจะลุกขึ้นก่อไฟหุงข้าวให้ยายใส่บาตรซึ่งพระจะมาประมาณ6 นาฬิกาจากนั้นยายกับหลานจะลงไปช่วยกันพรวนดินถางหญ้าและเก็บพืชผักผลไม้ในสวนเพื่อนำไปขายในตลาดเมื่อจัดเรียงสินค้าลงในสาแหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงพากันกินข้าวเช้าเสร็จแล้วหลานชายเตรียมตัวไปโรงเรียนส่วนยายหาบของไปขายยังตลาดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าใดนักหากวันใดผลิตผลมีมากจนยายหาบคนเดียวไม่ไหวหลานชายก็จะแบ่งใส่สาแหลกอีกคู่หนึ่งหาบไปส่งยายถึงตลาดแล้วจึงจะไปโรงเรียนเมื่อขายของหมดยายก็จะหาบสาแหลกเปล่า2 คู่กลับบ้านวันรุ่งขึ้นยายตื่นนอนแล้วจึงเดินไปปลุกหลานชายซึ่งนอนอยู่อีกห้องหนึ่งไอ้หนูลุกขึ้นก่อไฟตั้งหม้อข้าวได้แล้วประเดี๋ยวจะไม่ทันใส่บาตรเองนี่ไม่ไหวเลยต้องให้ยายปลุกทุกวันเด็กอะไรขี้เกียจตัวเป็นขนไม่เรียกไม่ลุกไม่ปลุกไม่ตื่นยายปลุกพางบ่นพรางเด็กชายต้องฟังยายบ่นซ้ำๆซากๆอย่างนี้ทุกวันเมื่อไรยายจะสรรหาคำใหม่ๆที่ทันสมัยกว่านี้มาบ่นนะเขาจะได้ไม่เบื่อจะลุกหรือไม่ลุกถ้าไม่ลุกยายเหยียบนะคนอายุ80ขู่เมื่อเห็นคนอายุ12ยังนอนเฉยทำเป็นทองไม่รู้ร้อนคำขู่ของยายคงจะไร้ผลเพราะหลานยังไม่ยอมขยับเขยื้อนกายอยากลองดีหรือไงว่าแล้วยายก็ขึ้นเหยียบบนขาของเขาซึ่งคะเนแล้วว่าคงจะไม่ถึงกับหักแม้ดีจังเลยยายผมกำลังเมื่อยอยู่พอดียายมาเหยียบให้ผมทุกวันเลยนะตีนยายนิ่มๆเด็กชายยังไม่อยากลุกแม้จะรู้สึกเจ็บด้วยยายรูปร่างอ้วนงั้นหรือยายมียาแก้เมื่อยขนานเอกรอเดี๋ยวนะจะไปหยิบมาให้แล้วยายจึงออกไปหยิบไม้เรียวซึ่งเตรียมไว้สำหรับเคี่ยนเด็กผมแกละโดยเฉพาะทำจากกิ่งมะขามสดลิดเอาใบออกเคยเสียรู้หลานในเรื่องนี้มาแล้วเพราะเขาไปตัดกิ่งสโหนมาให้เป็นไม้เรียวกิ่งสโหนนั้นเบาตีแล้วคนถูกตีจะไม่รู้สึกเจ็บได้ไม้เรียวแล้วยายเข้ามาในห้องหลานอีกครั้งดึงผ้าห่มออกแล้วตีไม่นับหลานชายกระโดดเหย่งรีบวิ่งไปที่ครัวก่อไฟหุงข้าวไฟยังไม่ทันจะติดดีเขาจึงจับดุ้นฟืนใส่เข้าไปในเตาอีกความง่วงทำให้นั่งหลับสับประงกอยู่หน้าเตาไฟทั้งที่มือยังจับดุ้นฟืนอยู่1 ชั่วโมงผ่านไปยายสวดมนต์ภาวนาเสร็จจึงออกมาดูหลานโดยไม่ได้ยินเสียงโขลกน้ำพริกเหมือนเช่นเคยเห็นหลานนั่งสับประงกอยู่หน้าเตาไฟยายไม่พูดพร่ำทำเพลงตรงเข้าตบ2 ฉาดใหญ่ๆหน้าของคนที่ถูกตบหันไปทางซ้ายทีทางขวาทีเป็นไงตาสว่างหรือยัง
ตบเข้าแล้วยายยังเยาะเย้ยเสียอีกสว่างโร่เลยครับโอ้โหหายง่วงเป็นปลิดทิ้งเลยเด็กผมแกระพูดพลางใช้มือรูปคำแก้มทั้งสองครั้นเห็นไฟยังไม่ติดจึงยกหม้อข้าวลงจัดการหาขี้ใต้ไม้ขีดมาก่อไฟอีกครั้งเดี๋ยวได้ข้าวไม่ทันใส่บาตรหรอกยายกังวลทันสิยายเอาละไฟติดแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งให้แรงกว่านี้รับรองว่าทันพระแน่ๆเป็นอันว่าเช้านี้ยายก็ได้ใส่บาตรเช่นทุกวันแม้ว่าข้าวจะดิบๆแฉะๆเพราะฝีมือของหลานชายคนโปรดวันนี้เองไม่ต้องลงไปทำงานในสวนกับยายก็ได้ประเดี๋ยวจะไปโรงเรียนไม่ทันยายบอกอย่างหวังดีด้วยเกรงว่าหลานจะไปสายใครเขาเรียนหนังสือกันวันโกนล่ะยายคนเป็นหลานท้วงอ๋อจริงของเองวันนี้เป็นวันโกนนี่นะงั้นกินข้าวเช้าแล้วเราไปตลาดกันขายหมดแล้วจะได้ซื้อของมาเตรียมทำบุญพรุ่งนี้ตกลงครับถ้าอย่างนั้นตอนที่ยายไปทำงานในสวนผมขออนุญาตนอนต่อนะครับยังนอนไม่อิ่มไม่ได้ยายไม่อนุญาตเพราะไม่อยากปลูกฝังให้เองเป็นคนเกียจคร้านโบราณท่านสอนว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนาเองจำเอาไว้ยายคงจะเป็นคนโบราณมาเกิดนะครับเพราะอะไรๆก็อ้างโบราณอยู่เรื่อยเด็กชายสัพยอกนี่เองอย่าพายายออกนอกเรื่องเร็วๆเข้าไปช่วยกันทำงานประเดี๋ยวก่อนไปตลาดช่วยแช่ถั่วเขียวให้ยาย2 ลิตรบ่ายๆจะได้ช่วยกันทำขนมวันนี้ทำขนมกงกับเม็ดขนุน2 อย่างก็พอส่วนพวกผลไม้เดี๋ยวไปตัดกล้วยในสวนมาสักเครือน้อยหนาก็มีพอให้เก็บส่วนละมุดที่ยายบ่มไว้เมื่อ2 คืนก่อนพรุ่งนี้ก็สุกพอดีเป็นอันว่าพวกผลไม้เราไม่ต้องไปซื้อเขาเอ็งเห็นประโยชน์ของความขยันหมั่นเพียรหรือยังนี่ถ้ายายพาเอ็งขี้เกียจเราก็ไม่มั่งมีเหมือนอย่างนี้จริงไหมจริงครับแล้วผมก็เห็นว่ายายเป็นคนขยันที่สุดในตำบลนี้เมื่อไรที่เขามีการประกวดคนขยันประจำตำบลผมส่งยายเข้าประกวดแน่ๆมัวแต่พูดมากอยู่นั่นแหละรีบไปช่วยกันทำงานเร็วๆเข้าประเดี๋ยวจะสายยายพูดตัดบทแล้วลงเรือนไปก่อนผมขอล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับแล้วจะตามไปแต่ไม่ใช่แอบไปนอนเสียนะถ้าทำอย่างนั้นยายเคี่ยนหลังลายจริงๆด้วยไม่หรอกครับผมไม่ชอบถูกยายเคี่ยนบ่อยๆไม่สนุกเลยสักนิดนานๆครั้งยังพอว่าเพราะมันทำให้ชีวิตมีรสมีชาติขึ้นเด็กชายผมแกระพูดเป็นต่อยหอยตอนบ่ายขายของหมดแล้วยายจึงซื้อมะพร้าวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายขาวไข่ไก่และน้ำมันถั่วกลับบ้านเพื่อมาทำขนมอะไรที่ทำเองไม่ได้จึงจะซื้อเขาอย่างเช่นมะพร้าวยายเคยพยายามปลูกหากก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะสภาพของดินไม่เหมาะแก่การปลูกพืชดังกล่าวคนในตำบลนี้ต้องซื้อมะพร้าวกินเพราะปลูกเองไม่ได้และมะพร้าวที่มีขายในตลาดนั้นส่งมาจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานียายผมหิวจังเรากินก๋วยเตี๋ยวกันคนละชามดีไหมครับหลานชายชวนยายตอบทันทีว่าไม่ดีหรอกหลานเรื่องอะไรจะต้องไปเสียเงินซื้อเขากินชามละตั้ง5 สตางค์2 ชามก็ตก10 สตางค์เสียดายเงินอะไรที่ต้องเสียเงินยายจะว่าไม่ดีไว้ก่อนงั้นกินคนละครึ่งชามก็ได้ยายกินเนื้อส่วนผมกินน้ำคนเป็นหลานต่อรองไม่เอายายไม่อยากเอาเปรียบเองยายปฏิเสธอย่างนุ่มนวลงั้นยายกินน้ำผมกินเนื้อก็ได้อ่ะคนพูดอยากกินจริงๆไม่เอายายไม่อยากให้เองเอาเปรียบยายหาทางออกจนได้งั้นกินข้าวแกงก็ได้นะครับผมหิวแค่จานละ3 สตางค์เองข้าวบ้านเรามีทำไมจะต้องไปซื้อเขากินให้เสียสตางค์ยายไม่เห็นด้วยตามเคยกว่าจะถึงบ้านผมอาจหิวตายเสียก่อนก็ได้ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมยายถึงขี้เหนียวอย่างนี้สงสัยเวลายายเข้าส้วมต้องถือตะไคร้ไปด้วย
หลานชายว่าจะถือเข้าไปทำไมยายถามงงอ้าวก็เอาไปตัดขี้ยายน่ะสิคนขี้เหนียวอย่างยายต้องใช้ตะไคร้ตัดไอ้หนูยายเน้นเสียงพลางกัดฟันกรอดนี่ยายยังไว้หน้าเองนะถึงไม่ตีเองกลางตลาดอย่ามัวพูดมากกลับบ้านกันได้แล้วป่านนี้นางดำนางด่างพากันหิวข้าวแย่แล้วเพราะเมื่อเช้ายายลืมเอาข้าวให้มันกินที่หมายายยังห่วงมันส่วนผมเป็นคนแท้ๆแล้วก็เป็นหลานยายกลับไม่ห่วงถ้าผมเกิดหิวจนเป็นลมตายกลางทางยายก็อย่ามาร้องไห้ก็แล้วกันคนอะไรใจหินเด็กผมแกละต่อว่าต่อขานหมาหรือคนยายก็รักเท่ากันนั่นแหละยายไม่ใช่คนลำเอียงเองอยู่กับยายมาตั้งนานน่าจะรู้นิสัยยายดีทั้งหมาทั้งเองก็ทำประโยชน์ให้กับยายพอๆกันหมามันเฝ้าบ้านส่วนเองก็หุงข้าวให้ยายกินทุกวันแม้ยายนี่ผมรับใช้ยายมาตั้ง5-6 ปีมีความดีเท่ากับหมาเองหรือเด็กชายเริ่มโกรธคนกำลังหิวมักโกรธง่ายอยู่แล้วเอาละถ้าเช่นนั้นยายให้เองดีกว่าหมาหน่อยนึงยังไงหมามันก็ไม่ได้เป็นหลานยายหุงข้าวให้ยายกินก็ไม่ได้ยายพยายามพูดเอาใจเมื่อเห็นหลานโกรธเด็กชายเจริญรู้แน่ว่ายายคงจะไม่ใจอ่อนยอมให้เขากินข้าวแกงหรือก๋วยเตี๋ยวจึงรีบสาวเท้าเพื่อจะให้ถึงบ้านเร็วๆเขาไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดยายจึงตนีเหนียวแน่นถึงปานนี้คิดไปก็น่าสงสารยายคงไม่รู้หรอกว่าเงินกลมที่ยายสะสมไว้ในกระบอกไม้ไผ่เป็นร้อยก้อนนั้นถูกเขาขโมยไปขายทุกวันพระขายเอาเงินไปเล่นทอยกองกับเพื่อนแล้วก็เล่นแพ้ได้ทุกครั้งจนเงินกลมของยายเกือบจะหมดกระบอกอยู่แล้วยายเคยเล่าว่าเงินเหล่านี้บรรพบุรุษของยายได้สะสมสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ถ้ายายรู้คงลมจับแน่ๆคิดมาถึงตอนนี้เขากลับรู้สึกสงสารยายและไม่นึกโกรธที่ยายไม่อนุญาตให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเมื่อถึงบ้านเด็กชายจัดการเอาข้าวลงไปให้นางด่างกับนางดำก่อนแล้วจึงหาข้าวสู่ยายกินยายรู้สึกแปลกใจที่เห็นหลานดีเกินคาดหากก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเพราะยายเองก็หิวไม่แพ้กันอิ่มข้าวแล้วหลานชายจึงขออนุญาตยายครับขอผมงีบสักพักนะครับตื่นขึ้นมาจะได้ช่วยยายทำขนมยายเองก็อายุมากแล้วควรจะพักผ่อนเสียบ้างไม่ได้หรอกไอ้หนูยายไม่เคยนอนกลางวันแล้วก็ไม่อยากให้เองทำอย่างนั้นมันเท่ากับเพราะนิสัยเกียจคร้านเข้าไว้ในตัวเชื่อยายเถอะแล้วเองจะเจริญผมก็เจริญอยู่แล้วนี่ยายไม่งั้นจะชื่อเจริญหรือคนเป็นหลานเริ่มจะหงุดหงิดอีกครั้งดูเหมือนยายชอบที่จะขัดใจเข้าไปเสียทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องกินกับนอนเอาละไม่ต้องพูดมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแทนที่เองจะนอนก็เอาเวลาไปอ่านหนังสือจะดีกว่าป.4 แล้วนะไม่เห็นอ่านหนังสือหนังหาบ้างเลยปีหน้าก็จะขึ้นมัธยมแล้วยายใช้งานยังกับผมเป็นทาสแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่านหนังสือล่ะเขาเอางานบังหน้าความจริงถึงจะมีเวลาว่างก็ไม่คิดจะอ่านหนังสือที่ไปโรงเรียนทุกวันก็ใช่ว่าจะไปเรียนแต่แอบหนีครูไปยิงนกตกปลากับเพื่อนๆบ้างไปโดดน้ำเล่นกันบ้างพอใกล้เวลาโรงเรียนเลิกจึงจะแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันพ่อแม่ผู้ปกครองไม่รู้ความจริงก็นึกว่าลูกหลานของตนไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่จะขึ้นมัธยมเลยแค่ป.4 จะสอบผ่านหรือเปล่าก็ยังเป็นปัญหาเองอย่าพูดอย่างนั้นไอ้หนูอย่าใส่ร้ายป้ายสียายถึงปานนั้นถ้าเองรักเรียนจริงๆกลางคืนเองก็อ่านหนังสือได้นี่เองเล่นนอนแต่หัวค่ำทุกวันขนาดยายไม่ได้เรียนหนังสือยังนอนดึกกว่าเองก็ผมยังเด็กกำลังกินกำลังนอนยายจะให้เหมือนคนอายุ80ได้ยังไงหลานชายเถียงไม่ลดละเอาละยายไม่เปรียบกับคนอายุ80ก็ได้เอาอายุ12เท่าเองนี่แหละเจ้าบุญชูหลานชายยายบุญช่วยนั่นปะไรเขาอายุเท่าเองเรียนชั้นเดียวกับเองมียายอายุเท่ากับยายของเองมีหนำซ้ำยายเขาก็ตาบอด
เขาต้องปรนนิบัติยายทุกอย่างลำบากลำบนกว่าเองหลายเท่านักแต่ทำไมเขาเรียนเก่งแล้วก็สอบได้ที่หนึ่งทุกปีเมื่อยายพูดมาอย่างนี้เด็กชายผมแกะก็เถียงไม่ออกจึงเปลี่ยนเรื่องพูดเสียทันใดยายครับผมว่าเรามาช่วยกันทำขนมดีกว่ายายจัดการนึ่งถั่วเขียวส่วนผมจะไปปอกมะพร้าวแล้วขูดให้ยายนะครับเถียงไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมยายค้อนให้วงหนึ่งแล้วลุกออกไปทำงานตามที่หลานมอบหมายยายนึ่งถั่วเขียวเสร็จจึงนำไปโขลกให้ละเอียดแล้วนำไปกวนกับน้ำกะทิใส่น้ำตาลปี๊บลงไปกวนจนแห้งแล้วนำมาปั้นถ้าเป็นขนมกงก็ปั้นเป็นรูปธรรมจักรแต่ถ้าเป็นเม็ดขนุนก็ปั้นเป็นเม็ดเท่ากับของจริงเด็กชายเจริญช่วยยายปั้นแล้วจึงเร่งไฟยายนำแป้งข้าวเจ้ามาละลายน้ำปนกับไข่ขาวตีจนขึ้นฟองเมื่อหลานชายเร่งไฟจนติดดีแล้วยายจึงนำกระทะขึ้นตั้งเทน้ำมันบัวลงไปค่อนกระทะเมื่อน้ำมันร้อนจึงเอาขนมกงซึ่งปั้นเป็นรูปธรรมจักรชุบแป้งข้าวเจ้าที่ตีกับไข่ขาวนำลงทอดจนเหลืองแล้วจึงตักขึ้นทอดขนมกงเสร็จแล้วยายนำกระทะทองเหลืองขึ้นตั้งไฟเพื่อเคี่ยวน้ำเชื่อมเมื่อน้ำตาลทรายขาวละลายจึงยกลงทิ้งไว้ให้เย็นแล้วจึงกรองด้วยผ้าขาวบางเอาพวกฝุ่นผงที่ติดมากับน้ำตาลออกไปหนูต่อยไข่ไก่5 ฟองใส่กะละมังมาให้ยายเอาไข่แดงที่เหลือเมื่อตะกี้ปนลงไปด้วยตีให้ขึ้นฟองนะยายสั่งซึ่งหลานชายก็ทำตามอย่างชำนิชำนาญเพราะเคยช่วยยายมาตั้งแต่ 6-7 ขวบเม็ดขนุนชุดแรกที่ตักออกมาจากกระทะทองเหลืองถูกนำมาเรียงลงในถาดเงินสีของมันเหลืองอร่ามราวกับทองคำแล้วก็น่ากินเสียจนเด็กชายอดใจไม่ไหวพอยายเผลอจึงหยิบเข้าปากไป2 เม็ดทั้งที่ยังร้อนๆไอ้หนูเม็ดขนุนหายไปไหน2 เม็ดยายถามพลางจ้องหน้าเขาอย่างจะกินเลือดกินเนื้อเมื่อกี้ยายนับไว้มันมี9 เม็ดบัดนี้เหลืออยู่แค่7ผมลองชิมดูว่าจะอร่อยเหมือนทุกครั้งไหมเด็กชายสารภาพหากก็มีเหตุผลประกอบกินก่อนพระเองจะต้องเป็นเปรตยายว่าเปรตเป็นยังไงเหรอยายตัวสูงเท่าต้นตาลปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบลานยายบอกลักษณะของเปรตตามที่ได้รับฟังมาจากปู่ย่าตาทวดถ้างั้นก็ดีนะสิจะได้ไม่ต้องสอยมะม่วงมาปรางตัวสูงขนาดนั้นก็ปลิดจากต้นได้เลยแล้วมือใหญ่ๆก็จะได้ไม่ต้องใส่กระบุงส่วนปากผมนั้นกว้างทำยังไงก็เป็นรูเข็มไปไม่ได้พูดแล้วก็อ้าปากเต็มที่จนเห็นลิ้นไก่ทำพูดดีไปเถอะไปเกิดเป็นเปรตแล้วเองจะรู้สึกยายว่ายายแล้วพรุ่งนี้จะทำกับข้าวอะไรไปวัดครับเด็กผมแกะเปลี่ยนเรื่องถามด้วยคร้านที่จะฟังยายบ่นน้ำพริกผักต้มแล้วก็ปลาเค็มป่นคลุกน้ำตาลทรายสมภารท่านชอบยายอ้างสมภารแท้จริงยายก็ชอบด้วยเหมือนกันค่ำวันนั้นยายกับหลานช่วยกันจัดเรียงข้าวของลงในสาแหรกมีทั้งของติดกันเทศและของใช้ของยายซึ่งได้แก่ผ้าผ่อนท่อนสบายด้วยว่าต้องไปอยู่วัดถึง2 คืน 3 วันส่วนเรื่องหมากพลูนั้นตัดออกไปได้เพราะยายเลิกกินหมากมาได้3 ปีเข้านี่แล้วไอ้หนูเอ็งไปขุดดินมาก้อนหนึ่งเตรียมไว้เสียตั้งแต่คืนนี้เลยเพราะพรุ่งนี้ต้องออกจากบ้านก่อนตี 5พระท่านเริ่มเทศคาถาพันเวลา5 นาฬิกาตรงยายออกคำสั่งไปวัดทีไรเขาจะต้องหาของไปส่งยายซึ่งนอกจากจะมีข้าวของสำหรับถวายพระแล้วยังมีดินก้อนโตๆอีก1 ก้อนยายอธิบายว่าหาบดินเข้าวัดนั้นได้กุศลแรงเพราะเวลาคนไปวัดกันมากๆก็จะเหยียบดินของวัดติดเท้ากลับบ้านทำให้ดินวัดพร่องไปจึงต้องนำมาคืนด้วยวิธีนี้ถือเป็นการใช้หนี้สงฆ์เหมือนกันถ้าเช่นนั้นผมหุงข้าวทำกับข้าวไว้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับพรุ่งนี้จะได้ไม่ยุ่งหลานชายเสนอด้วยไม่อยากลุกตอนเช้ามืดไม่ต้องลำบากถึงปานนั้นพรุ่งนี้ตี 4ก็ทำทันเอาเถอะแล้วยายจะช่วยยายไม่สวดมนต์ภาวนาหรือครับไม่เป็นไรยายต้องไปทำวัดเช้าเย็นที่วัดอยู่แล้วบุญอยู่ที่ใจ
จะทำที่ไหนก็ได้บุญทั้งนั้นถ้าใจเป็นกุศลเอ็งจำคำที่ยายสอนนะไอ้หนูเอาบุญมาใส่ใจเราให้มากๆคนที่สะสมบุญไว้มากเมื่อถึงคราวคับขันบุญก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นช่วงที่ยายไปอยู่วัดห้ามเองไปก่อกรรมทำเขียนเหมือนที่แล้วมาถ้ารู้ถึงหูยายเมื่อไรยายจะโยงเองไว้กับคือแล้วก็เคี่ยนให้เลือดซิบเลยจำเอาไว้เกิดเป็นคนต้องสร้างความดีไม่ใช่สร้างความเลวร้ายยายทั้งปลอบทั้งขู่ครับมียายดุยังกับเสืออย่างนี้ผมจะไปสร้างความเลวร้ายได้ยังไงหลานชายผมแกละว่าเอาละเดี๋ยวจัดของเรียบร้อยแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างเข้านอนได้พรุ่งนี้ตี 4ต้องตื่นยายสั่งแล้วจึงลุกออกไปห้องพระเพื่อสวดมนต์ภาวนา1 ชั่วโมงก่อนนอนเวลาตี 4:40ยายกับหลานก็พากันออกจากบ้านหลานชายหาบสาแหรกยายหิ้วปิ่นโตเคลือบบรรจุอาหารหวานคราวนางด่างกับนางดำวิ่งมาส่งถึงประตูรั้วยายถือคบใต้มาด้วยเพราะมืดมองไม่เห็นทางอย่าลืมเอาข้าวให้มันกินทุกวันล่ะยายสั่งเพราะต้องออกจากบ้านไปถึง3 วันไม่ลืมหรอกยายผมไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำอะไรหลานชายตอบออกน้อยใจในคำพูดของยายเมื่อวันวานที่ว่ารักเขาเท่ากับหมาแต่จะว่าไปแล้วนาง2 ตัวนี่มันก็น่ารักตรงที่ซื่อสัตย์และเสมอต้นเสมอปลายยายให้เฝ้าบ้านมันก็ไม่เคยหนีไปเล่นและที่สำคัญกว่านั้นคือมันไม่เคยขโมยเงินกลมของยายไปขายแต่ถึงอย่างไรเขาก็ต้องดีกว่ามันยายบอกว่าคนนั้นต้องดีกว่าหมาอยู่วันยังค่ำธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทธสาอ่อนค้อมบทที่3คาถาพันธ์ระยะทางจากบ้านยายถึงวัดสัทธาภิรมย์ใช้เวลาเดินประมาณ15 นาทียายหิ้วปิ่นโตมือหนึ่งอีกมือหนึ่งถือคบใต้2 ทางหลานชายหาบสาแหรกเดินตามหลังอากาศยามเช้าช่างแสนบริสุทธิ์จนเด็กชายคิดตามประสาเด็กว่าเขาควรจะรีบสูดมันเข้าไปเก็บไว้ในปอดก่อนที่คนอื่นๆจะตื่นขึ้นมาแย่งยายอากาศดีจังยายหายใจยาวๆสูดออกซิเจนเข้าไว้มากๆนะยายเขาแนะนำทำไมต้องทำอย่างนั้นยายถามก็ประเดี๋ยวเวลาคนมามากๆจะต้องมาแย่งกันหายใจนะสิคนเป็นหลานอธิบายเอ็งนี่งกกระทั่งอากาศที่หายใจเชียวนะไม่มากไปหน่อยหรือไอ้หนูยายว่าไม่หรอกยายคนอย่างผมชอบมองการไกลผมว่านะต่อไปในอนาคตเมื่อคนเกิดเพิ่มมากขึ้นก็ต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้แล้วทรัพยากรธรรมชาติก็จะร่อยหรอลงไปแม้แต่อากาศที่หายใจก็จะต้องแย่งกันยายไม่เชื่อก็คอยดูไปอีก40-50 ปีข้างหน้ามันจะต้องเป็นอย่างที่ผมพูดยายคงไม่คอยดูหรอกเองคอยดูเผื่อยายก็แล้วกันเพราะกว่าจะถึงเวลานั้นยายก็คงตายไปเสียก่อนคนอายุ80ว่าอย่าเพิ่งตายสิครับยายพยายามหายใจกับกินข้าวเข้าไว้รับรองว่าไม่ตายเด็กชายแกระแนะนำแต่บางทียายก็ขี้เกียจหายใจขี้เกียจกินข้าวทำอย่างนี้มาตั้ง80 ปีจนเบื่อแล้วยายเล่นสำนวนบ้างถึงเบื่อก็ต้องแข็งใจหน่อยนะยายนะอยู่ดูหน้าเหลนก่อนเขาหมายถึงลูกของเขาเพราะเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็ต้องมีเมียแล้วก็มีลูกเฉกเช่นคนอื่นๆก็ดูมาตั้ง5-6 คนแล้วหน้ามันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละยายหมายถึงลูกของหลานยายมีหลาน38 คนเหลน5 คน
แต่ลูกผมหน้าอาจจะแปลกไปจากคนอื่นๆก็ได้ยายไม่เชื่อก็ต้องลองนะครับแข็งใจอยู่ไปอีกสัก20-30 ปีรับรองได้ดูหน้าลูกผมแน่เกิดมันออกมาหน้าเหมือนลิงเองจะว่ายังไงยายนึกสนุกแหมยายอย่าดูถูกผมถึงขนาดนั้นสิครับถึงยังไงผมก็ไม่น่ามืดตามัวถึงขนาดจะคว้าลิงมาทำเมียให้เสียพันหรอกครับสาบานได้แล้วคนที่พูดเป็นต่อยหอยก็ต้องสงบปากสงบคำลงเมื่อเดินผ่านฐานพระเพราะกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ลอยมากระทบคานประสาทเขาใช้มือข้างที่ไม่ได้จับไม้คานปิดปากและจมูกเมื่อกลิ่นนั้นจางลงไปมากแล้วจึงพูดขึ้นว่าแม้ขี้พระนี่เหม็นจังนะยายพูดยังไม่ทันจบฝ่ามือของยายก็ฟาดเพียมาที่ปากจนเขารู้สึกเจ็บโชคดีที่ฟันไม่ร่วงแต่ถึงกระนั้นก็คงจะคลอนไปเหมือนกันอย่าพูดอย่างนั้นไอ้หนูบาปกรรมว่าพระว่าเจ้าเองจะต้องตกนรกรู้ไหมตบปากหลานแล้วยายจึงห้ามอะไรกันเนี่ยยายแค่ว่าขี้พระเหม็นก็ต้องตบปากกันด้วยหลานชายออกโกรธเรื่องทำร้ายร่างกายเขายายว่องไวนักเมื่อกี้ยายถือปิ่นโตด้วยมือซ้ายถือคบใต้ด้วยมือขวาแต่พอจะตบเขายายก็สามารถถือทั้งปิ่นโตทั้งคบใต้ไว้ในมือเดียวกันได้อย่างฉับพลันโดยไม่ลำบากยากเย็นแต่ประการใดไอ้หนูยายขอเตือนเองว่าอย่าได้พูดจ้วงจาบพระเจ้าแบบนั้นเองพูดล่วงเกินยายได้ยายไม่ถือแต่กับพระกับเจ้าเองอย่าทำอย่างนั้นท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ควรแก่การกราบไหว้บูชาไม่ควรที่เองจะเอามาพูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดความจริงต่างหากยายไม่ได้กลิ่นบ้างหรือยังไงหลานชายยังคงเถียงออกสงสัยว่าเหตุใดอาจมของผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ถึงได้เหม็นไร้กาจเช่นนี้ไอ้หนูเองอย่าวอนหาเรื่องเจ็บตัวยายสอนอยู่แมบเองก็ยังไม่ยอมฟังประเดี๋ยวเธอได้เจอดีห้ามพูดห้ามเถียงเมื่อเป็นคำสั่งของยายหลานชายจำต้องเชื่อฟังเหตุนี้ยายหลานจึงเดินกันไปเงียบๆกระทั่งถึงศาลาหลังใหญ่ผู้คนที่มานั่งรอฟังพระเทศน์คาถาพันมีราวๆ50 คนส่วนใหญ่จะเป็นคนเฒ่าคนแก่ดังนั้นเด็กชายเจริญจึงเป็นคนอายุน้อยที่สุดในบรรดาผู้ที่มาฟังมิใช่ว่าจะมีศรัทธาประสาทะทว่าทุกครั้งที่เขาหาบของมาส่งยายจะต้องบังคับเคี่ยวเข็นให้ฟังคาถาพันจบเสียก่อนจึงอนุญาตให้กลับบ้านตายแล้วเองจะได้ขึ้นสวรรค์ยายจะพูดอย่างนี้เสมอกระบวนเกณฑ์ลูกหลานขึ้นสวรรค์ต้องยกให้ยายทั้งตำบลบางม่วงหมู่ก็มียายคนเดียวนี่แหละที่นิมนต์พระไปเทศมหาชาติที่บ้านปีละ2 ครั้งแล้วยายก็จะเกณฑ์ลูกหลานให้มาฟังหลานคนไหนชอบหนีไปวิ่งเล่นยายก็จะผูกขาไว้กับเสาเรือนและคนที่ถูกผูกขาเป็นประจำก็คือเด็กชายเจริญจรูนรัตน์หลานชายพี่จางน่ารักจังนะเห็นมาฟังเทศกับยายทุกครั้งส่วนหลานฉันไม่เอาเหนือเอาใต้เลยหาบของมาส่งแล้วก็รีบกลับไปนอนนางบุญปลูกวัย75ออกปากชมด้วยเห็นเด็กชายเจริญมากับยายทุกครั้งที่มีเทศมหาชาติก็ต้องบังคับเขี่ยวเข็นนั่นแหละถึงได้ยอมอยู่ไม่งั้นก็จะกลับไปนอนเหมือนกันนั่นแหละเด็กสมัยนี้ไม่ไหวเลยนะแม่บุญปลูกนะเขาไม่ชอบเข้าวัดไม่ชอบฟังเทศผิดกับสมัยพวกเรายายวิจารณ์ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละอีกหน่อยพอเขาเป็นพ่อคนแม่คนก็คงไม่พาลูกหลานเข้าวัดไม่เหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายพวกเราซึ่งยึดมั่นอยู่ในพระศาสนาเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นางบุญปลูกคล้อยตามขณะที่เด็กชายเจริญนั่งทำตาปริบๆแล้วพวกเราก็ชอบไปวัดกันถึงวันโกนวันพระก็จ้องจะไปวัดกันแล้วไม่เห็นต้องให้ผู้ใหญ่มาบังคับเขี่ยวเข็นเหมือนเด็กสมัยนี้ยายพูดแบบตีวัวกระทบคลาดหลานชายรู้สึกคันปากยิบหากก็ไม่กล้าออกความเห็นเขาไม่อยากถูกยายตีต่อหน้าทารกำนันจึงต้องท่องคาถาหลวงพ่อนิ่งหลวงพ่อทนหลวงพ่อทนหลวงพ่อนิ่งอยู่ในใจนี่ถ้าหมดคนรุ่นเราคงจะหาคนเข้าวัดยากหรือพี่จางว่ายังไงนางบุญปลูกถามอีกมันก็น่าวิตกอยู่เหมือนกันนะแม่บุญปลูก
ฉันว่าคงจะเป็นเพราะหนังขายยาหรือไม่ก็ลำตัดลิเกนั่นแหละที่ทำให้คนห่างเหินพระศาสนายายตั้งข้อสังเกตก็คงมีส่วนอยู่หรอกแต่ฉันว่าหนังขายยาอย่างเดียวนั่นแหละเพราะลำตัดลิเกนั้นสมัยเราเป็นเด็กก็มีให้ดูพวกเราก็ยังชอบมาวัดฟังพระเทศน์นั่นสิหรือเอ็งว่ายังไงไอ้หนูยายถามหลานชายผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันแต่ถึงรู้ก็คงไม่ว่าเพราะดีไม่ดีถูกยายตีเปล่าๆผู้ใหญ่สมัยนี้ชอบรังแกเด็กนะครับยายพูดผิดหูหน่อยก็ทั้งหยิกทั้งตีเขาพูดกับนางบุญปลูกก็ตั้งใจประชดยายนั่นแหละก็ปากเองมันดีนักนี่พูดอะไรออกมาแต่ละทีไม่เคยห่างขุมนรกเลยที่ยายคอยดุว่าเคี่ยนตีก็เพราะไม่อยากให้เองตกนรกนั่นต่างหากล่ะยายแก้ต่างนรกอีกแล้วก็วันก่อนผมพิสูจน์แล้วนี่นาว่านรกไม่มีไม่เชื่อถามไส้เดือนกับกิ้งกือดูก็ได้หลานชายแย้งดูเอาเถอะแม่บุญปลูกเด็กสมัยนี้นอกจากจะไม่ชอบเข้าวัดแล้วยังปากคอเราะร้ายเถียงผู้ใหญ่คำไม่ตกฟากหลานแม่บุญปลูกเป็นอย่างนี้บ้างไหมร้ายกว่านี้หลายเท่าเชียวละฉันถึงได้ไม่สนใจใยดีกับมันพี่จ่างยังดีที่มีความอดทนมากกว่าฉันการสนทนายุติลงเมื่อสมภารถือตลับปัดเดินขึ้นมาบนศาลาตรงไปยังธรรมาสน์ซึ่งสองข้างทางประดับตกแต่งด้วยกิ่งไม้ต้นกล้วยและต้นอ้อยทำเป็นซุ้มประตูป่าในว่าให้เหมือนทางเข้าเขาวงกฏการเดินคาถาพันมักตกเป็นหน้าที่ของสมภารที่เป็นเช่นนี้เพราะต้องการเรียกศรัทธาจากคนฟังซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์เรียบร้อยแล้วสมภารจึงให้ศีลจากนั้นจึงเริ่มเดินคาถาพันซึ่งยายฟังจนจำได้แม้ไม่เข้าใจในความหมายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเวสสันตระชาตกังพุสสติวรวันนาเพวราสุทัสทาวเรปัทัพพยาจารุปุพังคียังตุยหังมานาโสปิยังเทวราชนะโมตายาทุกิงปาปังปะกตังมายารัมมาจาเวสีมังทาเนวาโตวาตารณีรุหังนะเจวเตกตังปาปังนะจะเมตวัมสิอัปปิยาปัญญัญจะเตปริคีนังเยนะเตวังวัฏามิหังสันติเกมรณังตุยหังวินาภาโวภวิตสติปฏิคันหามิเมเตวเรทัสสะปวัตชโตวรัญเจเมอโทสกาสัพพภูตานามิสราสิวิราชาสัพพันเตตัทธาอัสสังนิเวสเนสมภารวัดศรัทธาพิรมเดินคาถาพันกันทศพรที่เรียกว่าทัศวรคาถายังไม่ทันจบเด็กชายเจริญจรูนรัตน์ก็นั่งหลับสับประงกน้ำลายไหลยืดมิหนำซ้ำยังฝันเสียอีกว่ากำลังเล่นทอยกองอยู่กับเพื่อนๆแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อรู้สึกเสียวแปรบที่ก้นราวกับถูกมดตะนอยต่อยยายเห็นเขานั่งหลับจึงช่วยปลุกด้วยการหยิกแรงๆที่ก้นยายผมกลับบ้านก่อนได้ไหมครับเป็นห่วงบ้านเขาขออนุญาตความจริงแล้วมิได้ห่วงบ้านแต่ประการใดทว่าจะไปเล่นทอยกองกับเพื่อนเหมือนที่ฝันนั่นต่างหาก
ได้แต่ต้องฟังเทศคาถาพันให้จบเสียก่อนยายยินยอมหากก็มีข้อแม้เด็กชายผมแกระจึงไม่คิดต่อรองเพราะรู้ว่าอย่างไรเสียเขาก็เอาชนะผู้เป็นยายไม่ได้ดีไม่ดีอาจถูกตีต่อหน้าพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาให้ต้องอับอายขายพักเมื่อยายไม่ให้กลับเขาจึงจำต้องนั่งฟังเทศตาเล็กเรียวจับจ้องที่ใบหน้าสมภารเหมือนว่ากำลังฟังอย่างตั้งอกตั้งใจวันนี้เราจะต้องชนะให้ได้ลองฝันล่วงหน้าอย่างนี้ต้องแปลว่าชนะไอ้พวกนั้นมันเล่นขี้โกงเราถึงได้แพ้เด็กชายอายุ12คิดวางแผนการเล่นทอยกองทั้งที่ตาจับจ้องอยู่ที่พระภิกษุบนธรรมาสน์สมภารเทศคาถาพันจบลงเมื่อเวลา6 นาฬิกาบรรดาผู้ฟังต่างเปล่งเสียงสาธุกันเซ็งแซ่หลังจากที่นั่งฟังมา1 ชั่วโมงเต็มบางคนนั่งหลับน้ำลายไหลยืดเมื่อได้ยินเสียงสาธุก็สะดุ้งตื่นพลางเปล่งเสียงอนุโมทนาบ้างเพราะถึงจะนั่งหลับก็ยังอยากได้บุญอยู่ดียายผมกลับละแล้ววันมะรืนตอนเย็นๆจะมารับยายกลับบ้านนะครับเด็กผมแกละบอกผู้เป็นยายแล้วหันไปทางธรรมาสน์กราบท่านสมภาร3 ครั้งจึงลุกออกมาพ้นเขตวัดแล้วเด็กชายเจริญก็เดินตรงไปยังบ้านและถึงภายใน10 นาทีเพราะเดินตัวเปล่าไม่ต้องหาบของเหมือนเมื่อตอนขาไปเขาจัดการขุนข้าวนางด่างกับนางดำพร้อมทั้งสั่งการว่าเอ็ง2 ตัวเฝ้าบ้านไว้ให้ดีนะข้าจะออกไปธุระสักหน่อยบ่ายๆจะกลับมาสุนัข2 ตัวได้แต่ร้องหงิงๆหากพูดได้มันคงจะพูดว่าไปเถอะนายยังไงฉัน2 ตัวก็ต้องเฝ้าบ้านอยู่แล้วยายไม่อยู่ทีไรนายก็ไม่เคยเฝ้าบ้านสักครั้งถ้าฉัน2 ตัวเป็นอย่างนายรับรองบ้านนี้คงเหลือแต่เสาเรือนมอบหมายหน้าที่ให้นางด่างกับนางดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด็กชายผมแกระจึงหาข้าวเช้ากินตามลำพังอิ่มข้าวแล้วจึงจะออกไปเล่นทอยกองกับเพื่อนๆแต่ครั้นอิ่มข้าวกลับรู้สึกง่วงนอนจึงคิดว่าจะหลับเอาแรงสักงีบแล้วค่อยไปก่อนออกจากบ้านเด็กชายไม่ลืมที่จะหยิบเงินกลมในกระบอกไม้ไผ่ไปด้วย5 ก้อนวันนี้เอาแค่5 ก้อนก็พอถึงยังไงก็ต้องชนะถ้าได้เงินมากๆก็จะไปซื้อคืนมาจากตะแปะตอนถูกยายจับได้จะได้ถูกเฆี่ยนน้อยหน่อยเขาบอกตัวเองอาแปะว่าเอาเงินกลมมาขาย5 ก้อนเขาบอกเจ้าของร้านซึ่งเป็นคนจีนอายุราว60วังนี้ทำไมมีแค่5 ก้องทุกทีเห็นเอามาตั้ง10 กว่าก้องเจ้าของร้านสงสัยวันพระทีไรเด็กชายผู้นี้จะนำเงินกลมมาขายให้เขาครั้งละไม่ต่ำกว่า10 ก้อนก็วันนี้อ้วจะเล่นชนะประเดี๋ยวจะกลับมาซื้อคืนให้หมดเลยที่เคยเอามาขายให้อาแปะน่ะวันนี้จะขอซื้อคืนทั้งหมดพูดอย่างมั่นใจก็ไล่อาแปะคิดก้องละ2 สตางค์อะไรกันที่ซื้อผมยังซื้อก้อนละ1 สตางค์เองพอขายจะคิดตั้ง2 สตางค์เด็กชายว่าค้าขายก็ต้องคิดกำไรนะอาตีไม่งั้นจะรวยยังไงแต่อาแปะเอากำไรมากไปหน้าเลือดพูกให้ลีนะอาตีปูเหลียวอาแปะไม่ซื้อไม่ขายกระลือก็ยังไล่นะคงอื่นมีถมเถเจ้าของร้านพูดโกรธใจเย็นๆหน้าอาแปะเอาเหอะเรื่องซื้อคืนค่อยว่ากันอีกทีจ่ายอ้วมา5 สตางค์ก่อนคนอายุ60จึงเปิดลิ้นชักนับเหรียญทองแดงให้เด็กชาย5 อันขอบใจมากประเดี๋ยวอ้วจะมาซื้อคืนนะเด็กชายกำเงิน5 เหรียญแน่นแล้วจึงเดินออกจากร้านไปคิดว่าเล่นได้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวสักชามหลังจากนั้นจึงจะมาซื้อเงินกลมคืนเพื่อนำไปใส่กระบอกไว้ตามเดิมบ่ายคล้อยเด็กชายอายุ12เดินหน้าละห้อยกลับบ้านเขาไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไม่ได้ซื้อเงินกลมคืนจากตาแปะแรกๆเขาเล่นได้เงินเต็มกระเป๋าความที่เชื่อฝันจึงยังไม่ยอมเลิกคิดว่าวันนี้ต้องแก้แค้นเอาเงินคืนจากเพื่อนๆทุกคนแต่การกลับปรากฏว่าเข
เขาไม่เหลือเงินติดกระเป๋ากลับบ้านแม้แต่สตางค์แดงเดียวนางด่างกับนางดำกำลังนอนพักผ่อนจึงคร้านที่จะลุกขึ้นมารับเด็กชายผมแกระเดินขึ้นบ้านอย่างหงอยๆกินข้าวอิ่มแล้วจึงพูดกับตัวเองว่าโชคยังดีที่ยายไปอยู่วัด3 วันไม่งั้นก็ต้องรอไปถึงวันพระหน้าพรุ่งนี้เถอะข้าจะไปเอาคืนให้หมดขอยืมเงินกรมไปขายทำทุนอีกครั้งนะครับยายธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่ 4 เทศ3 ธรรมาสน์วันพรุ่งนี้จะมีงานเทศมหาชาติเรือนปัญญาหลังใหญ่ของยายจึงดูคับแคบลงไปถนัดเมื่อลูกๆหลานๆมากันพร้อมหน้าเนื่องจากนิมนต์พระมาเทศปีละ2 ครั้งยายจึงลงทุนซื้อธรรมาสน์3 หลังมาไว้ประจำบ้านจะได้ไม่ต้องไปขอหยิบขอยืมจากวัดและที่ต้องซื้อไว้ถึง3 หลังก็เพราะนิมนต์พระมาครั้งละ3 รูปซึ่งท่านจะขึ้นธรรมาสน์เทศโต้ตอบกันเรียกว่าเทศปุจฉาวิสัชนาการที่พระเทศ3 รูปในคราวเดียวกันคนโบราณเขาเรียกว่าเทศ3 ธรรมาสน์บรรดาลูกหลานที่เป็นผู้ชายช่วยกันตกแต่งสถานที่เริ่มตั้งแต่ประตูรั้วมาจนถึงบนเรือนโดยนำกิ่งไม้สดและต้นกล้วยต้นอ้อยมาตกแต่งทำเป็นซุ้มประตูป่าส่วนพวกผู้หญิงนำกระดาษสีมาตัดเป็นพวงมาลัยและเป็นรูปดอกไม้ประดับประดาตามเสาเรือนและประตูหน้าต่างรอบๆธรรมาสน์แต่งด้วยกระดาษหลากสีตัดเป็นลวดลายงดงามมีต้นกล้วยและต้นอ้อยผูกติดไว้ทั้ง4 มุมในแต่ละธรรมาสน์พวกถนัดทางทำอาหารก็เข้าครัวเตรียมทำกับข้าวและของหวานไว้เลี้ยงพระเลี้ยงคนซึ่งนอกจากจะเป็นลูกๆหลานๆของยายแล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงตลอดจนคนที่คุ้นเคยมาร่วมฟังเทศด้วยตกค่ำพวกผู้ชายช่วยกันจุดตะเกียงเจ้าพายุมาแขวนบนคือพวกเด็กๆพากันตื่นเต้นกับแสงไฟต่างวิ่งเล่นวิ่งไล่กันเป็นที่สนุกสนานขณะที่พวกผู้ใหญ่ช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้นด้วยหวังจะได้บุญการเตรียมงานเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา2 ยามผู้ที่บ้านอยู่ใกล้พากันกลับไปหลับนอนยังบ้านเรือนของตนส่วนพวกบ้านไกลถือโอกาสนอนค้างที่บ้านยายแม่จวนมารดาของเด็กชายเจริญและเป็นลูกสาวคนเล็กของยายมากับลูกสาวทั้ง9 คนปล่อยให้ทิดพองผู้สามีเฝ้าบ้านแต่เพียงลำพังแม่จะนอนค้างคืนหรือว่าจะกลับบ้านครับเด็กชายผมแกระถามมารดาเอ็งอยากให้แม่ค้างหรืออยากให้แม่กลับล่ะเธอย้อนถามพบกันครั้งนี้ดูเหมือนว่าลูกชายเปลี่ยนไปแต่ก่อนเขาแสดงท่าทางหมางเมินเหินห่างไม่ยินดียินร้ายเมื่อพบกันมาบัดนี้กลับสนใจไถ่ถามก็แล้วแต่แม่สิครับถ้าแม่อยากกลับถึงผมจะอยากให้ค้างแม่ก็คงไม่ค้างใช่ไหมล่ะแต่วันนี้แม่ไม่อยากกลับเองจะให้แม่นอนที่ไหนเธอถามอยากจะบอกลูกว่าเธอจะนอนกับเขาเพราะถึงเวลาแล้วที่จะได้ระบายความอึดอัดขัดข้องที่หมักดองอยู่ในใจมาช้านานนอนห้องผมก็ได้ครับห้องออกกว้างเด็กชายถือโอกาสชวนด้วยอยากใกล้ชิดมารดาอันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ต้องการความรักความอบอุ่นจากผู้บังเกิดเกล้าดีเหมือนกันเดี๋ยวนะให้แม่ไปบอกพี่ๆเองก่อนเธอลุกออกไปบอกลูกสาวให้พวกหล่อนจัดการปูที่หลับที่นอนกันเองบ้านยายมีเครื่องนอนครบทั้งที่นอนหมอนมุ้งและผ้าห่มเสร็จแล้วจึงกลับมาที่ห้องลูกชายซึ่งเขาปูที่นอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วแม้จะรู้สึกง่วงด้วยเลย2 ยามไปแล้ว
หากแม่จวนก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระด้วยเคยปฏิบัติจนชินคืนไหนไม่ได้สวดมนต์คืนนั้นจะนอนไม่หลับนิสัยดีงามนี้ตกทอดมาถึงลูกๆของเธอพวกเขาสวดมนต์เป็นกันทุกคนเพราะเธอสอนลูกโดยทำเป็นตัวอย่างตั้งแต่เขายังอยู่ในท้องคนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าการสอนลูกให้เป็นคนดีนั้นต้องสอนกันตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เด็กชายเจริญสวดมนต์เสร็จก่อนมารดาเพราะสวดเพียง5 บทคือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงและมหาการุณิโกแม่จวนก็สวด5 บทนี้มาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็กต่อมาหลวงพ่อเชื้อท่านแนะนำให้สวดกรณียเมตตาสูตรกับเมตตานิสังสสูตรเพิ่มอีก2 บทสวดมนต์เสร็จเธอจึงล้มตัวลงนอนดึงบุตรชายคนเดียวเข้ามากอดเด็กชายกอดมารดาแน่นด้วยโหยหาความรักมานานไอ้หนูเอ็งไม่เกลียดแม่แล้วหรือทีท่าหมางเมินของลูกชายในวันเก่าๆทำให้เธอคิดว่าเขาเกลียดผมไม่เคยเกลียดแม่เป็นคำตอบของเด็กชายผมแกละแล้วทำไมเมื่อก่อนเอ็งถึงเฉยเมยหลบหน้าหลบตาไม่มาหาแม่เพราะผมคิดว่าแม่ไม่รักผมนี่ครับเขาสารภาพใครบอกกับเอ็งล่ะใครว่าแม่ไม่รักเอ็งไม่มีใครบอกหรอกครับผมคิดเอาเองก็แม่ยกผมให้ยายแล้วก็ไม่เคยมาดูมาแลผมได้เห็นแม่เพียงปีละ2 ครั้งตอนมีเทศแม่ไม่รักผมใช่ไหมครับคำพูดของลูกชายทำให้แม่จวนร้องไห้เธอกอดลูกแน่นพูดทั้งน้ำตาว่าโธ่ทุนหัวของแม่ถ้าไม่พูดออกมาแม่ก็ยังคงคิดว่าเองเกลียดแม่ที่แท้ก็น้อยอกน้อยใจเพราะคิดว่าแม่ไม่รักถ้ารักก็คงไม่ยกผมให้กับยายเขาตัดพ้อแม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นเองไม่รู้หรอกว่าวันที่ยายมารับตัวเองไปนั้นแม่ร้องไห้ใจแทบขาดเพราะมีลูกชายอยู่คนเดียวในบรรดาลูก10 คนแม่รักเองมากที่สุดถึงพ่อเองเขาก็รักลูกชายมากกว่าลูกสาวแล้วทำไมถึงต้องยกผมให้ยายด้วยล่ะครับหรือเป็นเพราะรักจึงต้องผลักไล่ไสส่งเด็กชายแกล้งถามที่จริงยายเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วหากก็ยังอยากฟังจากปากมารดาอีกครั้งแม่จวนหยุดร้องไห้เล่าให้ลูกฟังว่าพ่อกับแม่ไม่ได้คิดจะผลักไสไล่ส่งดังที่เองคิดแต่เพราะเห็นแก่หลวงพ่อเชื้อท่านอุตส่าห์แนะนำด้วยความหวังดีท่านเป็นผู้พิเศษนะไอ้หนูพ่อกับแม่คิดว่าท่านคงจะมองเห็นอนาคตของเองถึงได้ไม่อยากให้เองอยู่กับพ่อแม่หรือครับผมนึกว่าแม่เกรงใจยายเสียอีกเรื่องยายนั้นแม่ไม่ห่วงเพราะส่งพี่ๆเองมาก็ได้แต่พ่อกับแม่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อเชื้อท่านคงเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเองก็เลยต้องทำตามที่ท่านแนะนำที่สำคัญกว่านั้นคือพ่อเองเขากลัวอย่างที่แม่กลัวอะไรครับกลัวเองจะเป็นกระเทยน่ะสิมีพี่เป็นผู้หญิงหมดเลยเป็นห่วงว่าเองจะมากลายเป็นผู้หญิงไปอีกคนถึงตอนนี้เด็กชายหัวเราะคิกนึกไปถึงอีจ้อยเพื่อนร่วมชั้นเพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกของบิดามารดาอย่างแท้จริงก็ตอนนี้เอ็งขำอะไรหรือไอ้หนูแม่จวนอยากรู้ขำกระเทยสิครับแม่เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อจ้อยมันเป็นผู้ชายแต่เพื่อนเรียกอีจ้อยเพราะมันดัดจริตดีดดิ้นจีบปากจีบคอพูดแถมทำเสียงอ่อนเสียงหวานเดินตูดบิดไปบิดมาดูน่าเกลียดร้ายกว่านั้นนะแม่มันนุ่งกระโปรงมาโรงเรียนแม่มันร้องไห้ร้องห่มมาฟ้องครูว่าลูกชายไม่ยอมนุ่งกางเกงเอากระโปรงพี่สาวมานุ่งแล้วครูทำยังไงครูเขาก็เคี่ยนครับมันก็ยอมให้ครูทำโทษทุกวันจนครูเขาเบื่อไปเองเขาบอกแม่มันว่าให้ทำใจเถิดนึกว่าเป็นเวรเป็นกรรมพวกเพื่อนๆก็เลยเรียกมันว่าอีจ้อยจนติดปากเด็กชายพูดชอดรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขกว่าทุกวันน่าสงสารนะลูกฟังแล้วแม่สังเวชใจเหลือเกินเป็นความทุกข์อันใหญ่หลวงของพ่อแม่ที่ลูกมามีอันเป็นไปเช่นนั้นครับพ่อแม่ของมันก็กลุ้มใจมีลูกชายคนเดียวเสียด้วยเห็นเขาว่าพี่ๆมันเป็นผู้หญิงหมด
มันก็เลยอยากเป็นผู้หญิงบ้างผมโชคดีนะครับที่มาอยู่กับยายไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างอีจ้อยไปแล้วก็ได้พูดอย่างโล่งอกนั่นสิพ่อกับแม่ถึงต้องยอมยกเองให้กับยายไอ้หนูถ้าเองกลายเป็นกระเทยไปแล้วก็แม่ต้องฆ่าตัวตายแน่ๆอย่านะครับแม่ยายสอนว่าคนที่ฆ่าตัวตายต้องตกนรกลูกชายว่าถูกแล้วหลวงพ่อเชื้อท่านก็เคยสอนว่าคนที่ฆ่าตัวตายนั้นบาปหนาที่สุดต้องไปตกนรกหมกไหม้ถึง500 ชาติเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก็ต้องฆ่าตัวตายติดกันถึง7 ชาติจึงจะหมดกรรมแปลว่าฆ่าตัวตายเพียงครั้งเดียวแต่ต้องไปตกนรก500 ชาติแล้วก็ต้องฆ่าตัวตายอีก7 ชาติอย่างนั้นหรือครับหลวงพ่อเชื้อท่านว่าอย่างนั้นแล้วแม่ก็เชื่อเพราะท่านเป็นผู้วิเศษผู้วิเศษเป็นยังไงครับแม่คือผู้สูงด้วยคุณธรรมเพราะได้ฝึกอบรมจิตมาดีแล้วทั้งได้เคยสร้างสมวาสนาบารมีมาแต่ครั้งอดีตชาติทำให้บรรลุคุณวิเศษต่างๆเป็นต้นว่าหูทิพย์ตาทิพย์รู้วาลจิตของผู้อื่นระลึกชาติได้มีอิทธิฤทธิ์เช่นเหาะเหินเดินอากาศได้เป็นต้นแม่จวนอธิบายจากปัญญาที่เกิดจากการฟังพระเทศน์คือสุตมยปัญญาคนเหาะได้มีจริงๆหรือครับผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะคนตัวหนักกว่านกจะล่องลอยไปในอากาศได้ยังไงเด็กชายไม่อยากจะเชื่อได้สิลูกอย่างหลวงพ่อช้างวัดตึกราชาท่านก็เหาะได้ยายเองเล่าให้แม่ฟังว่าท่านเคยเหาะไปเที่ยวป่าหิมพานต์ตามความเข้าใจของแม่คนที่เหาะได้นั้นเขาไม่ได้เอากายเนื้อไปแต่ไปด้วยกายทิพย์กายเนื้อนั้นหยาบและหนักส่วนกายทิพย์เป็นกายละเอียดและเบาพอๆกับอากาศจึงล่องลอยไปได้ถ้าเช่นนั้นผมจะบวชเป็นพระอย่างหลวงพ่อช้างเพราะผมอยากเหาะได้คนอายุ12พูดตามประสาเด็กก็ดีสิแม่จะได้ขอเกาะชายผ้าเหลืองไปเที่ยวป่าหิมพานต์ด้วยแม่จวนพลอยนึกสนุกไปกับลูกไม่ได้หรอกครับแม่เป็นผู้หญิงประเดี๋ยวผมต้องอาบัติพระกับผู้หญิงถูกตัวกันไม่ได้ถ้าอย่างนั้นแม่ไม่ไปก็ได้คนเป็นแม่พูดงอนๆเอาอย่างนี้ดีกว่าให้พ่อไปกับผมแล้วกลับมาเล่าให้แม่ฟังดีไหมครับเด็กชายพยายามพูดเอาใจมารดาไม่ดีแน่เกิดพ่อเองไปได้มักกะลีผลเป็นเมียก็จะไม่กลับมาหาแม่คนพูดหึงมักกะลีผลคืออะไรครับเขาว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ต้นไม้นี้ออกลูกเป็นผู้หญิงรูปร่างสวยโสภาเหมือนเด็กสาวอายุ15-16ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าแม่หึงกระทั่งผลไม้ก็ไม่ใช่ผลไม้ธรรมดานี่นะไอ้หนูเขาว่ามักกะลีผลนี่สวยมากขนาดพวกฤาษียังแย่งกันเก็บเอามาทำเมียเวลาที่มันหล่นมาจากต้นส่วนพวกวิทยาธรและคนทันที่เหาะได้ก็จะเหาะไปปลิดเอามาทำเมียผมจะเก็บมักกะลีผลที่ออกลูกเป็นผู้ชายมาฝากแม่พ่อจะได้หึงบ้างแม่ว่าดีไหมครับไม่ได้หรอกไอ้หนูหลวงพ่อช้างท่านว่ามักกะลีผลต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นถ้าเป็นผู้ชายแปลว่าของเก๊ของแท้ต้องเป็นผู้หญิงมารดาของเด็กผมแกระอธิบายเธอเชื่อในสิ่งที่หลวงพ่อช้างเล่าให้มารดาฟังดีละถ้าผมไปป่าหิมพานต์จะเก็บมาทำเมียบ้างเองเป็นพระทำอย่างนั้นก็ต้องอาบัติปาราชิกนะสิมารดาท้วงผมก็ฝากให้พ่ออุ้มมาเผื่อสิครับพอกลับมาผมก็จะสึกอย่าคิดลามกจกเปรตอย่างนั้นเองยังเด็กนะไอ้หนูเอาสมองไว้คิดเรื่องเรียนดีกว่านอนเถอะดึกมากแล้วแม่จวนพูดตัดบทแม่ชักหึงแล้วใช่ไหมกลัวพ่อจะเอามักกะลีผลมาทำเมียเด็กชายล้อเลียนมารดาแม่จวนไม่ตอบด้วยรู้สึกขัดเขินที่ลูกชายรู้เท่าทันเห็นมารดาเงียบไปเด็กชายจึงถามขึ้นว่าแม่ครับพรุ่งนี้พ่อจะมาฟังเทศน์หรือเปล่าครับมาสิถ้าเขารู้ว่าเองไม่โกรธไม่เกลียดพ่อกับแม่แล้วเขาคงจะดีใจมากตั้งแต่เองมาอยู่กับยายพ่อเองเปลี่ยนไปเป็นคนละคนที่เคยอารมณ์ดีก็กลายเป็นหงุดหงิดโมโหง่ายเขารักเองมากนะไอ้หนู
แต่เขาก็ไม่เคยมาเยี่ยมผมเลยนะครับผมได้เห็นหน้าพ่อกับแม่ปีละ2 ครั้งเท่านั้นนี่ถ้ายายไม่จัดให้มีเทศมหาชาติที่บ้านผมก็คงจำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้แล้วแม้จะหายน้อยใจหากยังไม่ไวประชดประชันก็พ่อเองเขาต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวส่วนแม่ก็ต้องอยู่บ้านดูแลลูกเต้าจะเอาเวลาที่ไหนมาบ่อยๆเองโตแล้วก็น่าจะไปเยี่ยมพ่อแม่และพี่ๆเขาบ้างมารดาพูดตัดพ้อก็ผมนึกว่าพ่อแม่ไม่ต้องการผมแล้วจึงไม่อยากไปให้เห็นหน้าเอาเถอะครับต่อไปนี้ผมจะหมั่นไปเยี่ยมพ่อกับแม่ผมชักง่วงแล้วเรานอนกันดีกว่านะครับวันรุ่งขึ้นพวกหลานๆถูกปลุกให้ลุกมาฟังเทศคาถาพันซึ่งพระจะเริ่มเทศเวลา5 นาฬิกาตรงที่ยังเล็กนักก็ส่งเสียงร้องไห้กระจองงอแงเพราะนอนไม่เต็มอิ่มส่วนพวกที่โตหน่อยแต่ซุกซนชอบหนีไปวิ่งเล่นก็จะถูกยายจับผูกขาล่ามไว้กับเสาเรือนเป็นการบังคับให้ฟังสะใภ้คนหนึ่งไม่อยากให้ยายทำกับลูกอย่างนั้นหากก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาด้วยเกรงใจคนเป็นแม่ผัวจึงได้แต่เก็บความไม่พอใจไว้แต่ผู้เดียวจะว่าแม่ผัวลำเอียงหรือก็พูดไม่ได้เพราะมิใช่แต่ลูกของตัวเท่านั้นที่ถูกทำเช่นนี้ลูกของลูกสาวแท้ๆแม่ผัวก็ยังทำกว่าจะจับหลานคนโน้นคนนี้ผูกขาเสร็จก็เล่นเอายายเหนื่อยกระนั้นก็มีความสุขกับการเกณฑ์ลูกหลานขึ้นสวรรค์พวกลูกสาวลูกสะใภ้ของยายเขาไม่ยอมช่วยเพราะสงสารลูกของตนแต่ยายกลับคิดว่าถ้าหลานไปตกนรกจะยิ่งน่าสงสารกว่านี้หลายเท่านักจัดการกับหลานคนอื่นๆเสร็จแล้วยายก็เรียกหาหลานคนโปรดยายครับผมอยู่ป.4 แล้วยายเลิกผูกขาผมเสียทีนะครับเด็กชายวิงวอนได้รู้ว่าตนจะต้องเป็นจำเลยรายต่อไปไม่เป็นไรเอาไว้เองอยู่มัธยม1ยายค่อยเลิกผูกยายพูดง่ายๆหากเด็กชายรู้สึกว่าฟังยากผมสาบานว่าจะไม่หนีไปเล่นอย่างเด็ดขาดจริงๆนะยายไม่ชอบสาบทสาบานคนดีเขาไม่ต้องสาบานพูดอะไรคนก็เชื่อเพราะเขาไม่ยอมพูดเลาะและเหลวไหลไร้สาระยายถือโอกาสเทศก่อนพระเด็กชายพูดไม่ออกครั้นจะเถียงยายว่าเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ดูจะเป็นการโกหกซ้อนโกหกทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะยายเป็นบุคคลเดียวที่รู้เท่าทันเขาทุกเรื่องยื่นขามาเสียดีๆเร็วๆเข้าจวนได้เวลาแล้วยายเร่งเด็กชายอายุ12จึงจำใจให้ยายผูกขาเช่นเดียวกับหลานที่ซุกซนคนอื่นๆรู้สึกอับอายขายหน้าตรงที่เขาตัวโตที่สุดและอายุมากที่สุดในบรรดาผู้ที่ถูกผูกขาไม่เป็นไรปีหน้าก็ได้ขึ้นมัธยมแล้วเด็กผมแกละปลอบใจตัวเองแต่แล้วก็เกิดความคิดขัดแย้งขึ้นในใจแล้วถ้าเกิดสอบตกล่ะต่อไปนี้เห็นจะต้องตั้งอกตั้งใจเรียนเสียทีธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่5นางเมาส์ยายเรื่องพระเวสสันดรโกหกจ้างผมก็ไม่เชื่อเด็กชายเจริญเอ่ยขึ้นขณะนั่งช่วยยายห่อข้าวต้มหัวงอกเพื่อนำไปขายยังตลาดในวันรุ่งขึ้นไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรยายไม่จ้างเองหรอกเสียดายเงินยายตอบด้วยสีหน้าและน้ำเสียงปกติถึงจ้างผมก็ไม่เชื่อหลานชายย้ำอีกยายก็บอกแล้วว่าไม่จ้างเสียงของยายดังขึ้นกว่าตอนแรกถึงจ้างผมก็ไม่เชื่อ
คนอายุ12พูดซ้ำประโยคเดิมหมายยั่วยวนกวนโทสะคนอายุ80ยายรู้เท่าทันว่ากำลังถูกยั่วให้โกรธจึงปรับอารมณ์ที่กำลังจะร้อนไม่ให้ร้อนแล้วพูดว่าเรื่องของศรัทธาภาษาทะนี่เขาไม่ต้องจ้างกันหรอกหลานเอ้ยมันขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมของแต่ละคนคนที่เขาทำกรรมมาดีเขาจะมีปัญญาสูงมองสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นจริงส่วนคนทำกรรมชั่วจะอับเฉาเบาปัญญาย่อมมองสิ่งต่างๆด้วยตัณหาอุปาทานของตนอะไรที่จริงเขาก็ว่าเท็จแต่สิ่งที่เท็จเขากลับว่าจริงเพราะเขาทำกรรมมาอย่างนั้นแล้วอย่างผมนี่ทำกรรมมันยังไงครับหลานชายไม่วายยั่วคนดีมีปัญญาเขาจะรู้เองเขาจะไม่เที่ยวไปถามคนโน้นคนนี้หรอกว่าตัวเองทำกรรมมายังไงเพราะคนอื่นจะมารู้จักเราดีเท่ากับตัวเราเองไม่ได้แต่ยายรู้จักผมดียิ่งกว่าผมรู้จักตัวเองเพราะยายฉลาดก็ยายไม่ได้เป็นคนอื่นแม่ของแม่เองแท้ๆเมื่อถูกหลานชมยายพลอยมีอารมณ์ขันนั่นสิครับแถมยายยังรักผมเหมือนลูกในไส้จริงไหมครับแต่เวลาเองดื้อคอยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ยายก็นึกว่าเองเป็นลูกคนอื่นยายสารภาพต่อไปนี้ผมจะไม่เป็นอย่างนั้นยายจะได้นึกว่าผมเป็นลูกของยายดีไหมครับเด็กผมแกระถือโอกาสประจบดีถ้าทำอย่างนั้นได้แล้วก็ดีที่หนึ่งเลยเชียวแหละแต่พ่อผมก็คงไม่ว่าดีหรอกนะถ้ายายมาเป็นแม่ผมน่ะทำไมหรือเขาคงไม่อยากมีเมียอายุตั้ง80นะสิครับถ้า18ยังพอว่าเด็กผมแกระพาออกนอกเรื่องจนได้ไอ้หนูเองอย่าคิดลามกจกเปรตอย่างนั้นประเดี๋ยวได้โดนไม่เรียวของยายอีกหรอกอยู่ดีไม่ว่าดีซะแล้วเองนี่ยายขู่เอาอีกแล้วผมแค่พูดเล่นๆไม่เห็นจะต้องเอาไม้เรียวเข้ามาเกี่ยวข้องยายตีผมจนก้นลายพร้อยไปหมดแล้วใครมาเห็นเข้าเขาจะหาว่าผมไม่บริสุทธิ์ผุดพองยิ่งสาวๆมาเห็นแล้วก็ผมหมดราคาเลยเองพูดอะไรยายไม่เห็นรู้เรื่องแหมยายแล้วก็ต้องให้ผมอธิบายขยายความอยู่เรื่อยคนฉลาดนี่เข้าใจอะไรยากจังเลยนะยายนะหลานชายพูดเน็บแนมหากคนเป็นยายกลับว่าใช่สิดูอย่างพระสารีบุตรนั่นปะไรท่านเลิศในทางปัญญาเป็นผู้มีความฉลาดรอบรู้เรียกว่าฉลาดที่สุดในบรรดาพระสาวกทั้งหมดขนาดพระพุทธองค์ยังตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าบุคคลที่พระสารีบุตรจะเป็นรองมีอยู่ผู้เดียวคือพระองค์นอกนั้นพระสารีบุตรไม่เป็นรองใครเรากำลังพูดเรื่องก้นลายนะยายทำไมยายถึงไปพูดถึงเรื่องพระสารีบุตรไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยยายอย่าพูดออกนอกเรื่องสิครับเกี่ยวสิหลานก็เองว่าคนฉลาดเข้าใจอะไรยากยายก็จะขอยกตัวอย่างเรื่องพระสารีบุตรให้ฟังว่าเพราะท่านฉลาดจึงบรรลุธรรมช้ากว่าพระโมคคัลลานะสหายของท่านเพราะคนฉลาดนั้นต้องคิดนานคิดทบทวนให้รอบคอบเสียก่อนถึงจะตกลงปรงใจเชื่อคนที่เชื่อง่ายมักถูกหลอกง่ายจำไว้นะไอ้หนูครับผมจะจำไว้ตกลงยายจะฟังผมพูดเรื่องก้นลายต่อหรือเปล่าครับหลานชายวกกลับมาเรื่องเดิมเอ็งอยากพูดหรือเปล่าล่ะถ้าอยากพูดก็พูดไปเลยยายฟังได้ทั้งนั้นแหละผมไม่อยากพูดหรอกครับแต่อยากให้ยายฟังก็เลยต้องพูดงั้นก็ว่าไปเลยอย่ามัวพิริพิไลให้เสียเวลายายเริ่มจะรำคาญครับผมจะพูดเดี๋ยวนี้คือผมกลัวสาวๆจะมาเห็นว่าผมก้นลายแล้วเขาก็จะคิดว่าผมน่ะผ่านการมีลูกมีเมียมาแล้วไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องมีลูกมีเมียเลยยายแย้งเกี่ยวสิครับยายก็ที่ผู้หญิงก้นลายผู้ชายเขายังรังเกียจเขาหาว่าเคยผ่านการมีลูกมีผัวมาแล้วหลานชายอธิบายตามภาษาเด็กแก่แดดเอ็งเข้าใจผิดแล้วไอ้หนูคนที่ท้องลายต่างหากที่ผ่านการมีลูกมาแล้วก้นลายไม่เกี่ยวยายเองก็ก้นลายเพราะตอนเด็กๆยายผอมแต่พอเป็นสาวรุ่นเกิดอ้วนปุบปับเนื้อหนังมันขยายไม่ทันเลยแตกเป็นริ้ว
นี่ถ้าเกิดเป็นตรงท้องเขาก็หาว่ายายไม่บริสุทธิ์ผุดพองยายเผลอบอกความลับอย่างนี้นี่เล่ายายถึงชอบเคี่ยนผมอยากให้ผมก้นลายเหมือนตัวเองแหมผมเพิ่งรู้วันนี้เองว่ายายก้นลายนี่ถ้าหากไม่บอกผมก็คงไม่รู้เพราะเห็นยายนุ่งจงกระเบนปิดมิดชิดดีคนเป็นหลานได้โอกาสแก้แค้นคนอายุ80เพิ่งจะตระหนักชัดว่าตนนั้นฉลาดแต่ไม่เฉลียวจึงต้องเสียรู้คนอายุ12ผู้ซึ่งฉลาดแกมโกงรู้แล้วก็อย่าเที่ยวเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังล่ะไม่เช่นนั้นยายจับเองโยงกับคือเคี่ยนไม่นับเลยยายขู่เพราะเสียรู้หลานไปแล้วครับผมจะไม่บอกใครถ้าไม่เผลอเขารับคำหากก็มีข้อแม้ยายเห็นว่ากว่าจะห่อข้าวต้มเสร็จต้องใช้เวลานานนับชั่วโมงจึงอยากเล่าเรื่องพระเวสสันดรให้หลานฟังถึงเขาจะยังไม่ยอมเชื่อในวันนี้วันข้างหน้าเขาอาจจะเชื่อก็เป็นได้ถึงเวลานั้นยายคงจะตายไปแล้วหากก็ยังได้ชื่อว่าเป็นคนแก่ที่น่าบูชาเพราะได้ทำดีไว้กับลูกทำถูกไว้กับหลานไอ้หนูยายจะเล่าเรื่องพระเวสสันดรให้เองฟังเองจะเชื่อหรือไม่ยายไม่ว่าแต่เองต้องฟังเข้าใจไหมครับเมื่อยายบังคับผมก็จะฟังแต่จะเข้าใจหรือไม่อันนี้ผมยังตอบไม่ได้ไว้ยายเล่าจบถึงจะตอบหลานชายอดยั่วเสียมิได้ยายคร้านที่จะต่อปากต่อคำจึงเล่าถึงประสบการณ์สมัยที่ยายยังสาวให้หลานฟังไอ้หนูที่ยายเชื่อว่าเรื่องพระเวสสันดรมีจริงเพราะเคยฟังพระเทศน์มาตั้งแต่ยายยังเป็นเด็กพอยายโตเป็นสาวรุ่นก็ได้ฟังจากปากหลวงพ่อช้างเพราะยายทวดเขาใช้ให้ยายไปส่งปิ่นโตท่านทุกวันท่านอยู่ในป่าช้าวัดตึกราชาฉันอาหารมื้อเดียวยายต้องเอาปิ่นโตไปส่งท่านถึงในป่าช้าหรือครับถูกแล้วยายไม่กลัวผีหลอกหรือครับผีอะไรมันจะมาหลอกกลางวันแสกๆล่ะไอ้หนูแล้วถ้าเป็นกลางคืนยายจะกล้าไปหรือเปล่าไปส่งปิ่นโตนะหรือพระท่านไม่ฉันกลางคืนหรอกไอ้หนูยายตอบแบบเลี่ยงสมมุติว่ายายทวดใช้ให้ยายเอาเครื่องดื่มร้อนๆไปถวายท่านเช่นน้ำขิงน้ำมะตูมอะไรพวกนี้ยายทวดเขาไม่เคยใช้ยายไปหาพระกลางค่ำกลางคืนแบบนั้นแล้วท่านก็ไม่ดื่มอะไรท่านฉันมื้อเดียวฉันแล้วก็แล้วไม่ต้องมีเครื่องดื่มอย่างที่เองว่างั้นสมมุติว่าท่านอาพาธแล้วยายทวดใช้ให้ยายเอายาไปถวายท่านไม่เคยอาพาธหรอกไอ้หนูท่านแข็งแรงไม่เคยเจ็บไข้ยายเลี่ยงอีกคนเป็นหลานไม่ยอมแพ้ถามอีกว่างั้นผมสมมุติใหม่ก็ได้สมมุติว่ายายจะต้องไปหาท่านที่ป่าช้าในเวลากลางคืนยายจะไปไหมยายไม่ไปหรอกไอ้หนูยายเป็นสาวเป็นแส่ไปหาพระในยามวิกาลเช่นนั้นชาวบ้านเขาได้เอาไปนินทากันทั่วบางยายไม่ทำอย่างนั้นแน่ถ้าเช่นนั้นผมถามยายตรงๆโดยไม่ต้องสมมุติก็ได้สมมุติว่ายายจะต้องไปที่ป่าช้าตอนกลางคืนยายจะกลัวผีไหมก็ไหนเองว่าไม่สมมุติยายเอาตัวรอดอีกจนได้ยายผมชักโมโหแล้วนะเอาอย่างนี้ผมจะถามใหม่ตอนยายเป็นสาวน่ะยายกลัวผีไหมไม่กลัวยายตอบทันทีถ้าเช่นนั้นก็แปลว่ายายสามารถไปป่าช้าในเวลากลางคืนได้ไปไม่ได้หรอกหลานเพราะถึงยายจะไม่กลัวแต่ยายก็ไม่กล้ายายตอบตามตรงเพราะจนมุมแล้วถูกหลานชายต้อนให้จนมุมจนได้ครับยายเล่าต่อเถอะผมอยากรู้แค่นี้เองรู้แล้วว่ายายไม่กลัวแต่ก็ไม่กล้าเสียงนั้นบ่งชัดว่าเยาะเย้ยยายไม่เถียงด้วยไม่มีอะไรจะเถียงจึงเล่าต่อว่ามีอยู่วันหนึ่งยายไปเจอแขกนั่งอยู่ยายก็ถามหลวงพ่อว่าแขกคนนี้มาจากไหนยายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนหนวดเครามันยาวรุงรังเชียวละไอ้หนูเอ้ยยายยังจำแขกคนนั้นได้ติดตามมาจนทุกวันนี้แล้วหลวงพ่อท่านตอบว่ายังไงครับท่านบอกว่าแขกคนนี้เหาะมาจากป่าหิมพานต์แล้วก็ตกลงมาที่ป่าช้าแห่งนี้
ขาหักไปไหนไม่ได้ท่านจึงให้อยู่ด้วยแบ่งอาหารให้กินแล้วก็ช่วยรักษาขาข้างที่หักยายก็เจอแขกนั่นทุกวันแต่ไม่ได้พูดกันเพราะแกพูดไทยไม่ได้แต่หลวงพ่อช้างท่านพูดกับแขกรู้เรื่องเพราะท่านสำเร็จฌานแล้วก็พูดภาษาสิงหนได้ท่านเก่งมากนะไอ้หนูหลวงพ่อช้างองค์นี้น่ะพูดด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้นครับผมเชื่อว่าท่านเก่งยังไงก็เก่งกว่าหลวงพ่อเชื้อองค์ที่ทำให้ผมถูกยายตีจนหลังลายน่ะไอ้หนูเองอย่าพูดอย่างนั้นอย่าไปเครียดแค้นท่านประเดี๋ยวเองจะตกนรกเสียเปล่าๆคนดีนั้นเขาจะไม่เพ่งโทษผู้อื่นแต่เขาจะสำรวจตรวจสอบตัวเองว่ายังบกพร่องตรงไหนยังขาดคุณธรรมข้อไหนที่ยายตีเองเพราะเองผิดเองอย่าไปโยนความผิดให้หลวงพ่อเชื้อท่านครับผมไม่โยนก็ได้นิมนต์ยายเล่าต่อเถอะครับหลานชายนิมนต์หากไม่ได้ประนมกรเพราะมือไม่ว่างเสียงเห่ากันโชคของนางด่างกับนางดำดังมาจากทางประตูหน้าบ้านตามด้วยเสียงเรียกชื่อยายใครมาเรียกไอ้หนูเองลองไปดูสิยายสั่งเด็กชายละมือจากงานที่ทำเดินเร็วๆออกไปที่นอกชานแล้วมองไปที่ประตูรั้วเห็นเด็กหญิงมะลิยืนอยู่กับนางเมาก็ใจฝ่อรู้ว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่จึงรีบวิ่งลงเรือนไปยังประตูหน้าบ้านน้ามาทำไมไม่มีใครอยู่บ้านหรอกผมอยู่คนเดียวเขารีบบอกรู้ว่านางเมาจะต้องมาฟ้องยายเรื่องที่เขาแกล้งลูกสาวของนางแล้วยายเองไปไหนมารดาเด็กหญิงมะลิถามอย่างเอาเรื่องไปตลาดครับคงกลับค่ำน้าอย่าคอยเลยวันหลังค่อยมาใหม่ไม่ได้ข้ามีเรื่องด่วนที่ต้องชำระกันในวันนี้รอถึงพรุ่งนี้ไม่ได้เอาเถอะขอข้าขึ้นไปนั่งรอบนบ้านก็ได้นางพูดเสียงขุ่นอย่าเลยนะเสียเวลาเปล่าๆบางทียายอาจจะไม่กลับถ้าค่ำมากแกก็จะไปนอนที่บ้านแม่ผมเด็กชายบ่ายเบี่ยงถ้าเช่นนั้นข้าจะรออยู่ที่นี่ก่อนถ้าค่ำแกยังไม่มาก็จะตามไปบ้านแม่เองผมว่าไปรอที่บ้านแม่ผมดีกว่าเห็นยายว่าจะไปค้างที่นั่นเด็กชายพยายามปัสสาวะให้พ้นตัวถึงอย่างไรเขาก็จะไม่ยอมให้นางเมาพบกับยายมะลิเองพาแม่เองไปบ้านแม่ข้าเถอะไปเขาสั่งเพื่อนเด็กหญิงไม่พูดหากค้อนใส่เขาด้วยชังน้ำหน้าเจ้าเด็กผมแกะผู้นี้ทำให้หล่อนต้องอับอายเพื่อนฝูงหล่อนร้องไห้จนตาบวมเป่งคิดจะไม่เล่าให้มารดาฟังแต่ก็ถูกผู้เป็นแม่ซักไซ้จนต้องเล่ายายนั่งรอฟังข่าวอยู่เห็นหลานหายไปนานจึงเดินออกมาดูที่นอกชานอ้าวแม่เมาหรอกหรือเชิญขึ้นมาบนบ้านก่อนนางเมาจ้องหน้าเด็กชายอายุ12เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อแล้วจึงเดินเข้าประตูมาเด็กชายคิดจะเรียกให้สุนัข2 ตัวมาไล่กัดแต่นางด่างกับนางดำคงไม่ยอมร่วมมือด้วยเมื่อเห็นว่านายยืนคุยกับผู้มาเยือนมัน2 ตัวก็กลับไปนอนพักผ่อนด้วยกำลังกินกำลังนอนเด็กหญิงมะลิเดินตามมารดาขึ้นมาบนเรือนโดยมีเด็กชายเจริญเดินคอตกรั้งท้ายเด็กผมแกะลงนั่งทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหากใจนั้นเจียนจะขาดอยู่ร้อนๆรู้สึกสงสารยายที่ต้องมารับฟังความร้ายกาจของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อเขาตกลงปรงใจว่าจะไม่หนีครูไปยิงนกตกปลาเพราะกลัวจะสอบป.4 ไม่ผ่านเขาก็ทำได้ตามนั้นแต่ก็มีอันถูกครูทำโทษแทบทุกวันอย่างวันนี้ก็ถูกเฆี่ยนถึงครึ่งโหลเพราะเป็นหัวโจกยุให้เพื่อนผู้ชายเปิดกระโปรงเพื่อนผู้หญิงแรกๆเจ้าพวกนั้นไม่ยอมทำตามเขาจึงใช้คารมอันคมคายพูดหวานล้อมจนเพื่อนๆยอมจำนนถ้าใครทำไม่ได้คนนั้นหน้าตัวเมียให้ไปเอากระโปรงพี่สาวมานุ่งเสียจะได้เป็นเพื่อนกับอีจ้อยมันเท่านั้นเองบรรดาเด็กชายที่ปากยังไม่ทันจะสิ้นกลิ่นน้ำนมก็พากันทำตามบัญชาของผู้นำพวกนักเรียนหญิงพากันร้องวิดว้ายด้วยอับอายขณะที่นักเรียนชายพากันหัวเราะชอบอกชอบใจแล้วทั้งผู้นำและผู้ตามก็ถูกครูลงโทษด้วยการเฆี่ยนเ
เด็กชายเจริญจรูนรัตน์โดนหนักกว่าเพื่อนไปไหนกันมาไอ้หนูเอ็งไปหาน้ำหาท่ามาเลี้ยงแขกไปคนอายุ80สั่งหลานชายไม่ต้องฉันไม่อยากกินของมันไอ้โจร500นางเมาด่าหลานต่อหน้ายายอะไรกันแม่เมามาถึงก็ทำหน้ายักหน้ามารเรื่องอะไรมาด่าหลานฉันอย่างนี้มันไปปล้นไปฆ่าใครเข้ามาหรือแม่เมาถึงเรียกมันอย่างนั้นยายพูดอย่างไม่พอใจรู้ว่าหลานชายตัวดีจะต้องไปก่อเรื่องไม่ดีไม่งามไว้แต่ก็คงจะไม่ถึงกับไปปล้นไปฆ่าใครเขายายรู้จักหลานของยายดีนางเมาเห็นยายเข้าข้างหลานยิ่งโกรธหนักขึ้นนางขู่ว่าถ้าป้าเล่นเข้าข้างหลานแบบนี้ฉันไม่พูดด้วยก็ได้ดีละฉันจะไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านดีกว่านางทำทีลุกขึ้นคิดว่าอย่างไรเสียยายจะต้องทัดทานไว้ไปเลยแม่เมาถ้าผู้ใหญ่บ้านเขาไม่รับฟ้องจะไปฟ้องกำนันก็ได้ยายท้าถ้ากำนันเขาไม่รับฟ้องน้าไปฟ้องในอำเภอนะเห็นผู้เป็นยายเข้าข้างเด็กชายก็มีกำลังใจจึงพูดยั่วนางเมาไอ้หนูเรื่องของผู้ใหญ่เองอย่ายุ่งเด็กก็อยู่ส่วนเด็กยายปรามนางเมาเห็นยายเอาจริงจึงนั่งลงพูดออมชอมว่าป้าฉันน่ะไม่ได้โกรธเคืองอะไรป้าหรอกนะแต่หลานชายป้ามันมาแกล้งลูกสาวฉันป้าไม่รู้อะไรเจ้านี่มันร้ายกาจนักคนเขารู้กันทั้งบางว่ามันเกเรป้าเองก็เป็นคนดีมีศีลธรรมฉันไม่อยากให้ชาวบ้านเขาเอาไปนินทาว่าหลานยายจ่างเป็นไอ้มหาโจรทั้งที่ยายจ่างถือศีลกินเพลใครจะนินทาว่าร้ายยังไงฉันไม่สนใจหรอกจ้ะแม่เมาพระพุทธองค์ท่านสอนว่าเราห้ามการนินทาไม่ได้คนที่พูดมากก็ถูกนินทาคนพูดปานกลางก็ถูกนินทาคนพูดน้อยก็ถูกนินทาคนไม่พูดเลยก็ยังถูกนินทาการนินทามันมีมาตั้งแต่ครั้งอดีตแล้วก็จะยังมีต่อไปในอนาคตฉันถือเป็นเรื่องธรรมดาจ้ายายถือโอกาสเทศโปรดสองแม่ลูกเอาเถอะป้าไม่ถือก็ไม่เป็นไรแต่หลานป้าสิมันมาแกล้งลูกสาวฉันให้ต้องอับอายป้าต้องลงโทษมันให้ด้วยไม่เช่นนั้นฉันไม่ยอมไอ้หนูมันไปทำอะไรเองหรืออีหนูยายถามเด็กหญิงมะลิลูกสาวนางเมาไม่ตอบหากร้องไห้กระซิกยายจึงหันไปเล่นงานหลานชายตัวดีไอ้หนูเอ็งไปทำอะไรลูกสาวเขาผมเปล่าทำนะครับยายเพื่อนผมทำต่างหากเด็กผมแกละแก้ตัวก็เอ็งนั่นแหละตัวดีเอ็งไปยุพวกมันไม่ทำเอ็งก็หาว่าเป็นหน้าตัวเมียเด็กหญิงชี้หน้าว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนเด็กชายคิดว่าคงจะต้องถูกยายทำโทษหากก็ผิดคาดเพราะยายพูดเสียงปกติว่าแล้วครูก็ว่ายังไงบ้างอีหนูยายถามเด็กหญิงมะลิเขาเคี่ยนจะยายเขาเคี่ยนมัน6 ทีเพื่อนมันโดนกันคนละ3 ทีอ้าวมันก็ถูกลงโทษแล้วนี่นาแล้วแม่เมาจะให้ฉันทำอะไรอีกฉันว่ามันยุติธรรมแล้วนะไอ้หนูเอ็งถูกเคี่ยนตรงไหนที่ขาครับพูดพร้อมกับยืนหันหลังให้ยายดูยายเห็นริ้วแดงๆเรียงกัน5-6 ริ้วบางริ้วก็มีสีเขียวคล้ำๆนางเมาเห็นแล้วก็ใจอ่อนจึงพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่างหัวมันเถอะฉันไม่เอาเรื่องก็ได้จะว่าไปแล้วอีหนูมันก็ยังดีกว่าเพื่อนๆของมันตรงที่มันยังใส่ตะปิ้งส่วนเพื่อนๆมันไม่ได้ใส่ตะปิ้งเงินหรือทองจ๊ะยายถามอย่างสนใจด้วยยายเองก็มีเก็บไว้หลายอันเงินจ้ะขืนให้ใส่ตะปิ้งทองคนเขารู้แกวจะได้มาทุบหัวมันน่ะสิฉันลาแล้วนะป้านางเอ่ยลาแล้วลุกลงเรือนไปพร้อมกับลูกสาวเด็กชายเดินไปส่งถึงประตูบ้านอุตส่าห์ยกมือไหว้ขอบคุณที่นางไม่เอาเรื่องแต่นางเมาส์กลับว่าเอากองไว้นั่นแหละข้าไม่อยากรับไหว้ไอ้โจร500นางพูดสะบัดแล้วจูงลูกสาวเดินจากไป
แม้จะถูกด่าหากเด็กชายก็รู้สึกโล่งอกที่ไม่ถูกทำโทษเขารีบขึ้นเรือนไปช่วยยายทำงานต่อช่วยกันห่อข้าวต้มเสร็จแล้วเด็กชายจึงก่อไฟส่วนยายเรียงมัดข้าวต้มลงในปีบยกขึ้นตั้งบนเตาแล้วจึงใส่น้ำลงไปจนท่วมข้าวต้มทุกมัดจากนั้นก็จะใช้เวลาต้มประมาณ2 ชั่วโมงเศษเพื่อให้ข้าวเหนียวสุกทั่วทุกเม็ดที่ต้องต้มนานเพราะข้าวเหนียวที่นำมาใช้ทำข้าวต้มหัวงอกนั้นไม่ต้องนำไปผัดกับกะทิเสียก่อนเมื่อต้มสุกดีแล้วข้าวต้มทุกมัดจะถูกตักออกมาเรียงใส่กระด้งทิ้งค้างคืนไว้พอตี 5ก็แก้ใบตองออกโรยด้วยมะพร้าวขูดคลุกกับเกลือป่นเล็กน้อยฝีมือทำข้าวต้มหัวงอกของยายนั้นนับว่าเป็นเลิศในตำบลจึงขายหมดก่อนเจ้าอื่นแต่ยายก็ไม่ได้ขายทุกวันนานๆจึงจะแสดงฝีมือสักครั้งยกปีบข้าวต้มลงจากเตาและตักออกมาเรียงในกระด้งแล้วยายจึงสั่งหลานชายว่าไอ้หนูเอ็งไปหยิบไม้เรียวมาให้ยายทีสิเอามาทำไมล่ะยายหลานชายถามรู้สึกเสียวๆที่ก้นจะทำโทษเองที่ไปเปิดกระโปรงลูกสาวเขาผมไม่ได้เปิดเพื่อนมันเปิดต่างหากนั่นแหละถึงเองจะไม่ได้ลงมือเองแต่วจีกรรมกับมโนกรรมก็เป็นของเองฉะนั้นเองจะต้องได้รับโทษคราวหน้าคราวหลังจะได้ไม่ทำอีกก็ครูเขาทำโทษผมแล้วนี่ครับและผมก็ได้ให้สัญญากับครูแล้วว่าจะไม่ทำอีกแต่เองยังไม่ได้ให้สัญญากับยายผมให้สัญญาครับว่าจะไม่ทำอีกไอ้หนูถึงยังไงยายก็ต้องเคี่ยนเองไม่เป็นไรครูเขาเคี่ยนที่ขาแต่ยายจะเคี่ยนที่ก้นจะได้ไม่ซ้ำรอยเดิมดีเท่าไรแล้วที่ไม่ทำโทษเองต่อหน้าคนอื่นยายอุตส่าห์พูดเอาบุญเอาคุณนั่นเพราะยายกลัวผมจะไม่ช่วยห่อข้าวต้มให้เสร็จต่างหากล่ะหลานชายรู้เท่าทันแต่ตอนนี้ยายห่อข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงไม่ต้องกลัวว่าเองจะไม่ช่วยไปหยิบไม้เรียวมาเด็กชายผมแกระผู้น่าสงสารจึงต้องเดินเสื่องๆไปหยิบไม้เรียวตามคำบัญชาของผู้เป็นยายธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมบทที่ 6เลี้ยงลูกให้ถูกวิธีไอ้หนูไข่กับปลาต้มปลาร้าหมดแล้วใช่ไหมยายถามเด็กผมแกระหมดแล้วครับยายคนเป็นหลานตอบทำไมเองไม่บอกยายล่ะเมื่อเช้าขายของหมดยายจะได้ซื้อได้หามาเองนี่ไม่รอบคอบเลยนะอย่างนี้จะไปเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนได้ยังไงยายบ่นถ้ามันลำบากนักผมบวชไม่สึกก็ได้หลานชายประชดน้ำหน้าอย่างเองนะหรือจะบวชไม่สึกยายว่าไม่ทันจะครบ3 วัน 7 วันผ้าเหลืองก็ร้อนเสียแล้วน่ะสิผู้เป็นยายปรามาสยายอยากรู้ก็ต้องคอยดูว่าแต่ว่าจะให้ผมไปซื้อไข่กับปลาต้มปลาร้าหรือเปล่าครับเด็กชายถามที่จริงเขารู้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าของ2 อย่างนี้หมดแต่ที่ไม่บอกยายเพราะอยากจะซื้อเองจะได้กินของสดๆซึ่งมีรสมีชาติกว่าเวลาซื้อไข่ยายจะเลือกซื้อฟองที่เปลือกมันร้าวยายว่าจะได้ไม่บาปส่วนปลาดุกที่จะนำมาต้มใส่ปลาร้านั้นยายก็จะเลือกซื้อปลาที่ตายแล้วแถมบางครั้งก็มีกลิ่นตุเวลานำมาโขลกน้ำพริกจึงทำให้รสชาติไม่อร่อยเหมือนปลาสดๆเด็กชายจึงคอยหาโอกาสไปซื้อเองเพราะนอกจากจะได้ของสดแล้วยังได้เม้มสตางค์ไว้เป็นค่าขนมอีกด้วยก็ต้องไปน่ะสิไม่งั้นพรุ่งนี้เช้าจะไม่มีกับข้าวใส่บาตรยายเดินไปหยิบเงินมาส่งให้
ไม่ไหวสั่งว่าเลือกไข่ที่ร้าวๆนะแล้วปลาดุกก็เอาที่ตายแล้วครับเขารับคำไปอย่างนั้นเองเรื่องอะไรจะเสียเวลาไปเลือกไข่ที่มันร้าวซึ่งกว่าจะครบ1 โหลก็กินเวลานานเด็กชายใช้วิธีซื้อฟองดีๆแล้วมาแอบเคาะตรงประตูรั้วก่อนเข้าบ้านทำอย่างนี้มานมนานโดยที่ยายไม่รู้ส่วนปลานั้นพอชี้ตัวไหนแม่ค้าเขาก็ทุบหัวให้เสร็จสับไม่เห็นจะยากเย็นแต่ประการใดยายกำลังดายหญ้าอยู่ข้างต้นมะม่วงเห็นหลานเดินมาแต่ไกลก็คอยจับตาดูสงสัยมานานแล้วว่าเวลาที่ใช้ไปซื้อไข่กับปลาเหตุใดหลานชายจึงมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูรั้วเป็นนาน2 นานก่อนจะเข้ามาในบ้านยายแอบมานั่งยองๆข้างรั้วผู้ระหงเขามองไม่เห็นเพราะต้นผู้ระหงบังกำลังใช้ก้อนหินเคาะเปลือกไข่ทีละฟองละฟองครั้นถึงใบสุดท้ายก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงอันมีอำนาจของยายดังก้องขึ้นเบื้องหลังไอ้หนูใครบอกใครสอนเองให้ทำอย่างนั้นอารามตกใจเด็กชายเคาะไข่ใบสุดท้ายแตกเละคามือยายมาปรากฏกายอยู่เบื้องหน้ามือทั้งสองข้างเท้าสะเอวยายถามว่าใครสอนให้เองทำอย่างนั้นเสียงของยายทั้งดุทั้งดังไม่มีใครสอนครับผมคิดของผมเองอ้อฉลาดดีนี่เรื่องชั่วร้ายแล้วก็เองฉลาดนักสอบได้ที่1ทุกทีแต่เรื่องคุณงามความดีเองกลับสอบตกไปรีบขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้ยายสั่งเสียงเฉียบขาดหลานชายเดินก้มหน้างุดๆขึ้นไปบนบ้านวางถุงไข่กับปลาลงแล้วเดินไปหยิบไม้เรียวมาให้ยายโดยไม่ต้องให้บอกเขาวางไม้เรียวไว้ข้างถุงกับข้าวไปล้างมือล้างไม้ให้สะอาดสะอ้านเสียก่อนเด็กผมแกะก้มลงหยิบไม้เรียวขึ้นมาถือเตรียมจะเดินไปยังตุ่มน้ำหลังบ้านทำไมต้องเอาไม้เรียวไปด้วยก็ยายบอกให้เอาไปล้างบอกเมื่อไรเดี๋ยวนี้เองยายว่าไปล้างมือล้างไม้ให้สะอาดสะอ้านเสียก่อนผมก็เลยจะเอาไปล้างเขาพูดเลียนเสียงยายนี่เองอย่ามากวนประสาทยายนะประเดี๋ยวได้ถูกเฆี่ยนเป็น2 เท่ายายขู่เด็กชายจึงวางไม้เรียวไว้ตามเดิมแล้วออกไปล้างมือยังตุ่มน้ำหลังบ้านแกล้งถ่วงเวลาให้เนิ่นนานเพื่อยายจะได้หายโมโหโกรธาทำไมช้านักเอ็งมือใหญ่มากหรือไงถึงได้ล้างนานอย่างนั้นยายตะโกนว่ามาตอนนี้ยังไม่ใหญ่หรอกครับตอนเป็นเปรตถึงจะใหญ่ยายบอกว่าคนเป็นเปรตมือจะใหญ่เท่าใบลานผมเลยซ้อมล้างไว้ก่อนเขาตะโกนตอบยายครั้นจะต่อปากต่อคำจึงนั่งรอหยิบห่อปลามาแก้ดูยิ่งฉุนเฉียวหนักขึ้นปลาดุกหัวยุบลงไปมีเลือดไหลออกมาตามรอยแตกในความฉุนเฉียวนั้นยายรู้สึกสลดใจเริ่มสำรวจตรวจตัวเองว่าบกพร่องตรงไหนยายพยายามเลี้ยงดูเด็กผมแกะอย่างดีที่สุดอบรมพร่ำสอนให้เขาเป็นคนดีหลวงพ่อเชื้อเคยสอนยายว่าเลี้ยงลูกให้ถูกวิธีต้องทำความดีให้ลูกดูยายก็ปฏิบัติตามที่ท่านสอนมาโดยตลอดลูก7 คนของยายเป็นคนดี6 คนส่วนนางเหรียญลูกสาวคนโตนั้นผ่าเหล่าแต่ยายก็ทำใจได้เมื่อคิดเสียว่าไม้ไผ่ยังต่างปล้องพี่น้องยังต่างใจมีลูกดี6ชั่ว1ก็ยังดีกว่าดี1ชั่ว6เพราะถึงจะเกิดท้องเดียวกันก็ใช่ว่ากรรมจะต้องเหมือนกันครั้นมาถึงหลานยายก็ใช้วิธีเดียวกับที่ใช้กับลูกแต่เหตุไฉนจึงล้มเหลวโดยสิ้นเชิงหรือเป็นเพราะว่ายายใจร้อนวู่วามใช้ไม้แข็งมาตลอดยายน่าจะลองใช้ไม้อ่อนดูบ้างล้างมือเสร็จแล้วเด็กผมแกะจึงกลับมานั่งพับเพียบเรียบร้อยต่อหน้าคนเป็นยายพูดเสียงอ่อยๆว่ายายครับผมผิดไปแล้วเอาละไอ้หนูคราวนี้ยายจะยกโทษให้แต่เองต้องสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีกเข้าใจไหมยายพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนทั้งที่ต้องฝืนใจแต่มันอร่อยนะครับยายปลาสดๆอร่อยกว่าปลาตาย
เห็นยายหายโกรธเขาจึงกล้าแสดงความคิดเห็นถูกแล้วไอ้หนูยายรู้ว่ามันอร่อยแล้วไข่สดๆมันก็อร่อยกว่าไข่ร้าวๆที่ลมเข้าแล้วใช่ไหมใช่ครับผมถึงต้องขัดคำสั่งของยายการกินของสดทำให้ท้องไม่เสียนะครับอย่างเวลาที่ผมพลากุ้งกินที่บ้านเพื่อนผมเอากุ้งฝอยเป็นๆมาโขลกกับกระเทียมพริกขี้หนูแห้งใส่น้ำปลาบีบมะนาวโอ้โหอร่อยอย่าบอกใครเชียวกุ้งมันยังเต้นยิบๆอยู่ในปากแม่เพื่อนผมเขาไม่เห็นว่าอะไรยังชมว่าผมทำอร่อยและท้องก็ไม่เสียถ้าเอากุ้งตายมาทำท้องเสียทุกทีไม่อร่อยด้วยเอาละยายขอถามเองนิดเดียวว่าถ้าให้เองลองมาเป็นกุ้งดูบ้างจะเอาไหมไม่เอาครับตอบทันควันทำไมล่ะอร่อยไม่ใช่หรืออร่อยคนกินนี่ครับแต่กุ้งมันคงปวดแสบปวดร้อนหน้าดูถ้าอย่างนั้นเองก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ควรเบียดเบียนชีวิตสัตว์เราไม่อยากถูกเบียดเบียนฉันใดสัตว์อื่นเขาก็ไม่อยากถูกเบียดเบียนฉันนั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องจำเอาไว้นะหลานเกิดเป็นคนต้องสร้างความดีอย่าไปสร้างความเลวร้ายจะได้ไม่อายตัวเองแต่ใครๆเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นถ้าคนพากันคิดอย่างยายก็ไม่มีคนมาขายปลาให้เราซื้อกินหลานชายยังคงเถียงไอ้หนูยายสอนเองบ่อยๆว่าอย่าไปเพ่งโทษผู้อื่นแต่ให้สำรวจตรวจสอบตัวของเราเองใครเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเราทำตัวของเราให้ดีเข้าไว้จะได้ไม่ไปเกิดในอบายงั้นคนอื่นเขาพากันตกนรกเองก็ไปตกกับเขางั้นสิก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ครับดีซะอีกจะได้เป็นเพื่อนกันเด็กชายกลับเห็นเป็นเรื่องสนุกมันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะสิหลานเมืองนรกมันไม่เหมือนกับเมืองมนุษย์ที่เราสามารถหาเพื่อนกินเพื่อนเล่นได้แต่ในเมืองนรกไม่มีใครเป็นเพื่อนใครด้วยต่างคนก็ต่างถูกลงโทษทันอย่างแสนสาหัสไม่มีเวลามาคบเพื่อนอย่างในเมืองมนุษย์หรอกหลานเอ้ยทางที่ดียายว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าถ้าไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าไม่ได้ขอให้มาเกิดในเมืองมนุษย์อีกก็ยังดีถ้าเองขืนสร้างกรรมทำชั่วเองจะต้องไปเกิดในเมืองนรกเชื่อยายเถอะยายพยายามกล่อมเกลาจิตใจหลานชายยายพูดยังกับว่าเคยไปเห็นเมืองนรกมาแล้วอย่างนั้นแหละเด็กชายไม่เชื่อว่านรกมีจริงเคยสิหลานถึงยายจะไม่เคยเห็นเมืองนรกที่อยู่อีกภพภูมิหนึ่งแต่นรกในเมืองมนุษย์ยายเคยเห็นมาแล้วอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ใจของเรานี่แหละที่เรียกว่าสวรรค์ในอกนรกในใจยังไงล่ะเมื่อเรามีความสุขใจก็ปิติยินดีแช่มชื่นเบิกบานดังได้ขึ้นสวรรค์แต่ถ้าเราทุกข์ทนหม่นไหม้ใจก็เศร้าหมองร้อนรนกระวนกระวายเหมือนกับอยู่ในนรกอย่างคนที่ถูกล่ามโซ่ถูกขังไว้ในคุกก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นใช่ไหมครับเด็กชายถามด้วยเคยได้ยินคนที่ไปติดคุกมาเขาพูดให้ฟังถูกแล้วที่คนเขาไปติดคุกก็เพราะเขาทำกรรมชั่วเช่นคนที่ไปปล้นไปฆ่าเขาตายก็ต้องตกนรกทั้งนรกในเมืองมนุษย์และในปรโลกสมมุติว่าเองไปฆ่าเขาตายเองต้องติดคุกอันนี้เท่ากับตกนรกในเมืองมนุษย์และเมื่อเองตายไปก็ต้องไปตกนรกในปรโลกหมายความว่าต้องตกนรกทั้งในชาตินี้และชาติหน้าอย่างนั้นหรือครับเด็กชายชักจะหวาดหวาดแม้ไม่เชื่อถูกแล้วแต่ผมไม่เคยไปปล้นไปฆ่าเขานี่ครับแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำเช่นนั้นแต่กรรมชั่วเล็กๆน้อยๆที่เองทำอยู่ก็ควรจะเลิกเสียเพราะถึงมันจะไม่ร้ายแรงเท่าไรแต่ก็ได้ชื่อว่าสะสมกรรมชั่วกรรมมันมีผลมีวิบากนะหลานนะคนที่ทำกรรมชั่วบ่อยๆจนเคยชินจะทำให้กิเลสในตัวงอกงามขึ้นส่วนคนที่สะสมกรรมดีไว้มากก็จะทำให้กิเลสเครื่องเศร้าหมองในตัวลดน้อยลงเขาก็จะบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆ
และถ้าเขาดำเนินอริยมรรคมีองค์8กระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานเขาก็จะบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวงเพราะอย่างนี้ยายถึงไม่อยากให้เองก่อกรรมทำชั่วเพราะไม่อยากเห็นเองตกนรกอยากเห็นเองบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นพระอรหันต์ต่อไปในภายภาคหน้าผมไม่ตกนรกหรอกครับยายเพราะไม่มีนรกจะให้ตกเด็กชายยังดื้อรั้นยายรู้สึกอ่อนใจใช้ไม้แข็งก็แล้วไม้อ่อนก็แล้วหลานชายก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนความคิดเห็นจะต้องวางอุเบกขาคิดเสียว่าเป็นกรรมของเขาทำกรรมมาอย่างนี้จึงต้องมาเป็นอย่างนี้ยายถอนใจแรงๆ1 ครั้งบอกหลานว่าเอาของไปเก็บในครัวแล้วก็จัดการหุงหาอาหารเสร็จแล้วให้ลงไปช่วยยายดายหญ้าในสวนค่ำๆค่อยกินข้าวกันยายไม่เคี่ยนผมแล้วหรือครับเด็กชายทวงถามเขาถูกยายเคี่ยนแทบทุกวันจนรู้สึกชินวันไหนไม่ถูกเคี่ยนวันนั้นเป็นนอนไม่หลับยายจะไม่เคี่ยนเองอีกแล้วเพราะมันไม่ทำให้เองดีขึ้นไม้เรียวของยายไม่มีความหมายสำหรับเองแล้วคนอายุ80พูดโปร่งๆมีสิครับยายถ้าไม่มีไม้เรียวของยายผมอาจเลวร้ายยิ่งกว่านี้ยายอย่าเลิกเคี่ยนผมเลยนะครับเขาขอร้องไอ้หนูนี่เองพูดจริงๆหรือล้อยายเล่นยายรู้สึกพิศวงพูดจริงๆครับวันไหนถูกยายตีผมมีความสุขกินได้นอนหลับถ้าอย่างนั้นยายก็จะเลิกตีเองไม่ใช่เพราะไม่อยากให้เองมีความสุขหรอกนะแต่ยายกลัวเองจะวิปริตผิดมนุษย์มนาแค่นี้ยายก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วอย่าให้มันหนักกว่านี้เลยนะหลานยายยังไม่อยากอายุสั้นคนอายุ80น่ะไม่สั้นแล้วล่ะยายคนเป็นหลานแย้งแต่ยายอยากให้อายุยืนถึง100 ปีจะได้ช่วยเลี้ยงลูกให้เองไงล่ะผมตัดสินใจแล้วว่าจะบวชไม่สึกแต่เอาเถอะถ้ายายอยากอยู่ถึง100 ปีผมไม่บวชก็ได้ประเดี๋ยวจะไม่มีใครหุงข้าวให้ยายกินตักน้ำให้ยายอาบไม่เป็นไรถ้าเองจะบวชจริงๆยายไปขอพี่สาวเองมาทำหน้าที่แทนได้ขอให้เองบวชไม่สึกอย่างที่พูดเถอะยายกลัวจะไปไม่ตลอดรอดฟังน่ะสิรับรองผมว่ายน้ำเก่งยังไงก็ต้องให้ถึงฝั่งจนได้นั่นแหละเด็กชายยั่วเอาละไปทำงานได้แล้วพูดมากเสียเวลาทำมาหากินยายจะลงไปถางหญ้าแล้วนะคนถูกยั่วพูดตัดบทตกลงยายจะไม่เคี่ยนผมจริงๆหรือครับขอสักทีก็ยังดีนะครับพูดพร้อมกับหยิบไม้เรียวส่งให้ยายรับไม้เรียวมาแล้วหักเป็น2 ท่อนโยนออกหน้าต่างไปสงบจิตสงบใจเสียบ้างนะหลานนะยายพูดเสียงเรียบจากนั้นจึงเดินลงเรือนไปยังสวนหลังบ้านเด็กชายเจริญหยิบถุงไข่กับปลาเดินเข้าไปในครัวจัดการก่อไฟตั้งหม้อข้าวระหว่างรอให้ข้าวเดือดเขานำปลาดุกออกมาผ่าท้องควักเอาไส้ออกตัดเงี้ยงทั้ง2 ข้างออกด้วยเสร็จแล้วจึงนำไปล้างจนสะอาดหยิบไข่ไก่ออกมา2 ฟองทุบใส่กระมังใบเล็กใช้ช้อนตีจนขึ้นฟองซอยหัวหอมเติมน้ำปลาลงไปเมื่อข้าวสุกเขานำหม้อหลนปลาร้าขึ้นตั้งไฟเติมน้ำและปลาร้าลงไปอีกต้มจนเดือดจึงใส่ปลาดุกลงไปทั้งตัวปิดฝาให้สนิทเพื่อไม่ให้ปลาเหม็นคาวจากนั้นจึงเอาพริกสดที่ยายเก็บจากต้นเตรียมไว้ให้มาเสียบไม้พร้อมกับหัวหอมหัวกระเทียมยกหม้อหลนปลาร้าลงจากเตาแล้วเขาจึงเผาพริกและหอมกระเทียมยายเก็บผักไว้ให้เขานำผักบุ้งกับผักตำลึงมาต้มส่วนผักกฐินนั้นรับประทานสดๆได้ผักสุกแล้วจึงทอดไข่จากนั้นจึงต้มข้าวให้นางด่างกับนางดำซึ่งใช้ปลายข้าวมาต้มใส่หัวปลาดุกลงไปเป็นน้ำเชื้อลำดับสุดท้ายคือตำน้ำพริกเขาหยิบครกหงายขึ้นนำพริกและหอมกระเทียมที่เผาสุกแล้วมาแกะเปลือกออกแล้วโขลกรวมกัน
ใส่เกลือเม็ดเคืองๆลงไป1 เม็ดยายสอนว่าน้ำพริกจะมีรสชาติขึ้นให้เติมเกลือลงไปการทำกับข้าวให้อร่อยต้องมีเคล็ดเช่นเครื่องปรุงจะต้องใส่เป็นจำนวนขี้อย่างพริกครกนี้เขาใส่พริกสด9 เม็ดกระเทียม1 หัวหอม3 หัวเกลือ1 เม็ดจากนั้นจึงแกะเนื้อปลาดุกใส่ลงไปโขลกให้ละเอียดแล้วตักใส่ถ้วยเทน้ำปลาร้าใส่คนให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้น้ำพริกรสเด็ดที่เขารู้ว่ามันอร่อยโดยไม่ต้องชิมทำกับข้าวเสร็จเด็กชายลงไปที่สวนหลังบ้านช่วยยายถางหญ้าพรวนดินเพื่อรอเวลาอาหารค่ำวันนี้มีการบ้านหรือเปล่ายายถามขึ้นไม่มีครับเขาตอบความจริงครูให้การบ้านทุกวันแต่เขาไม่จำเป็นต้องนำมาทำที่บ้านสั่งเพื่อนให้ทำมาตอนเช้าเขาก็ไปลอกเพื่อนส่งครูไม่เห็นจะยากเย็นที่ตรงไหนงั้นเดี๋ยวอิ่มข้าวแล้วให้อ่านหนังสือไปจนถึง3 ทุ่มจึงค่อยนอนอีกไม่กี่เดือนก็จะสอบแล้วอย่าลืมว่าเองจะต้องสอบให้ผ่านจะได้ขึ้นไปเรียนมัธยมกับเขาเรียนที่ไหนดีล่ะยายเด็กผมแกระถามเพราะโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่ขณะนี้มีแค่ชั้นประถมปีที่4ไปสอบเข้าวัดโบสถ์ก็แล้วกันใกล้บ้านเราหน่อยถ้าเกิดสอบไม่ได้ล่ะครับหลานชายวิตกต้องได้สิเป็นหลานยายจางสอบไม่ได้ก็เสียชื่อแย่ถ้ายายกลัวเสียชื่อก็ช่วยไปสอบแทนผมด้วยแล้วกันเขาเริ่มยั่วยายไม่ต่อกรอนด้วยเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลยต้องยอมให้เด็กผมแกระคนนี้เยาะเย้ยถากถางชาติหน้าฟ้าใหม่หากได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกขอให้ลูกได้มีโอกาสเล่าเรียนเขียนอ่านกับเขาบ้างเถิดเจ้าประคุณยายอธิษฐานในใจธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทสาอ่อนค้อมบทที่7หม้อข้าวแตกยายครับค่ำนี้ผมขอไปดูหนังสือที่บ้านเพื่อนนะครับใกล้สอบแล้วเด็กชายเจริญเอ่ยขึ้นขณะนั่งกินข้าวมื้อเย็นกับยายบ้านเพื่อนคนไหนล่ะยายเห็นเป็นเรื่องแปลกที่คนเป็นหลานหันมาสนใจการเรียนบ้านไอ้จุกครับอาจจะกลับดึกสักหน่อยเขาออกตัวแท้ที่จริงได้นัดกับเด็กชายจุกและเพื่อนๆจะไปดูหนังกลางแปลงกันคืนนี้มีหนังขายยามาฉายที่วัดตึกราชาไปก็ได้แต่อย่ากลับให้ดึกนักนะยายจะรอเปิดประตูให้คนเป็นยายอนุญาตหารู้ไหมว่าถูกคนเป็นหลานหลอกอีกวาระหนึ่งอย่ารอเลยครับประเดี๋ยวจะง่วงนอนเปล่าๆยายเข็นบันไดขึ้นได้เลยผมจะปีนเข้าทางหน้าต่างเด็กชายบอกด้วยเคยทำเช่นนี้บ่อยครั้งเกิดตกลงไปขาแข้งหักจะว่ายังไงยายเป็นห่วงก็คงจะดีกว่าคอหักมั้งครับเด็กชายเริ่มยวนแต่ยายว่าคอหักดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งรักษาให้เสียเวลายายพูดประชดครับถ้าอย่างนั้นผมจะพยายามให้คอหักแทนแต่ถ้าเกิดคอหักแล้วยังไม่ตายยายจะว่ายังไงคนเป็นหลานรู้สึกสนุกที่ได้ต่อล้อต่อเถียงยายก็จะพาไปออกงานวัดเก็บตังค์คนดูรับรองว่ารวยแน่ก็ดีนะสิครับผมจะได้มีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวกินทุกวันจะซื้อให้นางด่างกับนางดำมันกินด้วยหลานชายประชดบ้าง
มัวพูดมากอยู่นั่นแหละรีบกินให้อิ่มแล้วก็ไปเสียทีเดี๋ยวยายจะช่วยล้างชามเองคนอายุ80แสดงความมีน้ำใจขอบคุณครับผมอิ่มแล้วเด็กชายยกขันเงินบรรจุน้ำฝนขึ้นดื่มแสดงว่าอิ่มไม่ได้ต้องกินข้าวให้หมดจานก่อนกินทิ้งกินขว้างอย่างนี้เมื่อไรถึงจะรวยยายเอ็ดเด็กชายจึงต้องกินข้าวที่เหลือนั้นจนหมดแล้วจึงลุกออกมาล้างมือล้างไม้เตรียมตัวไปบ้านเด็กชายจุกไม่ลืมที่จะหยิบสมุดและหนังสือไปอย่างละเล่มทำให้การโกหกในครั้งนี้ดูแนบเนียนยิ่งขึ้นยายตื่นนอนตั้งแต่ตี 4เช่นเคยก่อนที่จะสวดมนต์ยายไปปลุกหลานชายให้ลุกหุงข้าวใส่บาตรไม่มีแม้สักวันที่เขาจะลุกเองโดยไม่ต้องให้ยายปลุกไอ้หนูตื่นได้แล้วเมื่อไรเองจะเลิกนิสัยไม่เรียกไม่ลุกไม่ปลุกไม่ตื่นเสียทีนะเด็กอะไรขี้เกียจขึ้นทุกวันยิ่งโตก็ยิ่งขี้เกียจยายบ่นเด็กชายยังงัวเงียเพราะเมื่อคืนกลับถึงบ้านเมื่อ2 ยามล่วงไปแล้วจึงใช้อุบายหลอกยายว่ายายครับผมขอนอนตื่นสายสักวันเถอะเมื่อคืนดูหนังสือกันดึกมากเลิกตั้ง2 ยามแน่พูดทั้งที่ยังงัวเงียไอ้หนูเองจะนอนยายก็ไม่ว่าหรอกนะแต่ต้องหุงข้าวใส่บาตรแล้วก็กินข้าวกินปลาให้อิ่มน้ำสำราญเสียก่อนจึงค่อยกลับมานอนเมื่อยายพูดอย่างนี้ก็แปลว่าเขาไม่อาจจะนอนต่อไปได้จึงลุกขึ้นเดินโซซัสโซเซไปที่ครัวนึกโกรธยายจนอยากจะกลับไปอยู่กับบิดามารดาก่อไฟเสร็จเขาหยิบหม้อข้าวมาคดข้าวที่เหลือใส่ชามไว้แล้วนำหม้อข้าวไปล้างตักข้าวสารใส่2 ทนานครึ่งซาวน้ำทิ้ง1 ครั้งแล้วตักน้ำใส่จนท่วมข้าวสารใช้นิ้ววัดให้ได้3 องคุลีจึงยกขึ้นตั้งไฟจากนั้นก็นั่งหลับสับประงกอยู่หน้าเตาไฟนั่นเองยายสวดมนต์ภาวนาเสร็จจึงเดินมาดูหลานเห็นควันขโมงพวยพุ่งออกมาจากเตาไฟก็เอ็ดตะโลลั่นอะไรนั่นไฟยังไม่ติดอีกหรือแล้วจะทันใส่บาตรหรือนี่เสียงของยายทำให้เด็กชายสะดุ้งเขารีบใส่ฟืนลงไปในเตาความรีบเลยกระทุ้งเสี้ยหม้อข้าวแตกเสียงดังเพะเพราะเป็นหม้อดินตายแล้วกระทุ้งเสี้ยหม้อข้าวแตกเลยเอ็งแกล้งประชดยายใช่ไหมไม่ได้เจอไม้เรียวมานานเนื้อมันคันหรือยังไงยายไม่เสียเวลาเดินไปหยิบไม้เรียวคว้าไม้ขัดหม้อข้าวได้ก็ฟาดลงบนหลังหลานอย่างไม่นับเด็กผมแกละรู้สึกเจ็บมากกว่าทุกครั้งเขาพยายามยื้อแย่งไม้จากมือยายอ้อเดี๋ยวนี้เอ็งกล้าสู้ยายเหรอปีกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหมยายหยุดตีแล้วยืนหอบฮักๆด้วยเหนื่อยเด็กชายมองดูหน้าผู้เป็นยายอย่างโกรธแค้นแม้มิได้ร้องไห้หักน้ำตาของลูกผู้ชายก็ไหลรินอาบแก้มยายผมจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ยายกับผมทำบุญร่วมกันมาแค่นี้สิ้นสุดกันทีพูดจบก็ก้าวฉับเข้าไปในเรือนเพื่อจัดเตรียมข้าวของทนอยู่กับยายต่อไปอีกไม่ได้แล้วเจ็บทั้งกายปวดทั้งใจจนเหลือจะกล่าวยายรู้สึกเสียใจที่ทำรุนแรงกับหลานจนเกินกว่าเหตุคำพูดของหลานช่างเสียดแทงใจยายยิ่งนักต่อแต่นี้ไปใครเล่าจะมาหุงข้าวให้ยายกินตักน้ำให้ยายอาบจริงอยู่แม้ยายจะมีหลานถึง38 คนแต่ก็ไม่นึกรักและผูกพันกับคนไหนมากกว่าเจ้าผมแกละคนนี้อยากจะเข้าไปงอนง้อหากก็เกรงว่าหลานจะได้ใจจึงได้แต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่ในครัวไม่มีแก่ใจแม้จะหุงข้าวเพราะหม้อก็แตกไปแล้วเด็กชายเจริญเก็บเสื้อผ้าและหนังสือบรรจุลงในหีบใส่เสื้อผ้าทำด้วยหวายนึกตะขิดตะขวงใจที่จะต้องกลับไปอยู่บ้านบิดามารดากับพี่สาว9 คนที่ไม่คุ้นเคยกันด้วยจากมาอยู่กับยายเสียนานจนมีความรู้สึกว่าพี่น้องร่วมท้องเป็นคนอื่นครั้นจะไม่ไปก็เกรงจะเสียหน้าเพราะได้ลั่นวาจาออกไปแล้วรู้สึกปั่นป่วนในหัวใจคิดไม่ตกว่าควรจะทำอย่างไรดีหรือว่าจะทนอยู่กับยายต่อไปถ้าเช่นนั้นเขาก็ต้องทนให้ยายทุบตียายใจร้ายกับเขาเหลือเกิน
แค่ทำหม้อข้าวแตกลูกเดียวยายตีเหมือนเขาเป็นวัวเป็นควายทำอย่างกับว่าตีเขาแล้วหม้อข้าวมันจะกลับมาติดกันดังเดิมอย่างนั้นแหละเด็กชายอายุ12แกล้งประวิงเวลาให้เนิ่นนานเผื่อยายกลับใจเข้ามางอนง้อเขาจะได้ถือโอกาสไม่ไป40 นาทีต่อมาเขาก็ยกหีบหวายออกมาจากเรือนยายยังคงนั่งอยู่ในครัวเด็กชายมองออกไปที่ประตูรั้วหน้าบ้านเห็นพระภิกษุ5 รูปเดินเรียงแถวอย่างสงบเสงี่ยมผ่านไปยิ่งนึกถึงความผิดของตนที่ทำให้ยายไม่ได้ใส่บาตรวางหีบบรรจุเสื้อผ้าและหนังสือลงแล้วจึงเดินไปหายายนั่งลงกราบแทบเท้าพร้อมกล่าวคำขอขมาลาโทษยายครับผมเสียใจที่ทำให้ยายโกรธต่อแต่นี้ไปยายจะไม่ต้องโกรธผมอีกผมขอลาไปอยู่กับพ่อแม่คำพูดของหลานทำให้คนใจแข็งเช่นยายถึงกับร้องไห้โฮแล้วทั้งยายทั้งหลานก็โผล่เข้ากอดกันต่างฝ่ายต่างร้องไห้ดูน่าเวทนาไอ้หนูยายขอโทษที่ตีเองหนักไปหน่อยต่อไปนี้ยายจะไม่ทำอย่างนี้อีกเองอย่าทิ้งยายไปเลยนะหลานนะเด็กชายซ่อนหน้าแอบยิ้มทั้งกำลังร้องไห้ดีใจนักที่ยายพูดในสิ่งที่เขาอยากให้พูดผมเสียใจที่ทำหม้อข้าวแตกยายเลยไม่ได้ใส่บาตรหลานชายตีหน้าเศร้าไม่เป็นไรหรอกไอ้หนูหม้อข้าวยายซื้อใหม่ได้แต่หลานยายมีคนเดียวหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ยายช่างเปรียบเทียบใครว่ายายมีหลานตั้ง38 คนหลานชายแย้งและหยุดร้องไห้ก็ไม่รู้จะร้องไปทำไมในเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่ยายไม่คุ้นกับหลานคนอื่นๆบางทีก็เลยคิดว่ามีเองอยู่คนเดียวยายตอบตามจริงผมก็เหมือนกันถ้าให้กลับไปอยู่กับพ่อแม่ผมก็ไม่คุ้นกับพวกพี่ๆคงไม่มีความสุขเหมือนอยู่กับยายเด็กชายพูดออกไปแล้วก็นึกเสียใจไม่น่าบอกความลับให้ยายรู้อย่างน้อยๆก็เก็บไว้เป็นเครื่องต่อรองเวลาที่ถูกยายเคี่ยนแปลว่าเองก็ไม่อยากไปจากยายใช่ไหมคนชื่อจางเกิดความรู้สึกว่าตนนั้นเป็นต่อแต่ถ้ายายตีผมแบบนี้อีกผมก็จะไปทั้งที่ไม่อยากไปหลานชายพูดจริงจังยายให้สัญญาว่าจะไม่ลุกแก่โทสะเช่นนี้อีกเอาละประเดี๋ยวเราอุ่นข้าวเย็นกินกันสายๆค่อยออกไปซื้อหม้อข้าววันนี้วันโกนเอ็งไม่ต้องไปโรงเรียนไม่ใช่หรือครับแล้วพรุ่งนี้ยายต้องไปค้างที่วัดอีกหรือเปล่าเด็กชายถามเขานัดกับเพื่อนไว้แล้วว่าจะไปเล่นทอยกองกันก็คงต้องขโมยเงินกลมของยายไปขายอีกครั้งไม่เช่นนั้นก็ไม่มีเงินทำทุนไปสิหลานถึงจะออกพรรษาแล้วก็ต้องไปอย่างน้อยๆก็ได้สงบจิตสงบใจในวันอุโบสถคนแก่ก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งชีวิตใกล้ความตายเข้าไปทุกวันจึงต้องสะสมคุณงามความดีเข้าไว้จะได้เป็นเสบียงในการเดินทางต่อไปในปรโลกสิ่งที่ยายพูดหลานชายไม่เข้าใจเท่าใดนักหากก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจเพียงแต่รู้ว่าพรุ่งนี้ยายจะไปอยู่วัดก็พอใจแล้วปกติยายจะไปนอนวัดทุกวันพระเว้นเสียแต่ว่าเจ็บไข้ไปไม่ไหวจึงจะงดเด็กชายจุกกับเด็กชายโก้พากันเดินลัดเลาะมาตามคันนาเพื่อจะไปบ้านเด็กชายผมแกระคนทั้ง3นัดแนะกันจะไปเล่นทอยกองกับเด็กอื่นๆที่ท้ายตลาดเมื่อเดินผ่านป่าละเมาะเด็กชายจุกมองไปเห็นชายผู้หนึ่งกำลังทำยงโย่ยงหยกอยู่ที่บั้นท้ายควายเผือกจึงบอกเด็กชายโก้ให้ดูเฮ้ยโก้เอ็งดูอะไรนั่นสิตาคนนั้นกำลังทำอะไรน่ะเด็กชายโก้มองตามแล้วว่าอ๋อตาช่วยหมอนี่ชอบปี้ควายพวกข้าแอบดูกันเป็นประจำแกมีควายอยู่ฝูงหนึ่งทั้งอีเผือกอีดำโดนแกข่มขืนมาแล้วทั้งนั้นเด็กชายโก้เล่าถึงการกระทำของนายช่วยว่าแบบนี้ก็แย่สิเราไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ปรับไหมแกดีไหมเด็กชายจุกชวน
อย่าเลยประเดี๋ยวเจ้าแกละมันจะคอยเราเข้าไปยั่วให้แกอายเล่นดีกว่าแล้วคนทั้งสองก็เดินเข้าไปใกล้เด็กชายจุกตะโกนใส่ว่าลุงทำอะไรน่ะไอ้อายผีสางเทวดาบ้างหรือไงนายช่วยตกใจที่มีผู้รู้เห็นการกระทำอันน่าปัสสีของตนแซงทำเป็นโมโหโกรธาด้วยการกระโดดลงจากบั้นท้ายควายเผือกตะโกนด่าไปว่าไอ้พวกเด็กเวรพวกมึงมาทำอะไรอยู่แถวนี้พ่อแม่มึงไม่สั่งไม่สอนหรือยังไงเมื่อถูกด่าเด็กทั้งสองรู้สึกโกรธจึงตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรงไม่แพ้กันพวกข้ามาแอบดูคนจันไรมันข่มขืนควายน่ะสิเด็กชายจุกนำก่อนพ่อแม่แกสอนให้เอาควายทำเมียหรือไงเด็กชายโกะด่าบ้างนายช่วยโกรธหัวฟัดหัวเวียงชี้หน้าด่าเด็กทั้งสองด้วยถ้อยคำหยาบคายข้าจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ปรับไหมแกเด็กชายโกะขู่เมื่อรู้ว่าเจ้าสองคนนี้หัวหมอนายช่วยก็ใจเสียกระนั้นก็พูดกับเด็กทั้งสองว่าพวกมึงอย่ามาหาเรื่องกับกูหน่อยเลยเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามายุ่งกับเรื่องของผู้ใหญ่อีเผือกอีดำพวกควายกูจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของกูเฮ้ยจริงของแกว่ะเราไปกันเถอะเด็กชายโกะชวนแล้วคนทั้งสองจึงพากันเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของเด็กชายผมแกละเวลาใกล้เที่ยงนายพวงรู้สึกหิวข้าวจนตาลายเขาตื่นตั้งแต่ตี 4แบกไถจูงควายไปนาแต่ดึกแต่ดื่นแล้วก็ลงมือไถนาตั้งแต่ตี 5นางพึ่งเมียเขาจะนำข้าวมาส่งตอนสายๆขณะนี้ก็จวนเพลแล้วยังไม่เห็นนางมาบุรุษวัย40รู้สึกหงุดหงิดขัดเคืองด้วยทั้งหิวทั้งเหนื่อยครั้นเห็นคนเป็นเมียหาบสะแรกเดินมาแต่ไกลก็ใจชื้นกระนั้นเมื่อนางมาถึงก็อดด่ามิได้มัวทำอะไรอยู่ไม่รู้หรือไงว่ากูหิวจนแสบท้องแล้วนางพึ่งมาเหนื่อยเมื่อถูกคนเป็นผัวด่าก็อารมณ์เสียจึงโต้ไปว่าข้าก็เป็นได้นอนแผ่อยู่นี่นะไปทำบุญที่วัดกลับมาถึงก็รีบจัดข้าวปลามาให้แกนี่แหละมึงห่วงพระมากกว่าผัวหรือยังไงทำไมไม่ไปเป็นเมียพระเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปล่ะคนเป็นผัวพูดพันๆเพราะความหิวนี่อย่าเอานรกมาให้ข้านะนางพึ่งว่าพลางจัดสำรับกับข้าวให้สามีนายพวงเห็นข้าวที่อัดไปในหม้อใบเล็กมีปริมาณน้อยคงจะไม่เพียงพอกับความหิวก็ให้ฉุนเฉียวหนักขึ้นคว้าไม้คานได้ก็ตีเมียเป็นการใหญ่นางพึ่งพยายามต่อสู้ป้องกันตัวหากก็สู้แรงสามีไม่ไหวตายสิเถอะมึงนายพวงพูดพร้อมกับใช้ไม้คานฟาดไปที่ต้นคอภรรยาเต็มแรงนางพึ่งล้มลงแน่นิ่งไปเป็นเวลาเดียวกับที่เด็กชายทั้ง3กลับจากเล่นทอยกองเดินผ่านมาเห็นเข้าจึงวิ่งเข้ามาห้ามหากว่าช้าไปเสียแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไปตีนะพึ่งเขาอย่างนั้นเกิดเขาตายไปจะว่ายังไงเด็กชายจุกต่อว่านายพวงเพิ่งจะได้สติวิ่งเข้าไปกอดเมียพลางร่ำไห้พึ่งเอ็งอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งทิ้งข้าไปช่วยกันหามไปที่สุขศาลาดีกว่าเด็กชายโกะแนะนำเด็กชายเจริญเอามืออังที่จมูกของนางพึ่งแล้วพูดว่าน้าพึ่งตายแล้วเท่านั้นเองนายพวงก็ร้องไห้โฮโฮกอดศพเมียไว้แน่นมีเรื่องอะไรกันนักหนาถึงกับต้องฆ่าแกงกันอย่างนี้เด็กผมแกละถามข้าโมโหหิวเลยทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนายพวงพูดเสียงปนสะอื้นเด็กชายทั้ง3ช่วยกันจับคอผู้ตายหมุนดูปรากฏว่าหมุนได้รอบทิศคอหักตายเด็กชายจุกลงความเห็นณพวงต้องติดตารางเด็กชายโกะว่านายพวงถึงกับคอตกรู้สึกสมองตื้อตันจนคิดอะไรไม่ออกเขาไม่อยากติดคุกลูกๆจะอยู่กันอย่างไรในเมื่อแม่ก็มาตายพ่อก็ไปติดคุกในที่สุดจึงพูดกับเด็กทั้ง3ว่าพวกเองช่วยข้าด้วยอย่าให้ข้าต้องไปติดคุกเลยนึกว่าสงสารลูกๆข้าเถอะเขาวิงวอนบอกว่าเป็นลมตกคันนาคอหักตายดีไหมนายพวงเสนอดี3เสียงรับขึ้นพร้อมกันจากนั้นคนทั้ง4มีผู้ใหญ่1เด็ก3
จึงช่วยกันหามศพนางพึ่งตรงไปยังวัดตึกราชาเพราะใกล้บ้านนายพวงน้าน่าจะมีค่าปิดปากพวกผมบ้างเด็กชายโก้เอ่ยขึ้นขณะช่วยกันหามศพไปใกล้จะถึงวัดเรื่องสลักสำคัญอย่างนี้มันต้องมีค่าปิดปากเอาเถอะข้าจะให้เองคนละ10 สตางค์นายพวงรีบบอกคิดว่าเสียเงินก็ยังดีกว่าไปติดตารางเด็กชายเจริญรู้สึกพึงพอใจกับข้อเสนอของคนที่กลายเป็นฆาตกรเพราะวันพระหน้าเขาจะได้มีเงินเล่นถอยกองโดยไม่ต้องขโมยเงินกลมในกระบอกไม้ไผ่ไปขายขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีคุณของพระแก้วเจ้าทั้ง3พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดมาเป็นคนคุณของครูบาอาจารย์ผู้ให้กำเนิดวิชาความรู้บุญศีลบุญทานที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำในเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระธาตุเจ้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่พระธาตุเจ้าจังหวัดลำพูนหฤพูนชัยพระธาตุเจ้าลำปางหลวงจังหวัดลำปางพระธาตุเจ้าดอยจ้อแฮจังหวัดเมืองแป้พระธาตุเจ้าขิงแกงแจ้แห้งจังหวัดน่านพระธาตุเจ้าดอยตุงจังหวัดเชียงรายพระพุทธรูปเจ้าพระเจ้าตนหลวงจังหวัดพะเยาพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนในล้านนาไทยตลอดถึงครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านสาธุชนผู้รับฟังรายการทุกท่านกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตะมังมาแล้วเน้อเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงในบ้านมาถึงในเฮือนมาถึงที่นอนมาถึงในสุดในมุ้งมาถึงครัวไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถในลามาถึงกาดถึงรีมาถึงกุฏิที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเปิดวิทยุรับฟังอยู่เวลานี้เมื่อธรรมะกระจายค่อยบ้านค่อยเมืองแล้วคนเฮาจะมีความสุขบานหวานใจต่างคนประพฤติอยู่ในศีลต่างคนกินอยู่ในธรรมธรรมคุณ6มีอะไรบ้างตุลุงก็บ่ได้ตอบสกรรมตวาเพราะว่าได้จนยงต้นอย่างได้บ่แต้วันนี้ก็ขอให้เจ้าของปัญหารับฟังเถอะเน้อ
พื่อจะเอาไปเนี่ยอย่างบ่ฮู้ธรรมคุณ6ข้อนั้นมีใจความว่าข้อหนึ่งสวากขาโตภควตาธัมโมสวากขาโตภควตาธัมโมแปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสวากขาโตภควตาธัมโมข้อที่หนึ่งแปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเพราะว่าพระองค์บ่ได้จุบ่ได้ไล่บ่ได้หลอกบ่ได้ลวงไผคือคนกู่คนได้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเพื่อโดยตามนั้นแล้วจะบ่ผิดบ่มีพิษบ่มีภัยหยังกับไผยิ่งหูเต้าใดยิ่งประพฤติปฏิบัติธรรมเต้าใดยิ่งมีคุณประโยชน์เท่าอันคุณประโยชน์นี้บ่ใช่เฉพาะตัวตนบ่ใช่เฉพาะครอบครัวเป็นประโยชน์กับโลกเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองจำไว้เนอะข้อที่หนึ่งสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วข้อที่สองว่าสันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโกสันทิฏตัวทอทหารสระอิแล้วก็ตอปักตักทิโกนี่คือถอฐานสระอิสันทิฏฐิโกแปลว่าผู้ใดผู้ได้บรรลุธรรมจะพึงเห็นด้วยตนเองผู้ได้บรรลุธรรมจะพึงเห็นได้ด้วยตนเองคือหมายความว่าคนใดปฏิบัติจะหูคนเดียวพึงบรรลุเห็นได้ตนเองจะหูคนเดียวบ่ต้องไผ่หูไผ่หานตัวคุณงามความดีที่บรรลุได้ปฏิบัติมาเป็นสันทิฏฐิโกผู้บรรลุพึงเห็นด้วยตนเองหมายความว่าคนเอาตึงวันนี้ทำดีเพื่อจะให้คนอื่นได้หูได้หันอันนั้นเป็นความผิดความที่ยังบ่ถูกต้องเด้อคนใดได้หูได้หันจะหูเองหันเองว่าผลของการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเชื่อใดข้อที่สามว่าอากาลิโกออ่างกอกาสระอาลอลิงสระอิอากาลิโกแปลว่าไม่ประกอบด้วยการคือหมายความว่าจะปฏิบัติเวลาใดก็ได้เมื่อวันก็ได้เมื่อคืนก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้อยู่กับหมู่กับคณะก็ได้ทำคำสอนในทางพระพุทธศาสนานี้บ่เลือกเวลาบ่เลือกกาละการที่พ่อออกแม่ออกญาติกาทั้งหลายฟังเวลานี้ก็ชื่อว่าเฮาปฏิบัติธรรมอยู่ไม่ประกอบด้วยการคือประกอบด้วยกาลเวลาเรียกว่าอากาลิโกข้อที่สี่ว่าเอหิปัสสิโกเอหิปัสสิโกสระเอออ่างหอหีบสระอิปอปามหานากาศสอเสือสองตัวสระอิเอหิปัสสิโกแปลว่าควรเรียกให้มาดูมาพิสูจน์มาศึกษาอย่างตุลุงออกอากาศถึงวันเนี่ยเรียกฮือมาพอเรียกมาฮือดูเรียกมาฮือศึกษาเราเรียนกวยมันได้ผลเท่าใดดังที่มีคนหลายคนโทรศัพท์มาบอกว่าครอบครัวของผมครอบครัวของหนูบัดเดี๋ยวนี้มีความสุขแล้วเข้าใจกันดีระหว่างพ่อผัวแม่ผัวพ่อเมียแม่เมียระหว่างกับผัวกับเมียระหว่างลูกกับพ่อกับแม่หลานกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเจ้าบ้านเจ้าจองเข้ากันดีอันนี้แล้วว่าเอหิปัสสิโกควรเรียกให้มาดู
มาพิสูจน์ให้มาศึกษาคือผู้ที่อธิบายธรรมห้องคนที่ยังกำลังรับไหลอยู่เพื่อมาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมมาเรียนธรรมอันนี้เป็นข้อ4เนอะสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกข้อที่5ว่าโอปะนะยิโกโอปะนะยิโกแปลว่าอันบุคคลควรน้อมเข้ามาในตนอันบุคคลควรน้อมนำมาเข้าในตนคือพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยโอปะนะยิโกเนี่ยคือบุคคลควรนำมาใส่ตนนักๆแล้วจะได้เป็นคนที่มีราคาเป็นหัวหน้าเป็นนายคนหัวหน้าคนเป็นลูกจ้างคนอันนี้ควรน้อมเข้านำมาใส่ตนนักๆเพราะว่าจะได้ปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นโอปะนะยิโกข้อที่5อันบุคคลควรน้อมนำมาเข้าใส่ตนเป็นคนที่บ่ได้นำเอาธรรมะมาใส่ตนย่อมจะมีการประท้วงอย่างที่เมื่อตะวาลงข่าวในหนังสือพิมพ์นักโทษปากันประท้วงเผาหั่นเผานี่ในเรือนจำเพราะว่าหัวหน้าคนที่กำกระบองนั้นบ่มีคุณธรรมข่มเหงกันล้ำไปข่มเหงน้ำจิตน้ำใจกันล้ำไปเมื่อทนบ่ได้แก่เหลืองแห้งย่อมจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในธรรมข้อนี้ว่าโอปะนะยิโกบุคคลควรน้อมนำมาเข้าใส่ตนนักๆเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียควรน้อมนำมานักๆและข้อที่6ว่าปัจจตังเวทิตตโพวินยูหิติปัจจตังเวทิตตโพวินยูหิติโอปะนะยิโกแล้วก็ข้อที่6ว่าปัจจตังเวทิตตโพวินยูหิติแปลว่าอันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตนวินยูชนนี่หมายถึงคนทั่วไปพึงรู้โดยตนเองว่าตนมีคุณธรรมมอกใดบ่มีคุณธรรมมอกใดคือรู้เอาด้วยเองอย่าไปคิดว่าทำบุญเพื่อให้คนอื่นหันเพื่อให้คนอื่นรู้เพราะฉะนั้นคนจึงบัดจ้างปฏิบัติธรรมก็เลยมาบ่นพนธนาว่าทำดีบ่ได้ดีอันยังก็ทำประตกประเสี่ยงเขายังมหันดีตัวเตื้ออันนี้ตามหลักของธรรมว่าการทำดีเพื่อคนอื่นนั่นคือทำผิดแล้วบ่ถูกแล้วให้ปฏิบัติตามหลักธรรมเนี่ยคือปัจจตังเวทิตตโพวินยูหิติคือวินยูชนคนทั่วไปพึงรู้เฉพาะตนดีกับบดีก็จะหู้ที่ตนเองและจะมีความสุขบานหวานใจมีหลายเรื่องหลายราวเพราะว่าวินยูชนหู้เองเวลาก็ล่วงเลยมาแล้ววันนี้จะได้นำเอาทุก10ประการมาบรรยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังต่อ1สภาวะทุกข์ประจำสังขารคือการเกิดการแก่การตาย2นิพกินกาทุกข์เพราะความโศกเศร้าเสียใจปริเทวทุกขโทมนัสอุปยาต3นิพัทธทุกข์เนืองนิดทุกข์เป็นเจ้าเฮือนได้แก่ความหนาวความร้อนหิวข้าวหิวน้ำหิวข้าวกระหายน้ำปวดอุจจาระปัสสาวะอันนี้เรียกว่านิพัทธทุกข์ข้อที่4ว่าพญาธิทุกข์คือเวทนาต่างๆตามสมมุติฐานมีอวัยวะอันเป็นเจ้าการไม่ทำหน้าที่คือทุกข์เพราะพยาธิอู้กันง่ายๆข้อที่5สันตาปทุกข์คือทุกข์ด้วยความร้อนรุม
ทุกข์ร้อนได้แก่ความกระวนกระวายใจถูกไฟกิเลสเผาผลาญราคะโทสะโมหะเผาอยู่ตลอดเวลาเกิดความทุกข์ขึ้นวันนี้จะได้นำเอาข้อที่6โดยคำว่าวิปากทุกข์หรือวิบากทุกข์ทุกข์เพราะผลของกรรมได้แก่วิปฏิสารคือความร้อนใจการเสวยอารมณ์หรือถูกลงอาญาความชิบหายความตกยากและความตกอบายอันนี้เรียกว่าวิปากทุกข์ทุกข์ผลของกรรมทุกผลของกรรมผลของกรรมนั้นก็คือกรรมแปลว่าการกระทำถ้าทำดีก็มีความสุขครอบครัวดีด้วยกันแปลงอกแปลงใจเข้าหากันผัวก็แปลงเมียก็แปลงเข้าหากันเพราะไอ้ยังที่เกิดขึ้นมาตึงวันเพราะคนทั้งนั้นแปลงไปมันขึ้นมาถ้าเฮาบ่แปลงบ่ไปมันขึ้นมามันก็บ่ทุกข์บ่สุขไอ้อย่างซะอย่างถ้าแปลงมันขึ้นมาแล้วมันก็ย่อมเสวยกรรมคือการกระทำบอกว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมปัจจุบันหรือว่าอดีตกรรมกรรมแต่ชาติก้องปางก้อนทำเมื่อตะวาทำเมื่อตะวันซืนทำปัจจุบันหมู่นี้คือผลกรรมเรียกว่าวิปากทุกข์หรือวิบากทุกข์นั่นเองปอปากับบอใบไม้นี่เอาแทนกันได้ปาปะก็ว่าบาปบอสระอาปอปาก็ว่าบาปปาโปก็คือบาปเอามาแทนกันได้เป็นบางที่บางคราวอันนี้เปิ้นฮื้อระวังไว้ว่าผลกรรมมันจะมีความเดือดร้อนเสวยอารมณ์ที่สร้างมาถูกลงอาญาความชิบหายความตกยากและตกอบายหมู่นี้เป็นทุกข์ทั้งนั้นคือผลกรรมที่กระทำมาถ้าทำดีผลกรรมดีก็จะตกลงมาใส่เฮาถ้าทำบ่ดีผลกรรมคือความบ่ดีก็จะตกมาถึงเฮาคนเฮาจะมีความทุกข์เยอะอีเหมือนกันกูคนสมมติง่ายๆว่าบ่มีลูกใครได้ลูกสักคนลูกคนเดียวถ้ามันหลุดตีนหลุดมือเหียมันบ่ดีไปเหียบ่มีที่เปิ้งเอาแถมคนหนึ่งเป็น2 คนเมื่อได้ลูกมาแล้วป้อออกแม่ออกบ่อุ้ยแม่อุ้ยป้อนานป้อน้อยพี่ป้านะอาไผ่ว่ามันมีความสุขพ่องสุขสบายใจเมื่อหัวทีตาอันเมื่อเกิดออกมาถ้าได้ลูกแม่ยิงเกิดออกมาถ้าได้ลูกปวดใจเกิดออกมามันสมใจอยู่ไปมันเป็นไปด้วยความทุกข์ทั้งนั้นต้องพอกวายดูแลเอานมมือกินเอาป้อนอาหารให้กินเอาอาบน้ำเอาป้อนเข้า7 ขี้ 7 นิ้วอันนี้เป็นวิบากทุกข์ทั้งนั้นพอใหญ่หน้ากาบานมาแถมสักน้อยหนึ่งแต่งเนื้อแต่งตัวเสาะผ้าผ่อนต้อนสบายมาให้เขาพอเอาไปฝากก็ทุกข์ต้องเอาไปส่งต้องเอากลับคืนมาหรือจ้างรถจ้างลาต้องเสียเงินเสียทองเสียเงินก้าที่เปิ้นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบางคนนี่เสี่ยงจะเป็นแสนเป็นล้านถ้าเอาซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงเราจะได้กำไรขึ้นอันนี้เลี้ยงแล้วบ่ได้กำไรอย่างสักอย่างอันเนี้ยคือตัววิบากคือผลของกรรมใหญ่มาแล้วถ้าดีก็ยังแขวนไว้เฮียนเก่งเนี่ยยังก็ได้รางวัลพ่อแม่ก็สบายใจผลสำเร็จของลูกคือผลสำเร็จของพ่ออย่างตี้ละอ่อนมันวิ่งได้เรียนมาเปี้ยป้อมันก็เป็นผลสำเร็จอันนี้ก็ยังแขวนไว้บัดเนี้ยยังสักยัง
ปากันกินเหล้ากินยาวันดีขึ้นดีกำมีดไล่ฟันเปิ้นตำบ้านตำจองอันนี้ก็เกิดความทุกข์ขึ้นเรียกว่าวิปากทุกข์เพราะฉะนั้นขอฮือปอกออกไม่ออกได้จดจำว่าวิปากทุกข์นี้คือทุกข์คือผลกรรมได้แก่ความวิปฏิสารคือความฮ้อนใจการเสวยอารมณ์หรือว่าถูกลงอาญาไปถูกคอกถูกขังหรือว่าทำที่บ่ถูกในที่สุดมาก็เกิดความเดือดร้อนคือความฉิบหายความตกยากและความตกอบายอันนี้เป็นผลวิบากทั้งนั้นเปิ้นเนี่ยการบัญญัติการโดยเปิ้นอันนี้ก็เป็นวิบากกรรมเจือใดเจือหนึ่งแล้วกินอยู่ใจอยู่ตึงวันบัดจังบัดย่างหมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นวิบากทุกวิบากนี้คือผลของกรรมที่คนเฒ่าคนแก่จังว่าเป็นวิบากเป็นกรรมยมุหุเจ็บหัวเข่าบ่หายสักเตื้อมันบ่หายเพราะว่าเฮาใจมันนักลำไปใจเมื่อน้อยๆมาแล้วเมื่อหัดเดินแล้วจนพออายุขึ้นมาแล้วก็จนเฒ่าจนแก่ข้อไขข้อมันหมดอันเนี้ยเป็นวิบากวิปากทุกข์ทุกข์เป็นผลกรรมเพราะเอาใจบากกุดแห่งเจ้าหาบหามอะหยังเปิ้นเอาบ่แปะเฮาเอาแปะบางคนนี่หาบเมี่ยงถึงสองต่างก่อนงัวเมี่ยงหลุดออกหลังงัวหาบเมี่ยงไล่โดยโกนงัวคือเฮาใจมันนักอันนั้นคือผลของกรรมที่เฮาได้กระทำมาก็เลยทำมือหัวเข่าของเฮามันเจ็บมันปวดนักไถให้ไถนากาบกให้บกส่วนกาหมู่นี้เอาใจอวัยวะมันนักเกินไปมันก็ต้องเป็นเจ้าอันคนที่อยู่ต่ำในหัวในเวียงเฝ้าของขายเฝ้าครัวขายนั่งอยู่ฮะนะอิงก็บ่ได้อิงหลังกองไปเพราะผลของกรรมคือการกระทำที่ได้มานั่งบ่มีที่อิงตาก็เป็นวิบากของกรรมคือเอาพอนักเพ่งนักดูนักมันก็เกิดเป็นผลจะอี้ขึ้นมาไปถูกคอกถูกขังเอาจะไปบ่นว่าเป็นแต่กรรมแต่เวรก็บ่ใช่คือเอาได้สร้างมาแต่ปางก่อนก็เลยได้รับผลของกรรมที่เขาว่าเนี่ยอันนี้เปิ้นว่าเป็นวิบากทั้งนั้นวิปากกระทำอันนี้แปลว่าวิปากทุกข์แปลว่าผลของกรรมที่ได้กระทำมาเพราะฉะนั้นถ้าไผ่หูตันอย่าไปบ่นใจไปเดือดมันบ่นเต้าใดเดือดเต้าใดมันก็บ่หายเจ็บหายปวดเขาจะต้องรับกรรมมันต่อไปบางคนเตื้อมานั่งอู้กับตัวลุงอู้ไปอู้มาผลาดผเลดลูกมันบ่ไหวนะตัวลุงนะมันปวดหัวเขาบีบโดยเพราะเหตุเป็นผลกรรมที่ได้สร้างมาแต่อดีตบ่ต้องจาดปางก่อนแต่จาดปางก่อนก็ยังมีอยู่วันนั้นไปอ่านหนังสือพิมพ์ละอ่อนเป็นคอเงียงไปโดยตู้เจ้าละอ่อนไม่ยิงก็มีปอดจายก็มีติ้วเป็นโตไปโดยตู้เจ้าไปเอาเข้าของเจ้าสถานต่างๆสปายถงไปโดยพอมาถึงวัดตู้เจ้าก็แบ่งพอแบ่งแล้วก็เอาไปพ่อแม่กินโดยพ่อแม่ก็ได้อาศัยลูกคอเงี่ยงแล้ววิทยากรถามว่าเธอทำไงคอเงี่ยงได้ยินพ่อบอกว่าแม่บอกว่าจาดก่อนนะได้หักคอสัตว์หักคอที่กุ่งในกลางหักคอกวางในกลางหักคอไก่ในกลาง
ชาตินี้วิบากผลที่ได้ทำมาในชาติแล้วก็ทำให้ของอขอกดซื่อจะได้ก็ตึงบ่ซื่อยังกดอยู่บางคนหูหนวกออกจากท้องแม่มาก็มีเพราะผลกรรมที่ตัวได้กระทำมาในอดีตชาติบางคนตาเสียตั้งแต่ท้องแม่ออกมาก็มีมาเสียเมื่อรุนก็มีเพราะผลกรรมเฮาทำไปเฮาบ่ฮู้สึกตัวแต่ว่าเวลากรรมมาสนองวิบากมาสนองแล้วเฮาจึงฮู้สึกว่าผลของกรรมนั้นมาสนองวิบากของภัยของมันผลกรรมของภัยของมันเพิ่นอยู่ดีๆกันตัวไปอยู่ในคอกในเรือนจำเพราะว่าวิบากกรรมผลกรรมมาสร้างมาถ้าเฮาอยู่ดีๆบ่เป็นหยังมันก็บ่มีปัญหาข้อนี้เปิ้นเสนอมาเพื่อให้ผู้ฟังทั้งหลายบอกว่าเป็นตุเจ้าพนายปลดจ่ายไม่ยิงจะเป็นพ่อค้านายขายเป็นคนทำให้ทำสวนเป็นหัวหน้าคนเป็นเพียทหารตำรวจหัวหน้าคนเป็นนายของคนพยายามอย่าไปสร้างกรรมที่บดีไว้มันจะมาสนองตัวเก่าโมลุนถ้าสนองแล้วเฮาจะเถียงมันบ่ได้บางคนก็น่าสงสารน่าอินดูเอาไปตัดไปบันก่ออย่างนั้นน่ะจะให้มันเตียวดีเหมือนเก่ามันก็บ่ได้พอจะบรรเทาไปได้อาจจะไปหักคอเขียดคองูอาจจะไปงอติ่นเป็ดติ่นไก่อย่างโมหะเกิดมาชาตินี้ผลกรรมผลวิบากที่ได้สร้างมาแล้วจึงสนองคนใดที่ยังมีอาการ32ครบบริบูรณ์ก็นับว่าเป็นโชคของเฮาเมื่อโชคมาถึงเจืออี้แล้วเฮาควรกระทำบำเพ็ญต่อสิ่งที่มีสาระมีประโยชน์เพื่อหนึ่งตั้งร่างกายก็ไปบะใบเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นไล่ตุบบุบตีไล่ฆ่าไล่แทงไปลักไปจกไปเล่นจู้สู่ผัวเปิ้นเมียเปิ้นเพราะว่าเฮาดีแล้วมีอวัยวะครบบริบูรณ์แล้วจะไปสร้างกรรมสร้างเวรไว้บางเตื้อเฮาก็น่าเสียใจลูกสาวเกิดมายังบัดตันอย่างเตื้อโดนเปิ้นข่มขืนเนี่ยแล้วหมดอนาคตของลูกสาวเพราะอะหยังเพราะในชาติก่อนเฮาบ่ฮู้เฮาอาจจะไปข่มขืนเปิ้นก็ได้เนี่ยมาสนองตัวเก่าเมื่อรุนลูกเกิดมาเป็นปากบิดปากเบี้ยวเฮาก็บ่ฮู้ว่าชาติก่อนเฮาได้ทำอะไรอย่างไว้ผลที่สนองแทนที่จะไปสนองลูกไปสนองแม่สนองพ่อปุ้นเสียบ่ได้กินบ้ากินแหงตะกรรมจำเป็นได้พ่อได้กวยกุ้มเท่าเต้าตายหรือบ่อย่างอันก็ยูเข้าไปวัดเถียเอาฮื้อตุเจ้าเลี้ยงเหียเป็นต้นฝากไว้เนอปอออกแม่ออกวันนี้ได้ถึงข้อที่6แล้ววิปากทุกข์ทุกข์เพราะผลกรรมที่ได้กระทำมาได้แก่ความวิปฏิสารคือเดือดร้อนฮ้อนใจความฮ้อนอกฮ้อนใจกระวนกระวานใจเปิ้นยิ้มแย้มแจ่มใสเฮาบ่ม่วนการเสวยอารมณ์ต่างๆที่มันบ่ดีถูกลงอาญาความชิบหายเกิดขึ้นในบ้านในจองในหอในเรือนของเฮาบ้านแตกสลายขาดและมีความอดความอยากมีความตกอบายอันนี้แล้ววิปากทุกข์แล้ววันต่อไปตุลงจะได้นำไปเสนอแถมว่าสหคตทุกข์แปลว่าทุกข์เต็มไปด้วยกำกับกันทุกข์ที่มากับจากวิบูลผลแล้วก็อาหาระปริยติทุกข์ทุกข์เพราะการกินข้าวกันกินน้ำกินของพิษเอามาลงหมู่นี้เป็นต้นเอาละเนอยกมือไหว้เนอตุลงจะปั่นปอนแล้วอายุวัฏโก
ธนวัตโกสิเลวัตโกญัจจวัตโกพละวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาทุกขโลคาพยาเวลาโสกาจตุจุปตวาอเนกาอันตรายาปิบินัสสตุจเตจสาใจญะสิทธิตนังลาพังโสถีภกัญญังสุขังพลังสิริอายุจวโนจะโพคังวุธิจยะสวาสตาวาสาจะอายุจจีวสิทธิภวันตุเตวุธาปจายิโนจตารโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เพราะฉะนั้นองค์มรรคทั้ง8เนี่ยนะถ้าหันดูจิตดูใจนะเราสามารถทำองค์มรรคทั้ง8เนี่ยให้บริบูรณ์ได้ด้วยการที่เรามีสติคอยรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองการที่เราคอยรู้จิตใจของตัวเองนั่นคือการเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเรารู้ทันกิเลสรู้ทันกุศลที่เกิดขึ้นในใจเรามันจะบงการความคิดของเราเรารู้ทันเนี่ยเราก็จะได้สัมมาสังกัปปะมันจะบงการคำพูดของเราเรารู้ทันนะเราก็ได้สัมมาวาจามันจะบงการการกระทำนะกิเลสจะบงการการกระทำเรารู้ทันนะเราก็จะได้สัมมากัมมันตะนะสัมมาอาชีวะนะตรงนั้นทั้งหมดนะคือการเจริญสัมมาวายามะนะแล้วการที่เรามีสติคอยรู้จิตใจตัวเองนั่นก็คือการเจริญสติปัฏฐานหรือสัมมาสตินะแล้วเราเจริญสัมมาสติไปเรื่อยๆนะตรงที่เรารู้สภาวะถูกต้องปั๊บเนี่ยสัมมาสมาธิก็จะเกิดขึ้นเองสัมมาสติเกิดบ่อยๆในส่วนสัมมาสมาธิก็แข็งแรงขึ้นเราดูตัวเราเองนะถึงเรายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลเราภาวนาทุกวันสม่ำเสมอเรารู้สึกไหมจิตมันมีกำลังขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติทียิบเลยนะไม่ต้องกลัวว่าจิตจะไม่มีกำลังหรอกจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงมีกำลังขึ้นมาพอจิตตั้งมั่นแล้วอย่าตั้งอยู่เฉยๆหน้าที่เราที่เราเรียนมาจากสัมมาทิฏฐิคือเรายังต้องลดละกิเลสนะต้องต่อสู้เอาชนะตัณหาเพราะฉะนั้นถ้าเราจิตมีสมาธิแล้วทรงตัวเฉยสงบสบายอยู่ไม่ได้ชนะกิเลสตัณหาตรงไหนเลยงั้นตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะเป็นไกด์ไลน์ให้เรานะรู้ว่าเราจะไปทางไหนนะแล้วเวลาลงมือปฏิบัติเนี่ยเราจะวัดความคืบหน้าของตัวเองได้นะเราสามารถลดละกุศลได้มากขึ้นไหมเราสามารถเจริญกุศลได้มากขึ้นไหมอย่างแต่เดิมเคยหลงนานเราหลงสั้นลงนะอย่างนี้ถือว่ากุศลเราเจริญขึ้นสติมันไวขึ้นเนี่ยฝึกตัวเองนะมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองมันจะครอบคลุมการปฏิบัติในองค์มรรคทั้งหมดเลยนะสามารถทำได้เมื่อเราเจริญอยู่ในมรรคเนี่ยนะยังไม่ใช่ตัวอริยมรรคหรอกนะที่เราหัดที่เราฝึกเนี่ยเขาเรียกว่าบุพภาคมรรคเป็นเบื้องต้นที่จะให้เกิดอริยมรรคตอนที่อริยมรรคเกิดนั้นนะมันเกิดชั่วขณะจิตเดียวนะในขณะนั้นรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธหรือแจ้งพระนิพพานนะก็เกิดอริยมรรคขึ้นเกิดในขณะเดียวนั้นแหละไม่ได้หลายขณะหรอก
แต่ว่าตอนที่เราสะสมเนี่ยเราสะสมกัน7 วัน 7 เดือน 7 ปีนี่แหละศึกษาไปปฏิบัติดูไปนะซ้ำๆนะแล้วตอนที่มันเกิดอริยมรรคจริงๆเนี่ยมันเกิดชั่วขณะเท่านั้นแหละงั้นที่เราเจริญอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ใช่เจริญอริยมรรคนะเราเจริญบุพภาคมรรคนะเราทำเบื้องต้นให้เกิดอริยมรรคสรุปง่ายๆนะรู้นะว่าเราภาวนาเนี่ยเพื่อจะพ้นจากอำนาจของตัณหาจิตใจที่พ้นตัณหานั่นแหละมันจะเจอพระนิพพานนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นตัณหานี่จะสิ้นตัณหาได้ก็อาศัยสตินะรู้ทันจิตใจของตัวเองไปองค์มรรคทั้ง7ที่เหลือนะมันก็จะเจริญขึ้นจนกระทั่งจิตมันตั้งมั่นนะตัวสัมมาสมาธิไม่ใช่ตัวกระจอกนะตัวที่ยากที่สุดนะท่านจัดเอาไว้อันดับ8นะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะสัมมาสมาธินี่แหละเป็นที่รวมขององค์มรรคอีก7ตัวที่เหลือนะสัมมาสมาธิอยู่ที่ไหนอยู่ที่จิตนี่เองเป็นตัวที่รวบรวมองค์มรรคทั้ง7นะให้มารวมอยู่ในจุดเดียวกันคือที่จิตในขณะเดียวกันคือ1ขณะจิตนั่นเองนะถ้าปราศจากสัมมาสมาธินะเราก็ทำบุพภาคมรรคเหวี่ยงไปโน้นเรื่องโน้นเรื่องนี้นะทำมันโน้นทำมันนี้ไปวันนี้ทำสัมมาวาจาวันนี้ทำสัมมากัมมันตะอะไรอย่างนี้นะไร้สาระนะเจริญสติไปอ่านจิตอ่านใจไปนะสุดท้ายจิตก็ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาองค์มรรคทั้งหมดจะประชุมกันครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นนะท่านเรียกมรรคสมังคีนะมรรคสมังคีคือมรรคมันมาประชุมกันสามัคคีกันอยู่ในจุดเดียวกันในขณะเดียวกันแล้วตรงนี้แหละที่มันจะข้ามวัฏฏะได้นะล้างสังโยชน์เป็นลำดับไปนี่คือเส้นทางที่เราจะเดินนะหลวงพ่อบอกทางได้แต่พวกเราต้องเดินด้วยตัวของเราเองหลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกไม่ใช่ไม่อ่านนะอ่านแล้วก็ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงจะมาเจอหลวงปู่ดูลนะท่านสอนจี้เข้ามาที่จิตเองเราก็สามารถเจริญจิตใจของเรานะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากศีลกับพร่องกับแพร่งก็มีศีลที่ดีขึ้นนะสมาธิที่ไม่แข็งแรงก็แข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยจากที่ไม่เคยเห็นความจริงของรูปนามกายใจก็ได้เห็นมากขึ้นนะก็ดีขึ้นนี่บางคนเพ้อนะหลวงพ่อเคยได้ยินบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยต้องเอาอย่างนี้เท่านั้นถึงจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องทำอานาปานสติ16ขั้น4ขั้นแรกคือกายานุปัสสนา4ขั้นต่อไปของอานาปานสติคือเวทนานุปัสสนา4ขั้นต่อไปคือจิตตานุปัสสนา4ขั้นสุดท้ายนั่นคือธรรมานุปัสสนาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอนพระเจ้าสอนจริงไหมจริงนะแต่ท่านไม่ได้สอนแค่นี้ไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะท่านสอนธรรมะเอาไว้มากมายอยู่ในสติปัฏฐานนะไปทำเถอะไม่ผิดหรอกนะแต่ทำแล้วอย่าไปติดนิ่งติดเฉยนะในสติปัฏฐานถ้าทำไปนะบางอันนะได้สมาธินิ่งๆนะต้องคอยระมัดระวังคอยสังเกตเอานะงั้นไม่ใช่อานาปานสติอย่างเดียวนะในสติปัฏฐานเนี่ยท่านพูดถึงอานาปานสติแค่สี่ข้อแรกเท่านั้น4ขั้นแรกนะไม่ได้สอน16ขั้นนะ16ขั้นไม่ใช่ของง่ายนะหลวงพ่อสอนพวกเรานะเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะลูกศิษย์หลวงพ่อที่ทำอานาปานสติได้ขนาดนั้นมีคนเดียวเท่านั้นนะงั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย
พวกเราส่วนใหญ่นะขั้นที่สี่ก็ไม่ผ่านแล้วขั้นที่สี่คืออะไรลมหายใจระงับไหมไม่ระงับหรอกเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านะมีเฉพาะอานาปานสติ16ขั้นนะไม่ได้ปฏิบัติหรอกเพราะไม่มีปัญญาจะปฏิบัติอันนั้นสำหรับท่านที่บารมีสูงมากๆจริงๆนะอาจารย์อภิธรรมบางท่านนะถึงขนาดบอกนะอานาปานสติเต็มภูมินั้นเป็นกรรมฐานของพระมหาบุรุษคือของพระพุทธเจ้านะของเรานะขั้นที่สี่ยังไม่ผ่านเลยลมหายใจระงับนะไม่ผ่านนะมีแต่กลัวจะระงับใช่ไหมหายใจพอมันเริ่มหยุดเท่านั้นนะกลัวตายนะเพราะงั้นไม่ผ่านขั้นที่สี่ก็ต่อขั้นที่5 6 7ถึงขั้นที่16ไม่ได้นะธรรมะที่พระเจ้าสอนนะมีมากมายก่ายกองท่านสอนคนแต่ละคนนะนิดเดียวสอนไม่เหมือนกันนะอย่างสอนพระยศนะสอนพระยศบรรลุพระอรหันต์นะพระยศเป็นลูกเศรษฐีเป็นคุณหนูอ่ะแต่บารมีเต็มแล้วนะท่านสอนอะไรท่านสอนอนุปุพพิกถาสอนเรื่องทำทานนะรักษาศีลไว้นะแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์คือชีวิตจะได้มีความสุขสอนโทษของสวรรค์โอ้มีความสุขอย่างนี้มันก็ยังไม่ยั่งยืนนะสู้การมาเรียนรู้อริยสัจสี่ไม่ได้นะเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธเรื่องมรรคท่านสอนย่อๆท่านเองนะครั้งที่หนึ่งนะพระยศได้โสดาบันครั้งที่สองพระพุทธเจ้าสอนพ่อของพระยศพ่อจะมาตามกลับบ้านนะพระพุทธเจ้าก็สอนพ่อไม่ได้โสดานะพระยศเป็นพระอรหันต์พระยศยังไม่เคยรู้จักคำว่าอานาปานสติเลยงั้นอย่าไปคิดตื้นๆนะว่าต้องอานาปานสติ16ขั้นเท่านั้นน่ะถึงจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนปัญจวัคคีย์เห็นไหมเริ่มต้นสอนธรรมจักรใช่ไหมธรรมจักรเรื่องทางสายกลางนะทางสายกลางก็คือไม่สุดโต่งข้างซ้ายข้างขวาคือตึงไปหย่อนไปนะเข้าสู่องค์มรรคทั้ง8นะได้โสดานะยังไม่พูดอานาปานสติสักคำเทศครั้งต่อมานะสอนอนัตตลักขณสูตรสอนให้เห็นว่าขันธ์5เป็นอนัตตาเข้าบรรลุพระอรหันต์กันงั้นอย่าไปศึกษาแล้วไม่รอบคอบนะประกาศวาทะออกไปว่าต้องอานาปานสติ16ขั้นมันทำลายพระพุทธศาสนานะต้องระมัดระวังมีเยอะแยะเลยลองไปดูในพระสูตรนะสอนชดินนะชดิน 1,000 องค์สอนอะไรสอนอาทิตตปริยายสูตรสอนเรื่องอายตนะไม่ได้สอนเรื่องอานาปานสติเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาธรรมะอย่ามั่วนะมั่วคนเดียวไม่พอเที่ยวประกาศด้วยนี่นะหายนะเลยงั้นเราศึกษานะเราทำที่เราทำได้ยุคเราเนี่ยที่ทำได้ง่ายๆที่สุดนะอ่านใจตัวเองไปครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกไว้นะท่านบอกไว้ว่าต่อไปการดูจิตเนี่ยจะรุ่งเรืองในเมืองเดี๋ยวนี้ชนบทไม่มีทุกคนทุกแห่งคือเมืองมันคือชุมชนเมืองหมดละไม่ใช่มีการผลิตเพื่อจะดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนละแต่ผลิตเพื่อจะค้าขายอะไรเงี้ยไม่ใช่สังคมชนบทอีกต่อไปแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วท่านบอกการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมืองทุกคนทุกแห่งก็อยู่ในเมืองหมดละทำไมต้องดูจิตเอาไปเข้าฌานมันเข้าไม่ได้อ่ะมันเข้าไม่เป็นแล้วคนยุคนี้จะเข้าฌานได้ยังไงนะเดี๋ยวมือถือก็ดังติ้งเอาละต้องดูนะจะเดินจงกรมไป3 ก้าวเอาดังอีกแล้วนะเข้าฌานไม่เป็นอ่ะงั้นพยายามทำสิ่งที่เราทำได้นะอ่านจิตอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ดูนะผ่านไปสักหลายๆเดือนแล้วมาดูซิเรามีพัฒนาการไหมนะจิตใจเราเปลี่ยนแปลงไหมทุกข์น้อยลงไหมทุกข์สั้นลงไหมเผลอสั้นลงไหมอะไรเนี่ยดูตัวเองผิดศีลได้ยากขึ้นไหมนะ
เคยผิดศีลง่ายๆจะทำผิดศีลนั้นทนไม่ไหวแล้วทำยากขึ้นสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนพัฒนาการทั้งหมดเลยนะในด้านจิตใจของเรานะอย่างเบอร์ 3เนี่ยมีพัฒนาการสูงนะใช้ได้เลยนะมันเห็นด้วยตัวเองต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1ปฏิบัติตามแนวทางที่เรียนจากหลวงพ่อตาม YouTube โยนิโสมนสิการว่าดีขึ้นตามลำดับช่วงทำวิปัสสนาเห็นจิตสลับยินดีทางโลกบ้างทางธรรมบ้างก็พิจารณาว่าอนัตตาตั้งอธิษฐานสละทางโลกเพื่อความลัดสั้นขอหลวงพ่อเมตตาให้แนวทางเพื่อเจริญในมรรคยิ่งขึ้นไปครับที่เจริญอยู่ก็ดีแล้วนะมันก็เจริญไปตามลำดับครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนนะว่าเราภาวนาเนี่ยเหมือนเราปลูกข้าวก็ใช้เวลาให้ข้าวออกรวงนะออกรวงแล้วก็ใช้เวลาจนมันสุกมันแก่การภาวนานี้ก็เหมือนกันต้องใช้เวลาดีขึ้นทุกวันเติบโตขึ้นทุกวันทางจิตใจก็ดีแล้วล่ะใช้ได้ก็อดทนนะค่อยๆทำไปดีไปฝึกต่อเบอร์ 2 เบอร์ 2ปฏิบัติโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิทำทุกวันก่อนนอนประมาณ 15-20 นาทีและพยายามถือศีล 5ให้ดีที่สุดฝึกสติในการพูดดูกายดูใจในระหว่างวันและเห็นตัวเองบ่อยเห็นใจที่คิดเองบ่อยเห็นเกิดแต่ไม่ค่อยเห็นดับฟุ้งซ่านเห็นตัวกูดีกูเก่งที่ปฏิบัติมานี้ถูกต้องไหมคะแล้วเบอร์ 2ว่ามันถูกไหมล่ะหน่อยก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะรู้สึกไหมมันเปลี่ยนไปแล้วทำไปอีกทำถูกแล้วก็ทำต่อไปสะสมแต้มไปนะดีนะใช้ได้มีข้อต้องระวังอันหนึ่งก็คืออย่าไปประคองจิตให้นิ่งยังมีการแทรกแซงไปทำจิตให้มันนิ่งๆอยู่นะให้รู้ทันเลยตรงเนี้ยก็โลภนั่นแหละสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการประคองจิตให้นิ่งๆสงบให้ดีก็คือโลภะนั่นแหละเนี่ยรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนะเบอร์ 3ไม่ได้มีปัญหานะเบอร์ 3ใช้ได้เลยละว่ามาเบอร์ 3ทำในรูปแบบโดยการสวดมนต์และเดินจงกรมตอนเช้าประมาณ30นาทีเข้าใจว่าช่วงนี้จิตมีกำลังขึ้นเวลาจมกับความทุกข์รู้ทันได้ไวขึ้นสัปดาห์นี้เห็นโทสะตัวเองบ่อยและใจไม่เป็นกลางรู้สึกว่าใจยังหนักอยู่ขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยค่ะเราต้องตั้งเป้าให้ถูกนะเราภาวนาเนี่ยไม่ใช่เพื่อว่าเราจะไม่มีปัญหาในโลกนะโลกไม่เคยหมดปัญหาหรอกเราก็อยู่กับมันไปแต่อยู่อย่างรู้เท่าทันมันใจเราตั้งมั่นใจเราเป็นกลางสังเกตไหมใจลึกๆเนี่ยมันยังหิวอยากได้สิ่งที่ดีๆอยากได้สุขอยากได้อะไรอยู่นะให้รู้ทันมันเข้าไปนะแล้วจะดีกว่านี้อีกเบอร์ 3ภาวนาดีมากๆเลยนะจิตมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงรู้สึกไหมจิตมันเด่นดวงเลยนะไม่ใช่เด่นแบบอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ใช่นะหลายคนจะชอบทำอย่างนี้ประคองจิตอะไรไม่ถูกจิตปกตินี่แหละแต่มันมีกำลังมันตั้งมั่นมันรู้มันตื่นมันเบิกบานแล้วมันเห็นโลกเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจิตเป็นแค่คนเห็นไม่มีอะไรโลกนี้เหมือนฝันอยู่เท่านั้นนะก็อย่าไปอยากมีความสุขอยากดีอยากโน้นอยากนี้นะให้รู้ทันเข้าไปเลยนะเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาดีเอาสุขเอาสงบอะไรหรอกเราปฏิบัติเนี่ยรู้ทันกิเลสตัวเองไปวันหนึ่งเราก็พ้นทุกข์ตรงนี้นะเรียกปรับทัศนคตินิดนึงมันยังติดอยากดีอยู่นะเบอร์ 4
เบอร์ 4 สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเวลา30 นาทีถึง1 ชั่วโมงในขณะนั่งสมาธิใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่บ่อยครั้งคิดฟุ้งซ่านเป็นเวลานานกว่าจะกลับมาอยู่กับลมหายใจได้ระหว่างวันรู้ตัวได้น้อยครั้งและยังหลงยาวอยู่ภาวนาด้วยการดูจิตเป็นหลักพบว่าเป็นคนที่มีโมหะจริตเวลาตัวเองภาวนาแล้วมีเวทนาทางกายจิตจะมีสติมีสมาธิมากกว่าตอนที่เวทนาทางกายยังไม่เกิดจึงอยากสอบถามหลวงพ่อว่าที่ภาวนามาถูกต้องหรือไม่ครับถูกนะแต่จิตที่มีโมหะมากเนี่ยดูจิตอย่างเดียวไม่ได้นะรู้สึกร่างกายไว้นะเห็นร่างกายมันทำงานเหมือนเห็นคนอื่นดูอย่างนี้เรื่อยๆไปแล้วสติสมาธิอะไรมันก็จะดีขึ้นต่อไปจิตมันไหวตัวนิดนึงมันก็จะเห็นมันจะไม่หลงยาวคอยรู้สึกอยู่ที่กายไว้นะถ้าอยู่ๆจะไปดูจิตเนี่ยมันจะหลงนานเลยเพราะโมหะเราเยอะเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไว้เบอร์ 5 เบอร์ 5 ปฏิบัติในรูปแบบนั่งสมาธิเช้าเย็น30 นาทีถึง1 ชั่วโมงระหว่างวันใช้การรู้สึกตัวโดยดูลมหายใจสลับกับรู้กายที่เคลื่อนไหวเห็นจิตเกิดดับเคยเห็นจิตหลงไปจับกิเลสจึงเพ่งบังคับตัวเองอยากให้ดีหลวงพ่อเทศเรื่องทางสายกลางจึงนำมาปฏิบัติเริ่มดีขึ้นจิตเริ่มคลายเกิดสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นเห็นกายหายใจเห็นกิเลสเห็นเวทนาผมเริ่มเดินปัญญาได้หรือยังขอแนวทางปฏิบัติต่อไปครับตอนนี้สมาธิยังไม่พอนะจิตยังฟุ้งอยู่นะงั้นถ้าจิตเรายังฟุ้งอย่างเงี้ยมันจะไม่เดินปัญญาในช่วงนี้นะเมื่อเราอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของเราเรื่อยๆไปเช่นเห็นร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเห็นบ่อยๆเดี๋ยวพอจิตมันมีกำลังขึ้นมานะมันจะเดินปัญญาได้ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญานะพื้นจิตนะมันชอบปัญญาอยู่แล้วล่ะเพิ่มสมาธิขึ้นมานะถ้าสมาธิไม่สมดุลกันนะไม่พอใจมันจะฟุ้งไปทำต่อนะเบอร์ 5ทำรู้สึกร่างกายไปเราจะได้สมาธิเพิ่มขึ้นนะส่วนเบอร์ 4สังเกตไหมเราไปเพ่งอยู่แค่รู้สึกลองยิ้มสิยิ้มหวานยิ้มแบบซีเรียสไปหน่อยนะยิ้มต้องใจมันยิ้มด้วยนะมีความสุขอย่าไปบังคับใจนิ่งๆแล้วก็ยิ้มอย่างนั้นนะเหมือนพวกแอร์โฮสเตสเฝ้าอยู่หน้าเรือบินนะตรงทางเข้ายิ้มหวานนะเราเห็นแล้วโอ้เธอน่าสงสารจังเลยนะข้างในมันทุกข์ข้างในมันไม่มีความสุขแต่ยิ้มอยู่งั้นค่อยๆรู้สึกไปสบายๆเบอร์ 4นะอย่าไปเพ่งแรงรู้สึกร่างกายไว้เบอร์ 7ก็ยังฟุ้งอยู่นะถึงเบอร์อะไรแล้วเมื่อกี้เบอร์ 6ใช่ไหมเบอร์ 6ครับว่าไปเบอร์ 6เบอร์ 6นั่งสวดมนต์ในรูปแบบเป็นหลักบางครั้งก็เดินจงกรมและนั่งสมาธิบ้างในชีวิตประจำวันอาศัยเดินรู้สึกตัวและดูลมในช่วงเวลาที่ว่างจุดไหนที่ผมทำผิดหรือควรเพิ่มอะไรไหมครับไม่ผิดนะทำให้สม่ำเสมอไปเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายหายใจอะไรนะรู้สึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเห็นจิตเองแหละไม่ต้องห่วงหรอกจิตมีกำลังมากขึ้นแล้วนะจิตมีแรงมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนี่พอมันมีกำลังอย่างนี้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไว้แล้วต่อไปพอจิตมันเคลื่อนไหวมันก็เห็นของมันเองแหละไม่ได้เจตนาหรอกตอนนี้จิตออกนอกทราบไหมจิตมันมาอยู่ที่หลวงพ่อเนี่ยนะลองหายใจ
หายใจแล้วรู้สึกตัวเฉยๆนะหายใจไปหายใจอย่าไปแต่งจิตให้เคลิ้มหายใจไม่คิดเยอะนะไม่ต้องคิดเยอะหายใจไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างรู้สึกไหมตรงนี้กับตะเกียไม่เหมือนกันละเห็นไหมเมื่อกี้มันหลงออกข้างนอกนะนี่พอเราหายใจด้วยความรู้สึกตัวนะจิตใจมันก็กลับมาอยู่ที่ตัวเองได้นะเบอร์ 6ก็ฝึกมาดีนะใช้ได้อย่ารีบร้อนค่อยๆฝึกทุกวันไปอย่ารีบร้อนว่าจะต้องได้อะไรเมื่อไรอะไรเงี้ยฝึกทุกวันมันดีขึ้นก็ใช้ได้ละแสดงว่าเราเดินอยู่ในสัมมาวายามะเห็นไหมกุศลเราเจริญขึ้นอกุศลสั้นลงอะไรเงี้ยดีเบอร์ 7ปฏิบัติโดยการนั่งสมาธิตอนเช้าและค่ำสลับกับการเดินจงกรมระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวหลงและเผลอบ่อยรู้สึกชอบและสนุกกับการภาวนาเริ่มเห็นความอยากดีอยากให้ได้ผลอยากปฏิบัติใจเริ่มเป็นธรรมดามากขึ้นแต่ยังไม่เป็นกลางสักทีเดียวยังรู้สึกว่ามีตัวเราอยู่สมาธิที่ทำอยู่ถูกต้องไหมครับก็ถูกนะต้องทำอีกใจยังฟุ้งอยู่เห็นร่างกายหายใจให้หลวงพ่อดูสิรู้สึกไหมตอนนี้จิตเราไหลลงไปอยู่ที่ร่างกายนะเวลารู้สึกกายเนี่ยอย่าให้จิตมันจมลงไปนะดูสบายๆดูห่างๆดูเหมือนคนมองนอกเบอร์ 7สังเกตไหมว่าบางทีอยู่ๆนะความสุขมันก็ผุดขึ้นได้เองนะมันก็สบายมีความสุขความเบาความเบิกบานผุดขึ้นได้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแก่จิตใจเราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์จะเบาหรือจะหนัก เราก็รู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆนะแล้วปัญญามันก็จะแหลมคมขึ้นแต่ที่สำคัญนะสมาธิเราต้องมีกำลังมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะตอนนี้สมาธิเรายังไม่ค่อยพอยังฟุ้งใจมันจะหลงไปอยู่ในโลกของความคิดถ้าสมาธิเราไม่พอแต่ถ้าสมาธิเราพอนะใจมันจะถอนตัวออกมาจากโลกของความคิดมันจะเห็นร่างกายคิดสมองคิดนะใจเป็นคนเห็นนะเบอร์ 7ไปทำกรรมฐานที่เคลื่อนไหวไว้นะเช่นไปทำงานบ้านเคลื่อนไหวหรือเดินแล้วรู้สึกเอาที่บ้านมีต้นไม้ไหมมีต้นไม้ไปรดต้นไม้รดต้นไม้ไปแล้วเห็นต้นไม้เรางามเราดีใจเรารู้เห็นหนอนมากินต้นไม้นะโมโหรู้ว่าโมโหไปเลี้ยงต้นไม้ไปนะใจมันชอบไปดูแลต้นไม้นะเราก็อ่านใจตัวเองเรื่อยๆเวลาเราดูแลต้นไม้เราก็ต้องเคลื่อนไหวใช่ไหมเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวไปเห็นใจมันทำงานไปเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจอะไรเงี้ยทำงานไปเรื่อยๆนะกวาดบ้านถูบ้านอะไรก็ใช้ได้นะทำงานเคลื่อนไหวร่างกายไปถ้าเคลื่อนไหวร่างกายแล้วสมาธิจะดีขึ้นเบอร์ 8ปัจจุบันผมใช้กรรมฐานคือดูร่างกายหายใจ
ในรูปแบบนั่งสมาธิ ถ้าฟุ้งซ่านหรือมีโมหะมากๆจะเปลี่ยนไปนั่งเจริญสติแทนระหว่างวันยังหลงนานเมื่อมีสติขึ้นมาก็จะมีโลภะพอเห็นความอยากใจก็ค่อยๆ คลายออกปัจจุบันมีเผลอและเพ่งสลับกันไป2-3 เดือนจะมีปัญญาเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งผมควรปรับการทำสมถะหรือวิปัสสนาอย่างไรบ้างครับที่ทำอยู่นะมันมีทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาอยู่แล้วล่ะที่ทำอยู่เนี่ยมันมีทั้งสองอย่างอยู่ในตัวเองแล้วทำสม่ำเสมอไปจิตมีโลภะเราก็รู้ทันเอาจิตเป็นไงก็รู้ทันเอายังมีการบังคับจิตอยู่เล็กน้อยนะยังบังคับให้รู้ทันเอาอยากดีเอาไปบังคับมันเบอร์ 7เห็นไหมจิตมันหนีไปแล้วเวลารู้สึกร่างกายนะจิตเราต้องไม่จมลงไปในร่างกายนะเลยจะดูร่างกายมันทำงานเนี่ยเหมือนเราเห็นคนอื่นทำงานเราดูเป็นแค่คนดูนี่ส่วนใหญ่เวลาดูกายเนี่ยนะจะดูแล้วก็จมลงไปในร่างกายถลำลงไปนะถ้าแบบนั้นไม่ถูกนะแค่รู้สึกกายรู้สึกไหมตอนนี้ร่างกายหายใจออกรู้สึกไหมตอนนี้ร่างกายหายใจเข้าแค่รู้สึกไหมตอนนี้ร่างกายนั่งอยู่ลองยิ้มซิทุกคนลองยิ้มซิรู้สึกไหมร่างกายยิ้มนะรู้สึกธรรมดาเนี่ยนะไม่ต้องมาทำจิตให้ผิดปกตินะไม่ต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะไม่เอานะมันน่าเกลียดนะแค่รู้สึกอย่าบังคับอย่าเพ่งจ้องอย่าเข้าไปแทรกแซงแค่รู้สึกไม่ใช่อย่างนี้ไม่นานโรคจิตก็กินแค่รู้สึกนะจำไว้นะเบอร์ 2นะแค่รู้สึกเบอร์ 5ฟุ้งไปนะอยู่กับกรรมฐานของเรานะเอาวันนี้เอาเท่านี้ก็แล้วกันขอความนอบน้อมจงมีแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระสัทธรรมคำสอนและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้เราก็มาฟังพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมะสิ่งที่ควรศึกษาเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนากันถามว่าศึกษาไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมามันก็จะได้สาระได้ประโยชน์กับชีวิตของเราเพราะชีวิตของเรามันก็หมุนไปอยู่ในโลกบางทีก็คิดไปในเรื่องความดีในเรื่องบุญเรื่องกุศลบางทีก็คิดไปในเรื่องบาปคือจิตของคนเรามันก็หมุนไปอยู่อย่างนี้แหละถ้าคิดไปในเรื่องของความดีมันก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีขึ้นมาแก่สังคมโลกคิดจะบริจาคคิดจะทำสาธารณประโยชน์คิดจะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่หมู่บ้านสังคมและประเทศชาตินี่ถ้าคนคิดดีแต่ถ้าคิดดีสูงสุดก็ไปโน่นสู่ความพ้นทุกข์คือไปปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์กันนี่ถ้าเราคิดดีด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตาแต่บางทีถ้าจิตคิดตรงกันข้ามกับสิ่งที่ดีมันก็เป็นบาปคิดฆ่าคนคิดเบียดเบียนคนคิดอิจฉาคนนี่เฉพาะความคิดนะคิดอยากจะไปฆ่าคิดอยากไปตีคิดอยากไปทำลายคิดอยากไปล้างผลาญความคิดความนึกอันนี้มันเป็นสภาพความจริง
ความคิดความนึกอันนี้มันเป็นสภาพนามธรรมแต่อย่าลืมนะความคิดความนึกอันเนี้ยเมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจมันจะไปทำลายความดีของเราให้ตายไปทำความดีของเราที่มีอยู่ให้หมดไปความโลภเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลใดแล้วมันเผาบ้านเผาเมืองได้นะความโลภแยกประเทศชาติแยกแผ่นดินแยกพรรคแยกพวกแยกหมู่นี่เฉพาะความโลภความโกรธก็เผาบ้านเผาเมืองแยกพรรคแยกพวกแยกสีนี่กิเลสทั้งนั้นโยมโทสะความหลงเกิดขึ้นแก่ใครมันเผาบ้านเผาเมืองเผาโลกเลยตัวกิเลสนะอย่าไปนึกว่าใครตัวกิเลสมันเกิดขึ้นที่ไหนมันก็ทำลายตัวนั้นมันทำให้ความดีนั้นตกไปหมดไปพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้เรื่องกับจิตใจเรื่องกับจิตใจในคัมภีร์มัชฌิมานิกายมูลปัณณาสในพระไตรปิฎกเล่มที่12เรื่องจิตคิดดีคิดไม่ดีที่ตรัสว่าจิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติคืออบายภูมิเป็นอันต้องหวังได้ไม่ต้องสงสัยเมื่อใกล้สิ้นชีวิตจิตเศร้าหมองเพราะห่วงข้องสิงคารประมาณหมายมีโลภหลงโกรธกล้าชีวาวายตกอบายทุกขติเชิญตริตรองฉะนั้นควรจัดแจงแบ่งสมบัติสารพัดอย่าห่วงปวงสิ่งของแผ่เมตตาปัญญาไหวไม่ลำพองวิมานทองคอยท่าเบื้องหน้าตนถ้าเราทำจิตใจผ่องใสมันก็ไปดีนะถ้าจิตไม่ผ่องใสมันก็ไปไม่ดีนะสังกิริเถแปลว่าเศร้าหมองมันก็ไปไม่ดีไปอบายอย่าลืมนะความคิดของคนบางคนหมักหมมอยู่ในแต่เรื่องบาปอกุศลเรื่องเอารัดเอาเปรียบเอาแพ้เอาชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตมันพัวพันด้วยกิเลสเขาเรียกว่าสังกิริฐะแปลว่าเศร้าหมองแต่ตรงกันข้ามจิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุขติเป็นอันหวังได้เมื่อใกล้สิ้นชีวิตจิตผ่องแผ้วยึดสามแก้วสรณามหาผลไม่โกรธหลงโลภของผองกมลมิกังวลคนใดใจรู้ทันในเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจิตย่อมแยกคันไรไปสวรรค์สถิตในวิมานเนิ่นนานครันสุขอนันต์เนืองนิดเพราะจิตดีเรื่องของจิตใจเรื่องของจิตดีถ้าเกิดว่าอะไรมันก็ดีไปหมดนะญาติโยมนะจะพูดจะจาจะคิดจะนึกคนจิตดีนะมันแสดงถึงจิตใจส่อถึงเลือดที่มันสูบฉีดหัวใจเนี่ยมันเย็นหน้าตาก็ผ่องใสจิตใจก็เบิกบานจะพูดก็เย็นน่าฟังน่าพูดน่าสนทนาจะกระทำการงานกิริยามารยาทลุกยืนเดินนั่งมันเป็นเรื่องปกติคนเราเนี่ยไม่เสแสร้งนั่นแหละเขาเรียกว่าคนจิตดีเพราะว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นยังไงสัตว์โลกคือหมู่สัตว์เขาเรียกว่าสังคมสัตว์โลกสังคมมนุษย์เขาเรียกว่าสัตว์สังคมอยู่ในโลกไม่ใช่จะหนีโลกนะเราต้องอาศัยเพื่อนญาติมิตร
มันต้องอาศัยกระแสจิตเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแม้แต่พวกมดหมูปูปีกสิงสาราสัตว์มันก็ยังแยกพักแยกพวกแยกหมู่แยกกกคนเราเป็นสัตว์สังคมก็อยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันพวกวัวพวกควายมันก็อยู่เป็นฝูงพวกหมามันก็อยู่เป็นถึงแม้มันจะกัดกันมันก็อยู่เป็นฝูงพวกหมูปลามันก็อยู่เป็นฝูงของมันเพราะอะไรเพราะว่าสภาพจิตใจมันเสมอกันมันจึงอยู่ร่วมกันได้นี่พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้เหมือนกันเรื่องไอ้ความเสมอภาคเนี่ยจิตเตนะนิยเตโลโกสัตว์โลกอันจิตน่ะนำไปมันจะไม่นำไปที่ไหนมันไปทุกที่ทุกทางนะชื่อว่าโลกเป็นไปในภพสามจิตเป็นนามน้อมไปในภูมิสี่โลกจะสวยโสภาหรือกาลีก็อยู่ที่ดวงจิตคิดนำไปหากจิตต่ำนำไปในที่ชั่วโลกเกลือกกลั้วทุกถึงซึ่งพบใหม่จิตเลิศล้ำนำโลกนี้สู่ที่ใดย่อมผ่องใสไกลทุกสุขสบายมีปัญหาแล้วล่ะญาติโยมปัญหาคนมาถามบอกว่าคนตายแล้วไปไหนถามว่ามาถามก็คนที่ยังไม่ตายนะพระผู้พูดก็ยังไม่ตายมันจะไปที่ไหนมันก็ไปตามที่ใจเราคิดนั่นแหละญาติโยมการคิดว่าจะไปที่ไหนเอาปัจจุบันให้เห็นนี่แหละเราคิดจะไปบ้านมันก็ไปบ้านคิดว่าจะไปวัดมันก็ไปวัดถ้าไปสอนพระอภิธรรมใจมันก็พอออกจากวัดก็ไปสอนพระอภิธรรมที่วัดจะไปดูหนังจิตมันต้องคิดถึงโรงหนังก่อนแล้วก็ไปโรงหนังคนชาวนาคิดถึงทุ่งนาแล้วก็ไปทุ่งนาคนไปบ้านคิดถึงบ้านแล้วก็กลับบ้านถามว่าใครประพนำพาไปจิตโยมจิตนำพาไปโยมสงสัยก็โทรศัพท์มาถามอาจารย์คนตายแล้วไปไหนก็ไปตามที่เขาไปนั่นแหละนะใจเขาเสพคุณสิ่งใดใจเขาไปเกาะอยู่กับสิ่งใดใจนึกถึงสิ่งใดเวลาตายไปเขาก็ไปเกิดตามที่ใจเขาไปนั่นแหละคนมีสองส่วนกายกับส่วนใจส่วนกายเมื่อตายแล้วส่วนกายเขาเรียกว่ารูปธรรมนะถ้าเล่นสำนวนก็บอกตายที่ไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละโยมตายที่บ้านมันก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละถ้าตายอยู่ที่วัดมันก็อยู่ที่วัดตายอยู่ข้างถนนมันก็อยู่ข้างถนนนั่นแหละตายอยู่ที่น้ำมันก็ลอยอยู่ในน้ำนั่นแหละตายอยู่บนต้นไม้มันก็เกาะอยู่บนนั้นน่ะร่างกายนะถ้าเขาไม่เอาไปเผาไปฝังมันก็เน่าเปื่อยอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นอาหารของหมู่หนอนเข้าชอนชัยปลุกพลุนเน่าเหม็นนี่เขาเรียกว่าซากผีคนตายเมื่อจิตออกจากร่างกายก็เหมือนกับท่อนไม้เหมือนกับซากสัตว์ชนิดหนึ่งไม่มีอะไรแปลกตายที่ไหนมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะร่างกายแต่ใจของคนเรานี่สิโยมการสะสมกรรมของแต่ละคนน่ะตายแล้วไปไหนและจิตออกจากร่างมันเป็นอย่างไรเปรียบเทียบให้ฟังเรานั่งฟังธรรมะที่ญาติโยมสาธุชนพระเจ้าพระสงฆ์สดับรับฟังอยู่ในขณะนี้ถ้าจิตคิดถึงบ้านพอจิตคิดถึงบ้านอย่างไรจิตออกจากร่างก็เป็นอย่างนั้นเลยโยมมีสุนัขพอจิตคิดถึงสุนัขก็เห็นสุนัขก่อนที่เราจะดับจิตคิดถึงสุนัขเป็นเช่นใดเวลาตายไปก็จิตปั๊บคิดถึงสุนัขก็กลายไปเกิดเป็นสุนัขอย่างนั้นโยมขายร้านก๋วยเตี๋ยวพ
พอนึกถึงร้านก๋วยเตี๋ยวขณะใดจิตออกจากร่างตายไปก็มีสภาพอย่างนั้นมันฟับเดียวญาติโยมเอ้ยถ้าจิตเป็นบุญเป็นกุศลคิดอยากทำบุญทำทานจิตคิดเพลิดเพลินในการทำบุญตายฟับมันก็ไปแล้วตามกระแสจิตที่มันลอยไปมันไม่เกาะไม่ติดพลคิดถึงการทำบุญทำทานใจมันน้อมเป็นไปเพื่อการให้ใจมันน้อมเป็นไปเพื่อการบริจาคใจมันไม่เกาะที่บ้านที่วัดที่ป่าใจมันน้อมเป็นไปในการให้ตายมันจึงไปสูงไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาถามว่าอะไรทำให้ไปตัวจิตสมกับพุทธภาษิตพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตเตสังกิริเถเมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติก็เป็นที่หวังได้สังกิริถะแปลว่าเศร้าหมองทุกขติก็คือไปไม่ดีคือไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์ติรฉานโดยไม่ต้องสงสัยเลยปาติกังขาไม่ต้องสงสัยอะไรมันนำพาไปมาดูตรงนี้ญาติโยมถ้าจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเนี่ยโทสะนะผูกอาฆาตมาตร้ายเหมือนผู้แทนเขาเลือกตั้งกันถ้าคนที่เราไม่ชอบเราก็จะกันแกล้งโดยวิธีการต่างๆให้ใบเหลืองให้ใบแดงยกตัวอย่างนะใจมันมีแต่ความผูกอาฆาตมาตร้ายพยาบาทจองเวรหาความยุติธรรมไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดความโกรธมันผูกอาฆาตมาตร้ายผูกกรรมผูกเวรกันถ้าพวกนี้ก็อย่าได้เป็นพวกฉันเท่านั้นจึงจะเป็นได้นะมันเข้าข้างอคติคือโทสาคติคิดไม่ดีด้วยหน้าโทสะความโกรธตนนี้แหละญาติโยมมันเกิดขึ้นในจิตใจมันเผาลนทางด้านจิตใจเหมือนกับพระเทวทัตคิดผูกอาฆาตมาตร้ายพระพุทธเจ้าไม่ใช่คิดผูกอาฆาตอย่างเดียวคิดปลงพระชนด้วยหาวิธีการจ้างคนยิงธนูแม่นเขาเรียกนายขมังธนูคือคนแม่นธนูจ้างไปยิงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็โปรดนายขมังธนูให้บรรลุธรรมอีกปล่อยช้างนาราคีรีจะให้ไล่พระพุทธเจ้าช้างนาราคีรีก็เป็นสัตว์ติรฉานแต่พอเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใช้อิทธานุภาพปราบช้างนาราคีรีเขาหม่อมเร่ากลับสำนึกคุณช้างนาราคีรีเป็นสัตว์แต่พูดภาษามนุษย์ได้เพราะเป็นนิยตโพธิสัตว์สัตว์ตนนี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตเป็นพระโพธิสัตว์นะญาติโยมนะช้างนาราคิรีที่พระเทวทัตสั่งให้นายควันช้างหม่อมเหล้าแล้วก็ปล่อยให้ไปไล่พระพุทธเจ้าเวลาออกบิณฑบาตพระพุทธเจ้าก็ปลอบเสียด้วยอานุภาพแห่งเมตตาจิตสิ้นพยศพระเจ้าอาชาติศัตรูก็เหมือนกันถูกพระเทวทัตเสี้ยมจนเสียหายพระเทวทัตยังไม่ลดละโกรธพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปสำราญพักผ่อนอิริยาบถบนยอดเขาคิชกูฏพระเทวทัตน่ะผูกอาฆาตในพระพุทธเจ้าขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเขาคิชกูฏพระเทวทัตกลิ้งก้อนหินหวังจะปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดชะก้อนหินก้อนใหญ่ไปปะทะอีกก้อนหนึ่งสะเก็ดหินไปปะทะฝ่าพระบาทของพระองค์ถึงห่อพระโลหิตเนี่ยความผูกอาฆาตมาตร้ายที่พระเทวทัตคิดโทสะเนี่ยมันเผาหล่นจิตใจพระเทวทัตทำกรรมแค่นี้ยังไม่พอแยกสงฆ์ออกเป็นสองฝักสองฝ่ายพระพุทธเจ้าเนี่ยใจคับแคบเนี่ยพระเทวทัตใส่ร้ายเราเสนอข้อญัตติที่มีความเคร่งครัด
ว่าภิกษุเข้ามาบวชจะต้องห่มผ้าบางสกุลเป็นวัดอยู่ป่าเป็นวัดฉันเนื้อไม่ได้นะที่เราเข้าใจว่ากินเจอย่างเดียวฉันเนื้อไม่ได้รับกิจวิมลไม่ได้ห่มผ้า3 ผืนบางสกุลเท่านั้นโอ้พระเทวทัตเสนอแต่ละข้อพระพุทธเจ้าไม่รับโกรธแยกสงฆ์ออกเป็น2 ฝัก 2 ฝ่ายนี่แหละความมักใหญ่ไฟสูงของพระเทวทัตในที่สุดเป็นยังไงความโกรธวาระสุดท้ายพระเทวทัตต้องถูกแผ่นดินสูบจมลงสู่อเวจีมหานรกโบราณท่านบอกว่าไม่เห็นโลงศพแล้วก็ไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นความตายจะไม่สำนึกโทษจะไปขอขมาลาโทษเพราะป่วยพอหย่อนเท้าลงสู่พื้นดินเท่านั้นเองแผ่นดินใหญ่สามารถทรงไว้ซึ่งภูเขาศิลาแท่งทึบแต่แผ่นดินนี้ไม่สามารถที่จะรองรับบุคคลอกตัญญูเช่นพระเทวทัตแยกสูบพระเทวทัตลงจมไปในแผ่นดินเหลือถึงลำลูกคอเหลือแต่กระดูกคางพระเทวทัตเมื่อถูกไฟอเวจีมหานรกเผาร่างกายและจิตใจเหลือแต่กระดูกคางเราผูกอาฆาตมาตร้ายพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้านั้นไม่ผูกอาฆาตเราไม่โกรธเราเมตตาเราตลอดสำนึกผิดตอนก่อนจะดับจิตมันก็สายเกินไปเสียแล้วเหลือแต่กระดูกคางมือก็ยกไม่ขึ้นเพราะป่วยมา9 เดือนพระเทวทัตในที่สุดความเศร้าหมองทางด้านจิตใจเหลือแต่กระดูกคางน้อมลำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอขมาลาโทษว่ากรรมอันใดที่ล่วงเกินในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกายวาจาใจขอพระพุทธเจ้าจงอดโทษแล้วในอนาคตการที่ขอขมาลาโทษมือก็ยกไม่ขึ้นเหลือแต่กระดูกคางแหละตอนนี้ขอเอากระดูกคางนี้บูชาพระพุทธเจ้าเพราะมือมันยกไม่ขึ้นอานุภาพของการสำนึกผิดจิตคิดเอากระดูกคางนึกถึงกระดูกคางน้อมบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความสำนึกผิดด้วยการทำความดีต่อไปในอนาคตพระเทวทัตจะได้เป็นพระปัจเจกับพระพุทธเจ้านามว่าอัฏฐิสาระคำว่าอัฏฐิสาระแปลว่าผู้มีกระดูกคางเป็นแก่นสารนี่พระปัจเจกับพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตพระเทวทัตจะได้เป็นพระปัจเจกับพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองหลังจากพ้นอเวจีมหานรกแล้วชื่อว่าอัฏฐิสระผู้มีกระดูกคางเป็นแก่นสารแม่พระเทวทัตเนี่ยความโกรธถามว่าตายแล้วไปไหนก็ไปอเวจีมหานรกนี่พระเทวทัตนะเนี่ยยกตัวอย่างมาให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟังว่าโยมถามว่าตายแล้วไปไหนเนี่ยกรรมมันจำแนกทำให้พระเทวทัตไปสู่อเวจีมหานรกอย่าทำนะญาติโยมนะไปขับไล่พระเจ้าพระสงฆ์บางวัดโยมไม่ชอบแต่เราก็ไม่รู้ว่าพระองค์นั้นมันเป็นไปที่ตามข่าวสารเขากล่าวเขาอ้างหรือเปล่านี่อาตมาฟังข่าวสารบางวันญาติโยมมัคคณายกขับไล่พระหาว่าพระองค์นี้วัดปฏิบัติไม่เหมาะไม่สมแต่เราต้องดูนะถ้าเกิดว่ามันผิดก็บอกแล้วท่านไม่ปฏิบัติมันก็เป็นต้องใช้กฎหมายบ้านเมืองล่ะอย่าใช้กฎหมู่บางทีกฎหมู่เนี่ยบางทีมันไม่ยุติธรรมนะกฎหมู่เนี่ยปิดถนนหนทางเนี่ยสร้างกรรมชั่วนะโยมนะปิดถนนหนทางเนี่ยอย่าไปนึกว่าผิดกฎจราจรปรับแค่500 บาทเท่านั้นแต่จิตใจของบุคคลผู้ก่อม็อบก่อประท้วงปิดถนนหนทางเนี่ยมันเป็นกรรมหนักนะอย่าลืมตกนรกเช่นเดียวกันมืดบอด
ปิดหูปิดตาคนอื่นทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนแต่เราต้องมองด้วยเหตุด้วยผลถ้าอำนาจของกิเลสมันท่วมทับจิตใจของใครแล้วเหมือนกับคำว่าไฟเนี่ยมันเผาบ้านเผาเรือนใครแล้วมันไม่มีคำว่าดีหรอกมันทำให้บ้านเรือนของบุคคลนั้นวอดวายชิบหายย่อยยับไปตามกระแสเพลิงที่มันลุกขึ้นฉันใดอำนาจของกิเลสมันเกิดขึ้นแก่พระก็ทำให้พระวิบัติทำให้พระตายจากความเป็นพระเกิดขึ้นแก่โยมก็ทำให้โยมตายจากความเป็นโยมทำให้ความดีตายนี่ความโกรธความโกรธเนี่ยไปสู่นรกนี่ถามว่าตายแล้วไปไหนมันอยู่ที่จิตจิตโกรธไปนรกจิตโลภล่ะตายด้วยความโลภบางคนโลภในทรัพย์อย่างพ่อค้าเนี่ยไปค้าขายเมื่อไปค้าขายรู้ว่าการค้าขายมันมีภัยรอบด้านโจรมันชอบมาปล้นจี้เอาเงินเอาทองคนที่ไปทำการค้าพ่อค้าคนนี้แกก็ยืมเงินไป500กหาปณะไปทำมูลค่าการค้ากันแล้วก็ไปค้าขายได้กำไรมา1,000กหาปณะในระหว่างทางตอนเวลาพักผ่อนก็เกิดว่าโจรมันมาปล้นถ้าเราไปฝังทรัพย์ไว้โจรมันก็จะไม่ได้ในที่สุดพ่อคว้ากองเกวียนคาราวานเนี่ยอย่างสมมติว่ามี5คนโจรมันปล้น4คนอีกคนหนึ่งมันไปไหนคนที่5ก็ได้เงินทรัพย์สินจากพ่อค้า4คนคนที่5บอกว่าเงินทองนะมันไม่มีนะมีก็ไปยืมเงินก็มีเท่านี้ก็เลยในที่สุดเมื่อไม่ยอมโจรมันก็คือโจรนะมันฆ่าเลยพ่อค้าคนนี้แกก็ไม่ยอมปริปากถ้าแกไม่ให้เขาบอกว่าจะต้องฆ่าพ่อค้าคนนี้แกไม่ยอมตายดีกว่าจะให้ตังค์แก่พวกโจรมันก็สัจจะของโจรมันก็ไม่มีคำว่าเมตตาปราณีกับใครฆ่าพ่อค้าที่จิตผูกพันคือจิตของเขานึกอยู่แต่ถึงทรัพย์ที่ไปฝังไว้เท่านั้นเองตายไปเกิดเป็นเปรตเฝ้าทรัพย์อยู่ตรงนั้นแหละที่ไปฝังดินไว้ดูสิญาติโยมความโลภความผูกพันเวลาก่อนจะดับจิตคิดถึงหลุมทรัพย์ที่ตนฝังไว้ไม่ได้สนใจเรื่องเขาฆ่าเลยเป็นห่วงทรัพย์มากกว่าชีวิตโจรมันก็ทุบตายพ่อค้าคนนั้นก็ตาย4คนก็รอดชีวิตเนี่ยบัณฑิตกล่าวว่าพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาชีวิตพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตแต่ถ้านึกถึงธรรมะต้องสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาธรรมะแต่พ่อค้าคนนี้แกเป็นห่วงเงินมากกว่าห่วงอย่างอื่นตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตนี่พอตายไปเกิดเป็นเปรตลูกสาวนี่ก็รู้ว่าพ่อน่ะไปยืมเงินเศรษฐีทำยังไงเมื่อไปยืมเงินเศรษฐีเมื่อทราบข่าวพ่อค้ากลับมารู้ว่าพ่อของตนถูกฆ่าทำยังไงทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ก็หมดไปลูกสาวก็กตัญญูจะไปปฏิบัติเป็นทาสรับใช้ขอทำงานใช้หนี้ของพ่อพวกเศรษฐีก็บอกว่าลูกเอ๋ยเจ้าเป็นคนดีพ่อเนี่ยสงสารเจ้าก็เป็นลูกคนเดียวของพ่อเมื่อพ่อเจ้าตายก็มาเป็นลูกของพ่ออย่ามาเป็นคนใช้เลยลูกสาวของพ่อค้าคนนั้นแกก็ปฏิบัติตนเหมือนคนใช้เมื่อพอเหมาะสมว่าเป็นคนดีมีศีลมีธรรมเศรษฐีก็เลยยกลูกสาวพ่อค้าคนนั้นมาเป็นลูกสะใภ้วันหนึ่งพ่อค้ากลุ่มหนึ่งเดินทางไปค้าขายมาอยู่ระหว่างทางก็ไปพักระหว่างทางตรงนั้นพอดีมันเป็นที่พักระหว่างทางพ
พ่อค้าที่ตายไปเกิดเป็นเปรตหิวตั้งแต่ตายไปไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยเขาเรียกว่าเป็นปรัตถตูปชีวีกับเปรตเปรตหิวข้าวหิวน้ำเพราะความโลภไปเกิดเป็นเปรตพอกลางคืนแกใช้อิทธานุภาพของเปรตไปเข้าฝันพ่อค้าคนหนึ่งว่านี่คุณฉันอยากจะกินมะม่วงวะนะเปรตในใจความของฝันฉันอยากจะกินมะม่วงเองนะไปขุดเอาทรัพย์ของข้านะอยู่ที่ใต้โคนต้นไผ่นะ1,500 กหาปณะข้านะไปเป็นหนี้เศรษฐีหมู่บ้านโน้น500เพราะเงินนั้นมันมี1,500 กหาปณะข้าจะให้เอง500 กหาปณะแล้วเองเอาเงินเนี่ย1,000 กหาปณะไปให้ลูกสาวข้าอยู่ที่เมืองสาวัตถีพอแกตื่นจากฝันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตอนเช้าแกก็ไปขุดดูเจอเงิน1,500 กหาปณะโอ้เป็นเรื่องจริงพ่อค้าคนนี้ก็เป็นคนมีศีลมีธรรมบอกด้วยนะว่าลูกสาวของข้าตอนนี้ไปเป็นคนใช้อยู่บ้านเศรษฐีคนนั้นแกก็ได้เงินมาแล้วก็กลับไปบ้านก็ไปถามหาลูกชื่อนั้นทำงานอยู่บ้านนั้นมีไหมก็มีทราบข่าวเจ้าเป็นมายังไงโอ้เมื่อคืนนี้ข้าไปนอนอยู่หมู่บ้านนั้นเปรตตัวหนึ่งมันมาบอกว่าอยากจะกินมะม่วงเปรตเนี่ยอยากจะกินมะม่วงเลยมาบอกข้าบอกว่าเงินอยู่1,500 กหาปณะว่า500เนี่ยให้ตัวข้าส่วนอีก 1,000 มาให้ลูกสาวไปใช้หนี้เศรษฐี500เก็บไว้500แล้วก็เปรตตัวนั้นยังสั่งว่าอยากจะกินมะม่วงเหลือเกินตั้งแต่ตายไปยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่เปรตนะเปรตมาสั่งการในที่สุดเป็นยังไงพ่อค้ามาถึงบ้านไปเล่าให้ลูกสาวฟังเศรษฐีฟังเท่านั้นเข้าใจหัวอกของพ่อค้าที่ตายไปเกิดเป็นเปรตเงิน1,000 กหาปณะก็ไปมอบให้ลูกสาวก็เอาเงิน500ไปใช้หนี้ผู้เป็นพ่อก็เป็นพ่อตานั่นแหละเพราะว่าไปเป็นลูกสะใภ้แล้วพ่อตาก็บอกว่าลูกเอ้ยพ่อน่ะให้เงินทองนี่ก็ไม่มีความลำบากเจ้าไม่ต้องคิดพ่อยกโทษให้เจ้าแล้วลูกสาวนี่ก็เป็นห่วงพ่อไปที่วัดพระเชตวันนำมะม่วงเอาไปถวายพระสงฆ์ไปเลี้ยงพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยนางก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เปรตผู้เป็นพ่อแล้วในที่สุดเมื่อเอามะม่วงถวายแล้วเม็ดมะม่วงและเมล็ดมันนางก็เอาเมล็ดมะม่วงไปปลูกอีกเพราะเปรตตัวนี้อยากกินมะม่วงเขาเรียกว่าอัมพัทธเปรตเปรตมะม่วงเหตุที่เปรตมะม่วงเพราะว่าอยากจะกินมะม่วงพอลูกสาวทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่คุณพ่อผู้เกิดเป็นเปรตความหลงที่ทำให้ไปเกิดเป็นเปรตพ้นจากอัตภาพไปเกิดเป็นเปรตทันทีเพราะกุศลที่อนุโมทนาลูกสาวที่อุทิศส่วนบุญไปให้คุณพ่อและส่วนบุญเนี่ยญาติโยมเขาเรียกว่าปัตตานุโมทนาไมบุญลูกสาวทำบุญอุทิศไปให้เรียกว่าปฏิทานนไมบุญบุญที่เกิดขึ้นจากการอุทิศส่วนบุญไปให้แก่เปรตผู้เป็นพ่อเปรตผู้เป็นพ่ออัมพัทธเปรตอยากกินมะม่วงได้อนุโมทนาบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการอนุโมทนามันไปตัดรูปนามกุศลเกิดขึ้นขณะจิตใดก็ตายจากเปรตนะพูดภาษาเรียนอภิธรรมเขาเรียกว่ากุศลที่เกิดขึ้นจากการอนุโมทนาบุญมันไปตัดรูปนามที่ไปเกิดเป็นเปรตถ้าพูดสำนวนลูกทุ่งก็บอกพอนึกถึงกุศลเกิดขึ้นขณะใดก็ตายจากอัตภาพไปเกิดเป็นเทวดานี่แหละญาติโยมอย่าไปคิดเล่นๆนะถามว่าอะไรทำให้ไปเกิดเป็นเปรตจิตมันผูกพันในขุมทรัพย์ที่ไปฝังไว้
เมื่อจิตผูกพันอยู่กับขุมทรัพย์เท่านั้นจริงๆเรื่องลูกเต้าเหล่ากอเนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยไปคิดถึงแต่ทรัพย์ที่ตนฝังไว้ตายมันก็เลยไปเกิดเป็นเปรตเนี่ยญาติโยมบางคนเป็นห่วงนาตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตหนูเปรตงูเปรตจิ้งจกตุ๊กแกเป็ดไอ้เข้นะเป็นเปรตบางทีก็ไปเกิดเป็นอสุรกายเพราะว่าคนเหล่านี้มันลับซ่อนเพราะตัวสมุฏฐานตัวนี้มันทำให้ไปเกิดเป็นอสุรกายคือคนขี้ลักขี้ขโมยนะมันอดอยากมันไปไหนไม่รอดเดินทางกลางวันก็ไม่ได้ลับซ่อนไปต้องไปกลางคืนแอบซ่อนกลัวว่าคนอื่นจะเห็นเป็นภัยในที่สุดผลที่ได้เป็นยังไงเวลาตายไปมันก็ไปเกิดเป็นอสุรกายหิวกระหายเนี่ยเขาเรียกว่าอสุรกายแปลว่าไม่กล้าหรือผู้ขี้ขลาดหิวกระหายหิวข้าวหิวน้ำแต่กินไม่อิ่มหรอกญาติโยมอสุรกายบางตัวสูงใหญ่มีมือมีตัวสูงเท่าต้นตาลท้องโตเท่ากับบ้านกับเรือนโตเท่ากับภูเขามีปากเท่ารูเข็มตั้งอยู่บนกลางกระหม่อมหิวข้าวหิวน้ำอยากจะกินอะไรพอน้ำเทใส่ลงไปปากมันก็ปิดเพราะว่าปากมันเล็กเท่ากับรูเข็มนึกสภาพนะญาติโยมนะและในที่สุดพวกนี้มันก็กรรมมันหล่อเลี้ยงพวกอสุรกายเนี่ยอสุรกายแปลว่าพวกหมู่สัตว์ที่มีความหวาดระแวงภัยหิวข้าวหิวน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้ได้ไหมพวกนี้ไม่ได้ต้องกรรมมันหล่อเลี้ยงแต่ถ้าเป็นเปรตที่จะได้รับส่วนบุญเท่านั้นที่จะได้อนุโมทนาลำบากเหลือเกินนะถามว่าตายแล้วอะไรนำพาไปตัวจิตที่น้อมนึกถึงนั่นแหละนึกถึงเงินก็ไปเกิดอยู่กองเงินนึกถึงทองก็ไปเกิดอยู่ในกองทองนึกถึงบ้านก็ไปเกาะอยู่ที่บ้านบางทีเขาเรียกว่าผีหลอกบ้านคนบางคนคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานพอใจในบ้านในเรือนไปไหนไม่ได้โอ้ยตายปุ๊บแม้จะอยู่กับลูกกับหลานกลางค่ำกลางคืนลูกหลานตื่นขึ้นมาเหยียบบันไดบ้านแอดขึ้นบันไดบ้านไปญาติโยมได้ยินหรือเปล่าอย่างนี้หรือบางทีก็เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังนะช่างไปทำบ้านก็มีลูกอยู่2 คนลูกชายกับลูกหญิงก็เมื่ออยู่บ้านเลี้ยงแม่พอแม่ตายก็บ้านมันก็ทรุดโทรมเพื่อจะดัดแปลงใหม่ซะห้องที่แม่นอนมันก็เก่ามันผุก็ดัดแปลงเลยลูกสาวคนโตที่อยู่บ้านคนเดียวพอลูกชายก็ออกแต่งงานไปลูกสาวคนโตก็บอกช่างบอกว่าช่างพรุ่งนี้ไม่ต้องมานะดิฉันไม่อยู่นะดิฉันไม่อยู่เพราะว่าจะไปไม่มีคนเฝ้าบ้านพรุ่งนี้ยังไม่ต้องมาทำงานนายช่างก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับเอากุญแจฝากคุณแก่ไว้ก็ได้นายช่างแกเห็นคนแก่นั่งอยู่ในบ้านลูกสาวก็ไม่มีฉันคนเดียวอยู่บ้านในฉันคนนี้เอ้าไม่มีได้ยังไงก็ฉันมาทำงาน2 วันนะคนแก่นั่งยิ้มนั่งอยู่ข้างบนมองผมอยู่ตลอดเวลาก็ลูกสาวก็พูดให้ฟังบอกว่ามันไม่มีคนอื่นที่บ้านนี้มี2 คนอยู่กับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ตายไปตั้ง2 ปีแล้วในที่สุดลูกสาวก็พาเดินขึ้นไปดูบนบ้านเพราะทำห้องตกแต่งอยู่ข้างล่างพอเดินขึ้นไปดูหมู่บ้านนี้คนนี้แหละว่างั้นแม่น่ะคือคนที่ตายแล้วมาแสดงแปลงกายให้ปรากฏมาเฝ้าบ้านมองอยู่เนี่ยโยมถ้าเกิดว่าใจมันคิดเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานโอ้ยลูกเราก็ไม่ได้แต่งการแต่งงาน
เป็นห่วงลูกสาวตายแล้วมาเป็นเปรตเฝ้าบ้านแม่โยมน่ากลัวนะช่างคนนั้นพอปล่อยรู้ว่าคนนี้ตายทำไมไม่กล้ามาทำงานกันนี่เล่ากันนะโยมนะเล่ากันว่าคนที่เป็นห่วงบ้านก็ไปเกิดอยู่ที่บ้านเขาเรียกเปรตเพราะอะไรมันนำพาไปเกิดจิตโยมนี่แหละว่าจิตเตนะนิยเตโลโกสัตว์โลกอันจิตนำพาไปพูดถึงเรื่องจิตเนี่ยจิตคิดอย่างไงเวลาตายไปมันก็ไปเกิดตามที่จิตคิดนั่นแหละจะเรียกอีกหนึ่งเขาเรียกว่ากรรมกรรมมันจำแนกแจกสรรให้เราไปเกิดมันไม่ใช่ใครทำไปเกิดหรอกกรรมที่เราทำไว้น่ะมันนำพาให้ไปเกิดบางคนก็ไปลักข้าวลักของไปลักข้าวลักของอันเป็นของสงฆ์น่ากลัวลักของไปลักของวัดอีกต่างหากเวลาวัดบางวัดมะม่วงโยมก็ชอบปลูกพระก็ชอบปลูกมะม่วงมะพร้าวถึงแม้จะไม่มีพระมีเณรมันต้องมีคณะกรรมการหมู่บ้านมะม่วงมีเจ้าของคือเป็นของสงฆ์คำว่าเจ้าของก็คือของสงฆ์และญาติโยมก็ไม่รู้ว่าไม่มีพระไม่มีเณรก็เลยเอาพากันไปเอาเข่งเอาคุเอาถังไปเอามะพร้าวมาเป็นหาบไปเอามะม่วงมาเป็นหาบเราต้องเอามากเผื่อว่าถ้าเราไม่เอาคนอื่นเขาก็จะเอาก่อนไม่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการบริหารเนี่ยเขาเรียกว่าความโลภเนี่ยโยมมันทำให้ไปเกิดเป็นเปรตนะบางทีเอาถ้วยเอาจานวัดไปในความโลภพอไม่รู้ของส่วนกลางแก้วน้ำวัดเอาไปไม่กลับช้อนทัพพีอ้าวโยมถ้ารู้ว่าเป็นของวัดเก็บไว้อย่าเอาไปใช้ไม่ใช่เขามาให้บ้านโยมเขาให้วัดให้เป็นของสงฆ์ถ้าลืมเอาไปไม่บาปหรอกโยมเอามาส่งซะเรื่องเงินเรื่องทองของวัดกรรมการวัดในตัวดีบางทีบริหารเงินของวัดเอาเงินวัดไปออกดอกเอาผลเข้ากำไรตัวเองนั่นเป็นผลดอกผลของเงินสงฆ์นะมันเป็นของสงฆ์แม้โยมไปบริหารไม่ใช่ของโยมโบราณจึงบอกพูดกระเซ้าเย้าแย่กันบอกว่าอยากไปเกิดเป็นเปรตให้ไปเป็นทายกท่านว่าอย่างนั้นอยากตกนรกให้ไปเป็นสมภารอยู่ไปนานๆด่าพระด่าเนรความโกรธเนี่ยถือว่าตนเองเป็นใหญ่ในวัดไม่เคารพศีลเคารพธรรมด่าพระด่าเนรความโกรธเนี่ยอยากเกิดตกนรกให้ไปเป็นสมภารถ้าอยากไปเกิดเป็นเปรตอย่างที่ว่านะเอาผลละหมากลากไม้เอาผลประโยชน์ของวัดบางทีก็มาเช่าที่วัดปลูกบ้านปลูกเรือนแล้วก็ให้คนอื่นมาเช่าหวังผลประโยชน์ความโลภโมโทสันตัวเนี้ยไม่รู้จักแบ่งปันมันทำให้ไปเกิดเป็นเปรตได้แม่พอพูดถึงเรื่องเปรตโยมท่านแสดงไว้เยอะในเปตะวัตถุเปรตหมูเปรตงูเปรตสุนัขตายด้วยความโลภทั้งนั้นบางทีก็เป็นอสุรกายพวกนี้กรรมมันหล่อเลี้ยงหิวกระหายอยู่ตลอดเวลาเปรตตนหนึ่งเดินริมฝั่งแม่น้ำคงคาเสวยทุกข์มานานแกหิวข้าวหิวน้ำแต่ได้ยินเสียงน้ำไหลลงไปในฝั่งแม่น้ำคงคาเจอแต่แกบแต่รำเจอแต่ฐานเพลิงเจอแต่ควันไฟวันหนึ่งกรรมของนางจะสิ้นสุดพระเถระ30 รูปอยู่บริเวณนั้นปกตินางเปรตตัวนี้มองไม่เห็นพระแต่พอดีกรรมจะสิ้นสุดแล้วนางเปรตตัวนี้เห็นพระเห็นไหมโยมเวลากรรมหมดแล้วพระมาโปรดนางเปรตเห็นพระแล้วก็บอกว่าพระคุณเจ้าขอน้ำกินหน่อยพระก็บอกว่าน้ำในแม่น้ำคงคาทำไมเจ้าไม่ลงไปกินบอกว่าดิฉันได้ยินเสียงน้ำลงไปแล้วก็จริงได้เห็นแต่แกบแต่ลำเห็นแต่ฐานเพลิงเห็นแต่ควันไฟพระเลยเข้าใจว่านางนี้คงเป็นเปรตถ้าอย่างนั้นขอให้นางจงนอนลงอ้าปากพระ30 รูปเอาบาตรลูกใหญ่ๆไปตักน้ำในแม่น้ำคงคาเทลงในปากเปรต
เปรตไม่ได้รับดื่มน้ำเท่ากับปลายหญ้าคาดูสิกรรมมันปิดกั้นเพราะเปรตมันปากเท่ารูเข็มพระก็บอกว่าเจ้าอย่าไปไหนเราไปบิณฑบาตเสร็จแล้วจะทำสังฆทานอุทิศไปให้พอกลับมาแล้วพระองค์ประธานก็บอกวันนี้จะทำอุทิศให้เปรตขอท่านจงอนุเคราะห์นางเปรตท่านก็เลยยกบาตรที่มาให้พระนั่นหยิบเอาหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วอุทิศส่วนบุญให้แก่นางเปรตเปรตนั้นได้อนุโมทนาก็พ้นจากอัตภาพความเป็นเปรตแม่โยมวันนี้พูดเรื่องว่าตายแล้วไปไหนคงจะเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปนะวันนี้หมดเวลาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์หมดเวลาแล้วอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าธรรมะคลายทุกข์ลาทุกท่านขอผู้ฟังทางบ้านสุขหันษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพรเจริญพรทุกท่านจริงๆธรรมะนะมันไม่ได้อยู่ไกลไม่ได้ว่าอยู่ที่วัดโน้นวัดนี้อยู่กับครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ธรรมะอยู่ที่ตัวเรานี่เองอยู่ที่กายอยู่ที่ใจของเรานี่เองร่างกายเรียกว่ารูปธรรมจิตใจเรียกว่านามธรรมธรรมะอยู่ที่นี่เองถ้าเราเรียนรู้ธรรมะคือรูปธรรมนามธรรมแจ่มแจ้งนะจิตมันจะวางความยึดถือในกายในใจนี้ออกไปจะไปสัมผัสธรรมะอีกชนิดหนึ่งพ้นจากรูปธรรมนามธรรมสันติสุขที่แท้จริงเรียกว่าพระนิพพานพวกเราชาวพุทธนะเราอย่าไปนึกว่านิพพานไกลเกินไปถ้าไม่รู้วิธีไกลแล้วก็เที่ยวร่อนเร่เดินทางในสังสารวัฏเรื่อยๆไปไม่รู้ว่าตั้งต้นจากที่ไหนไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดที่ไหนร่อนเร่ไปเรื่อยๆเหมือนลูกไม่มีพ่อมีแม่ไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าท่านค้นคว้ามาท่านรู้วิธีปฏิบัติอยู่ที่การพัฒนาจิตใจของเรานี่แหละให้เกิดปัญญาท่านถึงสอนบอกว่าบุคคลนะถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยศีลไม่ใช่ด้วยทานไม่ใช่ด้วยสมาธิแต่ด้วยปัญญาปัญญาแบบไหนล่ะที่จะทำให้เราเข้าถึงความบริสุทธิ์เป็นปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงในกายในใจนี้แหละไม่ใช่ปัญญาเรื่องอื่นกายนี้แหละเป็นตัวทุกข์ใจนี้แหละเป็นตัวทุกข์เพราะเราไม่เห็นว่ากายนี้เป็นตัวทุกข์ใจนี้เป็นตัวทุกข์เราก็เลยเข้าไปยึดมันเห็นว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นตัวดีเป็นของดีเรารักใคร่หวงแหนเรารักใคร่หวงแหนในร่างกายนะพอร่างกายมันแก่เราก็ทนไม่ได้เราก็ทุกข์ไปด้วยร่างกายมันเจ็บเรารักใคร่หวงแหนเราก็ทุกข์ไปด้วยร่างกายจะตายเราก็ทุกข์ไปด้วยเรารักใคร่หวงแหนความสุขทางจิตใจนะเราเที่ยวแสวงหาความสุขทางจิตใจตลอดเวลาร่างกายของเรานะมันหิววันตั้ง 2-3 ครั้งหรือบางคนตะกละหน่อยหิววันละ4 ครั้ง 5 ครั้งแต่ใจของเราเนี่ยหิวตลอดเวลาเลยเดี๋ยวก็อยากดูรูปเดี๋ยวก็อยากฟังเสียงเดี๋ยวก็อยากได้กลิ่นเดี๋ยวก็อยากรู้รสนะจะเอารสนั้นรสนี้เดี๋ยวก็อยากมีสัมผัสที่ดีอยากคิดนึกให้สนุกสนานทางใจเนี่ยใจเรามีความหิวโหยนานาประการเกิดขึ้นทุกคราวที่ใจมันหิวใจมันก็ทุกข์ขึ้นมาเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะเราก็เที่ยววิ่งหาความสุขวิ่งไปดูรูปวิ่งไปฟังเสียงวิ่งไปดมกลิ่นวิ่งไปหารสชาติอร่อยนะ
วิ่งไปหาสัมผัสที่ดีหาเรื่องราวสนุกสนานทางใจพยายามปลนเปลือมันเราก็รักมันมากนะคิดว่ามีจิตใจนี่แหละทำให้เราได้สัมผัสโลกข้างนอกได้สัมผัสในรูปที่ดีเสียงที่ดีกลิ่นรสนะสิ่งที่มาสัมผัสร่างกายที่ดีได้สัมผัสเรื่องราวสนุกสนานถ้าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องว่าตัวจิตเป็นตัวทุกข์ถ้าเราไม่เห็นว่ามันเป็นตัวทุกข์นะมันเห็นเป็นของดีของวิเศษแล้วรักใคร่หวงแหนมันอะไรที่เราเห็นว่ามันดีจะให้ไปปล่อยทิ้งมันปล่อยไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเรานะมาเจริญปัญญามาเรียนรู้ความจริงของร่างกายมาเรียนรู้ความจริงของจิตใจเราจะเรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจได้นะใจเราต้องไม่พลาดไปสู่ความสุดโต่งสองด้านเราต้องมาเตรียมใจของเราให้ดีซะก่อนคนจำนวนมากเลยนะที่เขาทำกรรมฐานแล้วมันไม่ได้ผลนะทำกันหลายปีเขาไม่ได้ผลอะไรขึ้นมาก็ทำไม่เป็นเขาไม่ได้เตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเดินปัญญานะหรือบางพวกไม่คิดจะเดินปัญญาเลยพวกที่ใจไม่มีความพร้อมนะใจมันจะพลาดไปสู่ความสุดโต่งสองด้านอันแรกเลยใจมันหลงมันลืมตัวเองจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวรู้จักไหมใจลอยรู้จักใจลอยไหมใจเหม่อใจลอยใจเหม่อเวลาใจลอยเวลาใจเหม่อนะเรามีร่างกายเราก็ลืมร่างกายเรามีจิตใจเราก็ลืมจิตใจเพราะงั้นเวลาเราใจลอยไปเนี่ยเราไม่สามารถทำกรรมฐานได้ไม่สามารถเจริญปัญญาได้เพราะเราลืมกายลืมใจของตัวเองเวลาเราใจลอยเราก็ใจลอยไปดูใจลอยไปฟังใจลอยไปคิดนะลืมตัวเองงั้นเมื่อไหร่ใจลอยนะมีร่างกายก็ลืมมันมีจิตใจก็ลืมมันเราก็ไม่สามารถเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจได้เรียกว่าเจริญปัญญาไม่ได้นั่นศัตรูแรกเลยศัตรูเบอร์หนึ่งของพวกเรานักปฏิบัตินะเราอยากพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์แต่ใจเราไม่มีคุณภาพใจหนีไปใจลอยไปหลวงปู่ดูลท่านเรียกใจลอยๆเนี่ยท่านเรียกว่าจิตออกนอกจิตออกนอกจิตนั้นท่านบอกเลยจิตมีธรรมชาติส่งออกนอกแต่ส่งออกนอกแล้วก็หลงนะไม่มีสติคุ้มครองรักษาจิตส่งออกไปดูรูปแล้วไปเพลิดเพลินยินดียินร้ายกับรูปส่งไปฟังเสียงแล้วก็ไปยินดียินร้ายกับเสียงส่งไปคิดนึกแล้วก็หลงยินดียินร้ายกับเรื่องราวที่คิดที่นึกใจก็กระเพื่อมหวั่นไหวจุดตั้งต้นมันมาจากที่มันลืมตัวเองจิตมันลอยออกไปงั้นถ้าเราอยากจะภาวนานะอยากได้มรรคผลนิพพานในชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปเลยขั้นแรกเลยอย่ามัวแต่ใจลอยพยายามรู้สึกตัวให้บ่อยที่สุดให้มากที่สุดแต่ว่าห้ามใจลอยก็ห้ามไม่ได้นะหลวงปู่ท่านสอนนะบอกธรรมชาติของจิตนะย่อมส่งออกนอกจิตเรามีธรรมชาติใจลอยแต่ใจลอยออกไปแล้วเนี่ยเราไม่มีสตินะแล้วก็ลอยไปนานก็ลืมตัวเองบางคนใจลอยเป็นวันๆนะใจลอยเป็นวันๆหลงคิดอะไรเพลินไปเป็นวันๆเนี่ยมีร่างกายก็ไม่รู้สึกในร่างกายมีจิตใจก็ไม่รู้สึกในจิตใจงั้นเราต้องมาหัดไม่ให้ใจลอยนานนะวิธีที่จะฝึกไม่ให้ใจลอยนะก็คือคอยรู้ทันนะความใจลอยนี่เป็นเรื่องแปลกนะไม่ใช่ว่าห้ามใจลอยนะจิตเป็นอนัตตาเราห้ามมันไม่ได้แต่เรามีสตินี่แหละคอยรู้ทันเวลามันใจลอยไปเบื้องต้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะต้องทำกรรมฐานจะอยู่กับพุทโธก็ได้อยู่กับลมหายใจก็ได้นะทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตพุทโธพุทโธนะใจลอยไปแล้วหนีไปคิดแล้วรู้ทันพุทโธพุทโธใจลอยไปแล้วรู้ทันหรือรู้ลมหายใจหายใจไปสักพักหนึ่งใจลอยไปแล้วลืมร่างกายที่หายใจพอเราหัดรู้ทันเวลามันใจลอยนะรู้บ่อยๆต่อไปพอใจมันเคลื่อนไปจะไหลไปคิดเท่านั้นนะสติจะเกิดเองจะรู้ทันสติเป็นตัวรู้ทันถ้าเราหัดรู้ทันบ่อยๆต่อไปสติก็เกิดขึ้นมาบ่อยๆนะต้องฝึกนะอยู่ๆจะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนี้ทำไม่ได้หรอกนะมันมีแต่ธรรมชาติของเรามันใจลอยตลอดเวลาอยู่แล้วหลงออกข้างนอกตลอดเวลา
นั้นต้องพยายามมาฝึกทุกวันต้องซ้อมนะพุทโธไปหายใจไปอะไรก็ได้นะแล้วรู้ทันจิตไม่ใช่พุทโธเพื่อให้จิตสงบนะไม่ใช่พุทโธหรือรู้ลมหายใจเพื่อจะให้จิตสงบอย่างเดียวลำพังทำกรรมฐานให้จิตสงบเนี่ยมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าตอนเจ้าชายสิทธัตถะออกไปบวชงานแรกที่ท่านทำมันก็เหมือนอย่างที่พวกเราคิดเวลาเราปฏิบัตินะงานแรกก็คือไปหัดนั่งสมาธิอย่างพวกเราเวลาจะปฏิบัติธรรมนะสิ่งแรกที่พวกเราคิดก็คือจะต้องไปนั่งสมาธิเจ้าชายสิทธัตถะก็ออกมาบวชก็ไปฝึกนั่งสมาธิกับฤาษีฝึกกับอาราระดาบทนะได้ฌานที่7ฝึกกับอุทกดาบทนะได้ถึงฌานที่8แล้วท่านก็พบว่านี่ไม่ใช่ทางพอออกจากสมาธิมากิเลสก็กลับมาอย่างเก่าอีกนะงั้นสมาธิมีหลายชนิดนะสมาธิชนิดที่ของฤาษีเนี่ยมันอย่างหนึ่งสมาธิของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งสมาธิของพระพุทธเจ้านะจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะไม่ใช่ผู้ไหลไปเพลินไปอยู่ในความว่างความไม่มีอะไรนะงั้นเราต้องมาซ้อมสมาธิที่ถูกต้องทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตนะตัวนี้ตัวสำคัญมากเลยที่หลวงปู่ดูลสอนให้ดูจิตนะดูจิตได้ถูกต้องนะขั้นแรกเลยเราจะได้ความรู้สึกตัวจิตจะตื่นขึ้นมาจิตใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวจิตตั้งมั่นจิตถึงฐานนะคนในโลกเนี่ยไม่มีหรอกคนในโลกนี้มีแต่คนหลงจิตมันไหลออกไปข้างนอกตลอดเวลามันลืมตัวเองตลอดเวลาเราต้องมาค่อยๆฝึกเราต้องฝึกนะไม่มีของฟรีงั้นทุกวันทำกรรมฐานแบ่งเวลาไว้เลย15นาที20นาทีก็ต้องทำให้ได้สม่ำเสมอทำกรรมฐานอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วรู้ทันจิตนะไม่ใช่ทำกรรมฐานแล้วก็นิ่งๆเผลอๆลืมเนื้อลืมตัวไปนะพอเรารู้ทันจิตที่ไหลไปปุ๊บจิตจะตั้งมั่นโดยอัตโนมัติเพราะทันทีที่สติเกิดนะกิเลสจะดับจิตที่ไหลไปเนี่ยไหลไปด้วยอำนาจของกิเลสนะคือความฟุ้งซ่านเป็นโมหะงั้นถ้าเรารู้ทันว่าจิตไหลไปนะจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติค่อยๆฝึกทุกวันนะจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ฝึกนี้มากๆเลยในที่สุดจิตใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวนะถ้าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเราก็ไม่สามารถเห็นความจริงของกายของใจได้เพราะเราลืมมันนะเนี่ยศัตรูเบอร์หนึ่งนะก็คือความลืมตัวเองใจลอยศัตรูเบอร์สองนะก็คือการที่เราหลงไปบังคับกายบังคับใจให้นิ่งคนทั่วๆไปเนี่ยมันจะใจลอยตลอดเวลานะส่วนนักปฏิบัติเนี่ยถ้ายังภาวนาไม่เป็นนะจะไปบังคับตัวเองให้สงบอย่างเวลาเราคิดถึงการนั่งสมาธิเราก็จะไปเริ่มควบคุมร่างกายนะตั้งท่าวางท่าให้ดีนะแล้วก็พอบังคับร่างกายเรียบร้อยเราก็เริ่มดัดแปลงจิตใจทำจิตให้คลึมทำคลึมนะคิดว่าคลึมไปเรื่อยๆเราจะดีไม่ดีหรอกเวลาที่เราบังคับกายบังคับใจนะมันสุดโต่งไปข้างบังคับตัวเองนะเป็นความสุดโต่งไปอีกข้างหนึ่งคนซึ่งไม่ภาวนาเนี่ยมันจะสุดโต่งไปข้างหลงส่วนนักปฏิบัติเนี่ยมันจะสุดโต่งมาข้างบังคับตัวเองนะเป็นความสุดโต่งสองข้างคนทั่วๆไปนะจะหลงส่วนนักปฏิบัติเนี่ยจะบังคับตัวเองนี่เป็นความสุดโต่งสองครั้งถ้าเราต้องการเดินปัญญาอย่างแท้จริงเดินในทางสายกลางอย่างแท้จริงอย่าหลงไปสู่ความสุดโต่งสองฝั่งนี้นะถ้าสุดโต่งไปข้างหลงเนี่ยจิตใจเราจะตกต่ำลงเรื่อยๆเพราะเราหลงตามกิเลสเราจะไปอบายนะไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอะไรอย่างนั้นแต่ข้างบังคับตัวเองเนี่ยก็ไปเกิดเหมือนกันนะไปเกิดเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมนะแต่ว่าไม่ไปนิพพานหรอกเข้าไปนิพพานเนี่ยต้องเกิดจากการเจริญปัญญาเห็นความจริงของกายของใจนะแต่ถ้าไปบังคับกายบังคับใจเนี่ยกายก็ไม่แสดงความจริงใจก็ไม่แสดงความจริงอย่างเวลาพวกเราบอกว่าดูจิตนะอยู่ๆเราจ้องลงไปที่จิตนะทันทีที่เราจ้องลงไปที่จิตนะมันจะว่างหมดเลยจะไม่มีอะไรให้ดูนะแทนที่เราจะเห็นว่าจิตเนี่ยเกิดดับจิตแสดงไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราจะเห็นว่าจิตนี้ไม่มีอะไรมีแต่ว่างๆเป็นของเที่ยงจิตนี้มีแต่ความสุขจิตนี้บังคับได้เพ่งทีไรก็ว่างทุกทีเลยนะนี่คือแทนที่จะเกิดปัญญานะมันจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ
เห็นของไม่เที่ยงว่าเที่ยงเห็นของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเห็นของไม่ใช่ตัวใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตนบังคับได้งั้นในขั้นการบังคับตัวเองเนี่ยมันจะได้ความเห็นผิดมานะวิธีที่เราจะไม่ไปหลงบังคับตัวเองนะเราก็ต้องหัดภาวนาเริ่มต้นของพวกที่ไปบังคับตัวเองเนี่ยมันเกิดจากโลภอยากปฏิบัติอยากดีนะอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้พอมีความอยากเกิดขึ้นลงมือนั่งสมาธิมันจะไปเพ่งเอานะไปจ้องคอยดูไม่ให้คลาดสายตานะร่างกายมันก็จะนิ่งจิตใจมันก็จะนิ่งมันก็จะนิ่งไม่แสดงความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เราดูดังนั้นไม่เรียกว่าเดินปัญญาการเจริญปัญญานั้นต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของใจนะงั้นถ้าเราไปเพ่งเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงว่าจะเป็นนิ่งๆว่างๆอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดปัญญานะได้แต่ความสงบได้ความสุขได้ความดีนะก็จะไปเกิดในที่ที่ดีนะมีความสุขมีความสงบแต่ไม่ไปนิพพานนะหนทางที่เราจะพ้นทุกข์ไปได้อย่างแท้จริงนะก็คือต้องไม่ให้จิตหลงไปสู่ความสุดโต่งสองด้านนะอะไรจะดีเท่ากับการที่คอยรู้ทันจิตเวลาจิตของเราหนีไปคิดนะเนี่ยมันฟุ้งซ่านไปแล้วให้เรารู้ทันนะก็ต้องซ้อมนะทุกวันต้องซ้อมพุทโธพุทโธไปจิตหนีไปแล้วรู้ทันนะหรือรู้ลมหายใจไปนะหายใจเข้าหายใจออกไปบางคนก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ใช้ได้เหมือนกันหายใจไปแล้วจิตหนีไปคิดก็รู้ทันนะจิตเคลื่อนไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้ทันตรงที่จิตหนีไปคิดเนี่ยสุดโต่งไปข้างหลงตรงที่จิตเคลื่อนไปจับอยู่ที่ลมหายใจเนี่ยสุดโต่งไปข้างบังคับตัวเองนะจิตต้องไม่ส่งออกไม่ส่งออกทั้งสองแบบคือไม่ส่งออกแบบในหลงไปก็ไม่ส่งออกไปเพ่งนะเวลาที่เราไปเพ่งอารมณ์อันใดอันหนึ่งนะจิตจะเคลื่อนไปจิตหลงเหมือนกันนะหลงไปเพ่งคำว่าอย่าส่งจิตออกนอกของหลวงปู่ดูลนะจึงเป็นคำที่สูงมากนะคนทั่วๆไปไม่มีคนทั่วๆไปเนี่ยหลงตลอดนักปฏิบัติก็เพ่งตลอดจะส่งออกนอกตลอดนะคนหลงก็คือส่งออกไปอยู่ในโลกของความคิดนะคนเพ่งก็ส่งไปอยู่ที่ลมหายใจไปอยู่ที่มือที่เท้าที่ท้องจิตส่งออกนอกทั้งสิ้นเลยที่หลวงปู่ดูลบอกให้จิตอย่าส่งออกนอกนั่นคือสภาวะที่จิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมานะซึ่งเราต้องฝึกนะทำอย่างที่หลวงพ่อบอกแหละนะหายใจไปแล้วก็รู้ทันจิตไปหายใจไปจิตหนีไปคิดรู้ทันหายใจไปจิตไหลไปเพ่งลมหายใจจิตลงไปอยู่ที่ท้องแล้วรู้ทันคอยรู้ทันจิตเรื่อยๆที่ว่าดูจิตนะดูจิตเบื้องต้นเราจะได้จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยไม่หลงไปในโลกของความคิดความฝันไม่ไปเพ่งกายเพ่งใจนิ่งๆนะนี่เป็นจิตที่รู้เนื้อรู้ตัวจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ยากเกินไปนะหลวงพ่อก็ฝึกนะตั้งแต่เด็กๆก็ฝึกจนกระทั่งสมัยเป็นฆราวาสนะจิตหลวงพ่อก็ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาได้ขนาดไปเจอครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะอย่างบางองค์หลวงปู่สิมเนี่ยหลวงปู่สิมถ้ำผาปล่องเวลาท่านเจอหน้าหลวงพ่อท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ไงผู้รู้อย่าทำอย่างนี้ผู้รู้ให้ทำอย่างนี้เนี่ยสอนอย่างนี้เรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้เพราะอะไรเพราะจิตเราเป็นผู้รู้จิตเราไม่หลงไปแล้วจิตเราไม่ไปเพ่งไว้ต้องฝึกจนกระทั่งจิตเราเป็นผู้รู้ให้ได้นะครับจิตเราเป็นผู้รู้ไม่เผลอไปถ้าเผลอเรารู้ทันมันจะเป็นผู้รู้ขึ้นมาถ้าเพ่งแล้วเรารู้ทันนะก็เดี๋ยวไปเพ่งมันก็ค่อยๆรู้สึกขึ้นมารู้สึกขึ้นมาอย่าไปจงใจเพ่งจะได้จิตเป็นผู้รู้พอจิตเป็นผู้รู้แล้วก็เราสามารถเจริญปัญญาต่อคราวนี้เราจะเจริญปัญญาละเราเตรียมจิตของเราจนมีคุณภาพคือจิตของเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่ถ้ารู้แล้วแข็งนะใช้ไม่ได้นะผู้รู้มีสองอย่างผู้รู้ที่ถูกต้องกับผู้รู้ที่ผิดผู้รู้ที่ถูกต้องเนี่ยเกิดจากที่เราคอยรู้ทันเวลาจิตมันไหลไปคิดก็รู้ไหลไปเพ่งก็รู้นะแค่รู้ว่าไหลจิตจะเป็นผู้รู้ขึ้นโดยอัตโนมัติจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่ถ้าเรากลัวจิตจะไหลนะเราบังคับไว้ไม่ให้ไหลคอยเร้าความรู้สึกของตัวเองไว้เพ่งเอาไว้บังคับไว้ไม่ให้ไหลมันก็รู้เหมือนกันนะแต่มันรู้แข็งรู้แน่นรู้อึดอัดถ้าใจเราอึดอัดนะไม่ใช่จิตที่เป็นผู้รู้ที่ดีแล้วล่ะมันเป็นผู้รู้ที่ไม่ดี
จิตที่อึดอัดจิตที่แน่นแน่นจิตที่แข็งแข็งเนี่ยเป็นอกุศลจิตนะไม่สบายนะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังพัฒนาจิตของเราให้มีคุณภาพซะก่อนนะถึงจะเดินปัญญาได้คนทั่วไปเขาก็ชอบพูดกันนะว่าต้องมีสมาธิถึงจะเดินปัญญาได้แต่เขาไม่รู้ว่าสมาธิมีหลายชนิดต้องเป็นสมาธิที่จิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถึงจะเจริญปัญญาได้ถ้าเป็นสมาธิชนิดผู้เพ่งเอาไว้เครียดแข็งหรือสมาธิประเภทเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวพวกนี้เจริญปัญญาไม่ได้เป็นมิจฉาสมาธินะงั้นเราต้องพยายามฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวคำว่าสมาธินะคือสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวสบายไม่ได้บังคับด้วยนะแล้วเราก็ต้องค่อยๆซ้อมทุกวันนะวันแรกเนี่ยมันจะเผลอยาวอาจจะเผลอไปตั้ง5 นาทีแล้วเพิ่งรู้อะไรเนี่ยต่อไปก็จะสั้นลงจนกระทั่งชำนาญนะจิตเคลื่อนคลิกรู้จิตเคลื่อนคลิกรู้เนี่ยจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นตัวผู้รู้แล้วพอเราได้จิตที่เป็นผู้รู้แล้วก็เรียกว่าจิตเรามีสมาธิที่ถูกต้องแล้วนะก็สามารถเดินปัญญาได้การเจริญปัญญาก็คือการเรียนรู้ความจริงของกายของใจเรานะงั้นเราต้องค่อยๆมาสังเกตเวลาจิตเราตั้งมั่นขึ้นมาเราก็ดูลงไปในร่างกายเราเห็นร่างกายมันนั่งร่างกายมันกระดุกกระดิกร่างกายมันยืนร่างกายมันเดินร่างกายมันนอนเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าใจของเราเป็นแค่คนดูตัวนี้สำคัญนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นแค่คนดูสามารถทำได้นะไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกทุกคนลองยิ้มสิยิ้มหวานๆทุกคนยิ้มเข้าเร็วยิ้มให้สวยที่สุดเลยนะประเภทคนเห็นแล้วตะลึงรู้สึกไหมเรากำลังยิ้มอยู่เนี่ยยิ้มแล้วรู้สึกนะเห็นร่างกายมันยิ้มอยู่เอาลองทำหน้าบึ้งสิทำหน้าบึ้งรู้สึกไหมหน้าบึ้งง่ายจะตายไหมแค่นี้แหละทำไมจะรู้ไม่ได้พยักหน้ารู้ไหมพยักหน้าก็เห็นในตัวนี้พยักหน้าอย่าไปแกล้งจ้องนะถ้าเพ่งแล้วพยักหน้านะอย่างนี้คล้ายกิ้งก่าเกินไปนะไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นแล้วกลายเป็นกิ้งก่าแล้วนะเอายิ้มอีกทียิ้มหวานเหมือนเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ยิ้มสิยิ้มบางคนหัวเราะเลยเห็นร่างกายหัวเราะเห็นร่างกายยิ้มไหมเนี่ยเราเห็นด้วยความรู้สึกนะไม่ได้เห็นด้วยตานะร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญัติรูปชนิดนี้รู้ด้วยใจไม่ใช่รู้ด้วยตานะอย่างร่างกายเรากระดุกกระดิกเนี่ยร่างกายยกไม้ยกมือนะค่อยรู้สึกไปเราจะเห็นนะว่าร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูนะฝึกให้ได้อย่างนี้นะร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูถ้าฝึกตัวนี้ได้นะก็ค่อยๆดูให้ละเอียดต่อไปบางทีก็มีความสุขมีความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายบางทีความสุขความทุกข์ก็เกิดขึ้นในจิตใจเวลาอย่างตอนนี้พวกเราจำนวนมากมีความสุขรู้สึกไหมเนี่ยความสุขเราก็ดูนะความสุขเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าความสุขเกิดขึ้นมาจิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยพอเรามาฝึกให้จิตเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นร่างกายก็เป็นของถูกรู้ถูกดูร่างกายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนดูความสุขความทุกข์เกิดขึ้นจิตเป็นคนดูกิเลสเกิดขึ้นจิตก็เป็นคนดูอีกนะค่อยดูไปหัดอย่างนี้ค่อยหัดดูไปด้วยมีจิตเป็นแค่คนดูนะแล้วต่อไปเราค่อยๆสังเกตไปจิตเองก็ไม่เที่ยงประเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้ประเดี๋ยวก็เป็นผู้คิดประเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้ประเดี๋ยวก็เป็นผู้เพ่งนะมันจะไม่แน่นอนนะเนี่ยหัดรู้สึกไปนะหัดรู้สึกไปหรือจิตมันหนีไปคิดเราก็คอยรู้ทันนะสติรู้ทันมันคือมีจิตอีกตัวหนึ่งไปรู้ว่าจิตดวงก่อนเนี่ยมันหนีไปคิดอยากดูจิตหนีไปคิดไหมจะพาดูอยากดูไหมถ้าอยากดูไม่ยากนะหลวงพ่อจะหยุดพูดสักแป๊บหนึ่งระหว่างที่หลวงพ่อหยุดพูดเนี่ยห้ามพวกเราคิดนะห้ามคิดนะเอาละจะหยุดละคิดไหมคิดใช่ไหมเนี่ยแค่นี้เราก็เรียกว่าเรารู้ว่าจิตคิดละนะเอาดูอีกดูใหม่ห้ามคิดนะห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้เพราะอะไรจิตมีหน้าที่คิดจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งตลอดเวลางั้นเราไม่แทรกแซงธรรมชาติของเขาแต่เราเรียนรู้ความจริงของเขาเขาแปรปรวนตลอดเวลาเขาไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเราหรอกนี่เรียกว่าเจริญปัญญานะหัดดูของจริงในกายหัดดูของจริงในใจ
ถ้าดูกายก็เห็นเลยร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูหัดดูความจริงที่เป็นนามธรรมนะมีความสุขมีความทุกข์เกิดขึ้นใจเป็นคนดูมีความโลภโกรธหลงอะไรเกิดขึ้นใจเป็นคนดูพวกเรารู้จักโกรธไหมใครไม่เคยโกรธเลยมีไหมคงไม่มีเนาะใครเคยโกรธบ้างมีไหมหลวงพ่อกำลังดูพวกที่ไม่ยกมือเลยมันจะเอายังไงแน่ โกรธก็รู้จักใช่ไหมรู้จักโลภไหมรู้จักใครว่าดูจิตยากหลวงปู่ดูลสอนให้ดูจิตนะอันนี้เป็นดูจิตในขั้นให้เกิดปัญญานะคือดูให้เห็นความจริงของจิตใจเลยว่ามีแต่ของไม่เที่ยงจิตใจที่เป็นสุขก็ไม่เที่ยงจิตใจที่เป็นทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตโลภจิตโกรธจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตรู้จิตคิดก็ไม่เที่ยงจิตรู้จิตเพ่งก็ไม่เที่ยงหัดดูของจริงซ้ำแล้วซ้ำอีกลงไปนะนี่เป็นขั้นเจริญปัญญานะแล้วเราค่อยๆฝึกของเราไปนะถ้าถนัดดูกายก็เอากายเป็นฐานเอากายเป็นหลักไว้นะคนไหนเป็นคนที่รักสุขรักสบายรักสวยรักงามนะพวกนี้ให้ดูกายให้มากก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูนะถ้าคนไหนเป็นพวกคิดมากพวกคิดมากยากนานเวลาเราคิดเรื่องนี้จิตใจเป็นสุขคิดเรื่องนี้จิตใจเป็นทุกข์คิดเรื่องนี้โลภคิดเรื่องนี้โกรธคิดเรื่องนี้หลงสังเกตไหมความสุขความทุกข์ทางใจตามหลังความคิดมานะความโลภความโกรธความหลงในใจเราก็ตามหลังความคิดมานะตามหลังความคิดมาก่อนต้องคิดไปก่อนนะถึงจะโกรธต้องคิดไปก่อนถึงจะโลภต้องคิดไปก่อนแล้วหลงนะมันจะคิดไปนะเราค่อยดูเข้าไปนะค่อยรู้ทันมันเข้าไปนะรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของใจนะจะเห็นเลยว่าจิตใจที่เป็นสุขก็อยู่ชั่วคราวจิตใจที่เป็นทุกข์ก็อยู่ชั่วคราวจิตใจที่ดีก็อยู่ชั่วคราวจิตใจที่โลภที่โกรธที่หลงก็อยู่ชั่วคราวแล้วก็บังคับไม่ได้ด้วยสั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้นะสั่งให้สุขก็ไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ไม่ได้ดูของจริงนะไม่ใช่ไปบังคับจิตนะไม่ใช่บังคับจิตต้องดีต้องสุขนะเราไม่เอาดีไม่เอาสุขนะดีกับสุขเนี่ยยังแปรปรวนอยู่เราต้องการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้ดีเพื่อให้สุขเพื่อให้สงบแต่ปฏิบัติเพื่อให้เห็นความจริงว่าทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยงทุกอย่างมันบังคับไม่ได้นะเคยตั้งใจจะไม่โกรธไหมแล้วก็โกรธใช่ไหมบางคนตั้งใจจะไม่รักก็รักอีกใช่ไหมอย่างสาวๆเนี่ยหนุ่มมาจีบนะเราก็ชอบเขาเราก็รักเขานะต่อมาเราพบว่ามันมีเมียแล้วนะเราก็โกรธมันเราก็ตั้งใจว่าจะไม่รักมันอีกแล้วเดี๋ยวมันมาหาเราอีกนะมันบอกมันจะเลิกกับเมียแล้วเราก็กลับไปรักมันอีกแล้วนะว่าจะไม่รักก็รักได้อีกนะว่าจะไม่โกรธก็โกรธได้อีกเนี่ยจิตเป็นของที่บังคับไม่ได้นะเนี่ยดูให้เห็นของจริงนะจนกระทั่งเรารู้ความจริงของร่างกายเนี่ยที่มันหายใจออกที่มันหายใจเข้าที่มันต้องยืนต้องเดินต้องนั่งต้องนอนต้องเคลื่อนไหวเปลี่ยนอิริยาบถอะไรเนี่ยเพราะอะไรเพราะร่างกายมันมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ความจริงของร่างกายคือทุกข์นะมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็เป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลาอย่างเราหายใจเข้าเราหายใจออกเนี่ยนะธาตุมันก็หมุนเวียนนะกินอาหารแล้วก็ขับถ่ายนะธาตุมันก็หมุนเวียนร่างกายก็เป็นแค่ก้อนธาตุนะแล้วก็เป็นของที่ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานั่งอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์นอนอยู่ก็ทุกข์เนี่ยดูความจริงของกายนะจะเห็นว่ามันทุกข์ดูความจริงของกายจะเห็นว่ามันเป็นแค่ก้อนธาตุไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรอกเนี่ยเรียกว่าปัญญานะจะเห็นความจริงของกายแล้วว่าเป็นตัวทุกข์เป็นตัวอนัตตาไม่ใช่ตัวเราถ้าดูความจริงของจิตใจเราจะเห็นตัวไม่เที่ยงสุขก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวดีก็ชั่วคราวร้ายก็ชั่วคราวนะความรู้สึกทุกชนิดเกิดแล้วดับทั้งสิ้นนี่เรียกว่าเห็นอนิจจังแล้วก็เราก็ควบคุมไม่ได้เราบังคับไม่ได้เราสั่งไม่ได้สั่งให้สุขไม่ได้ห้ามทุกข์ไม่ได้สั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงไปเองหรือใจนะใจมันจะเปลี่ยนอารมณ์นะบางทีก็ไปดูบางทีก็ไปฟังบางทีมันก็ไปคิดเราเลือกไม่ได้นะให้ดูอย่างเดียวโดยไม่ให้คิดนะก็ห้ามทำไม่ได้เนี่ยมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งพวกเราลองดูพระพุทธรูปแล้วห้ามคิดทำไม่ได้ดูออกไหมจิตจะดูหรือจิตจะฟังหรือจิตจะคิดเราสั่งไม่ได้หรอกนะเราสั่งมันไม่ได้พอละเดี๋ยวพระท่านเสื่อมหมด